กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บวง สวัสดีครับ สวัสดีคนทางบ้านนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บิ๊กบวงควงกระเจียวนะฮะ วันนี้เป็นควงกระเจียวเหรอไม่ใช่ควงกระดอเหรอ ก็สลับไปฮะ สลับจะได้ไม่เบื่อหู ก็มีหลายๆควงไปเรื่อยๆพี่บวง มันขึ้นอยู่กับอะไรวันไหนต้องใช้กระเจียววันไหนต้องใช้กระดอ ขึ้นอยู่กับใจผมล้วนๆเลย ไม่ได้มี แล้วมีกระจูไหมเอ้ยกระจู ไม่เอาจริงๆไม่เคยได้ยินควงกระจูหรือได้ยินแบบครั้ง2 ครั้งเองมีกระจูไปแล้วพี่บวง ไม่ค่อยชอบคำว่าควงกระจูเท่าไหร่อะ ชอบนะ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเน้นกระจูเยอะขึ้น อ่า พี่บวงทักทายคนทางบ้านหน่อยดิสวัสดีก่อน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะ วันนี้พิเศษที่สุดเลยเพราะว่าเรายังไม่เคยมีแขกรับเชิญเยอะขนาดนี้มาก่อนพี่บวงสำหรับใครที่ทราบแล้วก่อนหน้านี้ไลฟ์ที่แล้วก็มีเกริ่นไว้นะฮะวันนี้มีโอกาสเชิญพี่โลมาทนายหมาป่าแล้วก็จันเรศเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรามาพูด คือเรียก คุย ว่า ด้ว วั ย นนี้เนี่ยมันยกระดับนะ ยกระดับเหรออันนี้ ปกติคนเดียวจะเป็น masturbation 2 คนนั่นก็คือ one on one 3 คนเป็น threesome อ่าฮะ 4 คนเป็น foursome 5 คนเป็น orgy วันนี้คือยกระดับ วันนี้คือออจี้ปี้มั่วๆไปเลย คือปกติเนี่ยเราจะได้สูงสุดเราจะเป็น threesome เฉย วันนี้เราไปเป็นออจี้แล้วนะ ๆ แม้กฎหมายจะไม่รองรับนะแต่ว่าบิ๊กบวงขออนุญาตเปิดก่อนเลยนะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาพี่บวงผมขออนุญาตเชิญแขกรับเชิญเข้ามาเลยนะพี่บวง ได้ครับผม พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะรบกวนกด1เพื่อเป็นการต้อนรับจันเลนพี่โลมาและทนายหมาป่าครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีทุกท่าน สวัสดี นะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงอีก1 ครั้งสำหรับใครไม่ทราบนะพี่โลมาจะเป็นช่องด้านขวาล่างนะฮะแล้วก็ ครับ ทนายหมาป่าของเราในชุดสีม่วง แล้วก็ลือสีที่เพิ่งตัดผมกับอุ้มแมวนะก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว ไม่ต้องแนะนำกันเยอะ ทำไมวันนี้เรามากันเป็น orgy วันนี้มาเป็นออจี้เพราะว่ามันมีประเด็นใหญ่ประเด็นสังคมที่มันยืดเยื้อยาวนานมาก เราจะมาเริ่มต้นตั้งแบบว่าเผื่อใครที่ไม่ทราบด้วยว่ามหากาพย์นี้มันเกิดอะไรขึ้นสร้างผลกระทบขนาดไหนแล้วสุดท้ายเนี่ย มันจบแล้วในศาลสุดท้ายใช้เวลากินเวลาแบบหลายปีอะแต่ว่าผมไม่ค่อยทราบเพราะว่าไอคนที่นั่งอยู่เนี่ยรู้มากกว่าผมเยอะเขาจะมาเล่าให้ผมฟังวันนี้ฮะ ก็เรียกว่าสำหรับใครที่แบบว่าเวลาดูช่องเราแล้วรู้สึกหงุดหงิดว่าไอ้2 ตัวนี้มึงหาข่าวมึงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย วันนี้เรียกว่าเราหาคนที่รู้เรื่องข่าวแบบว่าเจาะลึกเลย เอาแบบว่าอยู่ข้างใน มานั่งคุยกับเรา คือแบบอยู่ในกางเกงในเลยอ่ะอยู่แบบอยู่กันมานานอ่ะ แล้วแปลว่าเป็นคนเริ่มต้นด้วยเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่ทราบไอ้เคสของบุรุษผู้หนึ่งที่คือชื่อว่าโอตาตัวปลอมเนี่ยไอ้เคสการฟ้องร้องเขาเนี่ยก็เริ่มมาจากทนายคนนี้นี่แหละทนายหมาป่าคนนี้เป็นคนบุกเบิกนะพี่บวง ครับ กัดเคสนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้รวมอเวนเจอร์เลยแล้วพอมันเกิดเรื่องขึ้น พอผู้คนเริ่มรับรู้เป็นวงกว้างมากก็เลย หลายๆคนก็เลยเข้ามาสนับสนุนให้ข้อมูลอะไรกันเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ทีนี้เราจะโยนไมค์ไปให้ใครดีทางทนายหรือพี่โลจะเป็นคนเกริ่นหรือว่าเล่าเรื่องราวของโอตาตัวปลอมฮะมันจะต้องเป็นใครดี ต้องให้เกียรติคุณทนายเปิดก่อนเลย เพราะว่าเขาทำมาตั้งแต่ผมยังไม่รู้เรื่องนี้ ครับ งั้นคุณทนายหมาป่าเชิญเลยฮะ เชิญครับทนาย คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวมันเป็นยังไง ได้ครับผมงั้นได้ยินผมชัดเนาะ น่าจะ ครับ ชัด ผม ชัดไหมได้ยินผมชัดไหมโอเคก็ผมจะเล่าก่อนว่าเคสเนี้ย ผมได้มาเนี่ยจากการที่มีรุ่นน้องผมที่เป็นเหมือนกับเป็นไอดอลวงเล็กๆที่แบบเคยต้องย้อนไปก่อนนะว่าสมัยก่อนเกือบ 7-8 ปีที่แล้วไอดอลมันบูมนะมีตั้งแต่มี BNK48 ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีไอดอลวงเล็กๆโน่นนี่นั่นขึ้นมาซึ่งคนพวกเนี้ยเขาจะเป็นคนแบบที่แบบอยากเป็นไอดอลบ้างล่ะหรือว่าเป็นแบบอยากสนใจทำธุรกิจไอดอลบ้างล่ะเนี่ยแต่เขาก็จะตามข่าวไอ้พวกเนี้ยดราม่าอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาชอบเอาเรื่องข้อกฎหมายมาปรึกษาผมว่าสัญญาศิลปินเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้จักพวกเขาจะมาปรึกษาตรงนี้ผมบ่อย ครับ ต่อมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณเดือนกุมภาปลายกุมภาปี2563นะครับปีนั้นน่ะอยู่ดีๆเนี่ยรุ่นน้องผมคนนี้ก็ทักมาว่าเฮ้ยพี่ทนายหมาป่าช่วยหน่อยสิมีเด็กเนี่ย3 คนครับ ถูกโอตาตัวปลอมเนี่ยฟ้องร้องเดี๋ยวผมขอให้พี่บิ๊กเปิดสไลด์ที่5หน่อยมันจะมีอยู่ว่าทำไม เดี๋ยวนะครับ ใช่ เดี๋ยวนะครับ เราโฟกัสนิดนึงอันนี้คือ
มีเด็กโดนโอตาตัวปลอมฟ้องนะ อันนี้ยังไม่ใช่เรื่อง ใช่ ฟ้อง ใช่ โอตานะ คืออันนี้ ใช่ คือ ครับ 6 ผม ปีที่แล้วใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ครับ ตั้งแต่ประมาณปี64ประมาณ64ครับผมใช่5-6 ปีสไลด์ที่5ครับผม อันนี้คือเรามี ทีมงาน สไลด์ ขึ้น ด้วย ภาพด้วย นะ ครั ฮะ บ เห็นไหมจะเห็นว่ามันจะเป็นครับผม การเชื่อมโยงโพ พี่บิ๊กอ่านให้ผมฟังหน่อย การเชื่อมโยงโพทองอำพันธ์กับช่อง YouTube โอตาตัวปลอม พี่บิ๊กช่วยอ่านให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าเขาพิมพ์ว่าไงบ้างไปฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายโอตาตัวปลอมเนี่ยพิมพ์ว่าสวัสดีครับ ใช่ ผม ใช่ โอตาตัวปลอม วันนี้ผมได้เข้าแจ้งความช่อง The Gaming Evil Doer ที่สพ.ขุนหารจังหวัดศรีสะเกษเนื่องจากตัวเจ้าของช่องได้จัดทำคลิปชื่อ แฉความลับโอตาตัวปลอม โดยเนื้อหาในคลิปเจ้าของช่องได้ทำการแต่งเรื่องว่าโอตาตัวปลอมล่วงละเมิดทางเพศแฟนคลับ หลอกขอดูของลับแฟนคลับตัวเอง โดยร่วมมือกับแฟนเก่าของผมในการแต่งเรื่องใส่ร้าย โดยเจ้าของช่องได้ทำการเอาแชทจากแฟนเก่ามาแต่งเรื่องดังกล่าว ในคลิปที่อัพลงไป จนทำให้มีเกิดความเสียหาย และทำให้ใครหลาย ๆ คนเข้ามาลุมด่าต่อช่องโอตาตัวปลอม ซึ่งทางเราได้แคปความเห็นในวิดีโอไว้หมดแล้ว ในส่วนของคดีเนี่ยผมก็ปล่อยให้ไปตามกระบวนกฎหมาย ส่วนผู้เสียหายที่เหลือที่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นโอตาตัวปลอม และถูกนำภาพและวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับโอตาตัวปลอม มาด่ามาใส่ร้ายจนทำให้อับอาย และไม่เป็นความจริง ผู้เสียหายจะมีการเข้าแจ้งความช่อง The Gaming Evil Doer และ Project Core DDS หรือชื่อช่องเก่าคือ Double Dark Side TVS และช่องต่างๆ ที่มีการนำภาพและวิดีโอของผู้เสียหายรวมถึงคอมเมนต์เช่นกันปล .1 เหตุที่เรายุติการทำช่องไปเมื่อเดือนมกราเพราะว่าทางเราต้องการแสดงความจริงใจในสิ่งที่ทำผิดต่อคุณ X เลยได้ยุติการทำช่องไว้ชั่วคราว ใครที่จะมาคอมเมนต์ในเรื่องของคุณ X ผมขอดักไว้ก่อนนะครับว่า คดีของคุณ X กับผมได้จบลงไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว แล้วเราได้ชดใช้ในสิ่งที่ผิดไปแล้ว เรื่องบางเรื่องผมขอจบไว้แค่นี้ผมขอจบไว้แค่ในห้องตำรวจวันนั้นนะครับเขาจะเว้นวรรคทำเหี้ยอะไรแบบเยอะแยะงงไปหมด ดังนั้นใครจะมาเม้นเรื่องนี้ว่าเราไม่รู้สึกผิด ก็ขอให้คิดดีๆปล.2 วันที่ผมผิด ผมเลือกที่จะไม่หนี หรือแถผมยอมรับตรงๆ ในสิ่งที่ทำวันนี้คุณทำผิด ก็หวังว่าจะไม่หนีกันนะครับ งื้อแสดงน้อยลงอันนี้ไม่ต้องอ่านนี่ฮะโอเค โอเคจาก ก็จากที่เห็นใช่ไหมฮะว่าเห็นไหมว่ามีการบอกว่าจะฟ้องทั้งหมด3 คน ครับ ก็คือช่องเกมมิ่ง1 คนละ2น้องผู้หญิงผู้หญิงก่อนน้องผู้หญิงแฟนเก่ายังบอกว่าน้องผู้หญิงแฟนเก่า ครับ แล้วก็ข้อที่3คือโปรเจกต์กรหรือ Double Dark Side TV โอเค ประธาน ที โท เนี้ ษ ย ครับผมขอเป็นเจ้าหนูจำไม่ ครับผม ผมขอถามท่านทนายก่อนว่าท่าน ครับผม ติดท่านทนายครับ แล้วตกลงโพทองอำพันธ์นี่คือใครนะ โพธิ เอาตามคอนเทกต์เนี้ยเขากำลังอ้างถึงโพธิทองอำพันธ์นี่คือในเนื้อเรื่องนี้คืออะไร ที่แจ้งว่าอ้างตัวว่าเขาเนี่ยคือเขาคือโอตาตัวปลอมที่ใช้คุยกับน้องผู้เสียหาย ในคอนเทกต์นี้ในเอกสารฉบับนี้ในหน้านี้เนี่ย Facebook ที่ชื่อโพธิทองอำพันธ์กำลังบอกว่าฉันคือเจ้าของช่องโอตาตัวปลอม ถูกต้องครับผม เชิญเลยครับต่อเลยครับ ผมพอสังเกตเห็นนะครับว่าผมจะมีการทางแชทก็คืออันทางฝั่งซ้ายที่ทางคุณบิ๊กอ่านเนี่ย ครับ จะเป็นมาจากทางช่องชุมชนของchannel โอตาตัวปลอม ส่วนทางขวาจะมีการเช็คอินก็คือจะเป็นการโพสต์ผ่าน Facebook โพธิทองอำพันธ์ซึ่งเนื้อหาจะเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม โอเค อันนี้จดไว้ก่อนนะติดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาขยี้กัน โอเค ทดไว้ ต่อมานะครับทีเนี้ยผมก็เลยได้คุยกับรุ่นน้องนะรุ่นน้องบอกไอ้3 คนเนี้ยโดนไอ้เนี่ยแจ้งความเขาพยายามหาทนายอยู่มาช่วยหน่อยก็ผมก็บอกไม่เห็นรู้เรื่องเลยมันจะเป็นยังไงลองไปคุยให้แล้วกันนะครับ ครับ พอผมเข้าไปเนี่ยปั๊บผมกลับเจอแค่2 คนคือไอ้เดอะเกมมิ่งกับคนที่เป็นแฟนเก่าแต่ในโปรเจกต์กรกับเดอะบันดาร์กไม่เจอไม่รู้เป็นใครผมเลยถามแล้วด้วยความเป็นทนายเราต้องไปทำอะไรกันมาเขาพูดมาแบบเนี้ยทำจริงไหมอะไรยังไงคือทีเนี้ยเราก็เลยได้ข้อเท็จจริงมาว่าไอ้เกมมิ่งเนี่ยคือ
เหมือนกับน้องผู้หญิงอ่ะเขามาบอกว่าเขาอยากตามหาโพธิทองอัมพันธ์ว่าคนเนี้ยเป็นใครอยากเห็นหน้าจริงเพราะเขาอ่ะโดนล่อลวง อ่าฮะ เขาต้องการจะหาข้อมูลเพื่อที่จะไปแจ้งความแต่ไอ้เกมมิ่งเนี่ยมันเอาพูดตรงก็คือเหมือนเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันลักษณะเดียวกันคือพยายามหาว่าใครเป็นโอตาเหมือนกัน ก็คือเหมือนกับสองคนที่แบบคนนี้อยากได้ไอ้คนนี้ก็สืบอยู่แล้วอะ อืม มาเจอกันก็เหมือนแบบพยายามแลกข้อมูลแต่ด้วยความที่ว่า ไอ้ตัวไอ้เนี่ยมันร้อนวิชา มันก็เลยทำคลิปด่า อืม ทำคลิปด่าโอตาไป จนทำให้โอตามาเห็นปุ๊บมันก็ร้อนจัดเลย ก็เลยไปแจ้งความ ทีนี้ผมว่าสงสัยว่าแล้วทีเนี้ย ไอ้สองคนเนี้ยเข้าใจละว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยคือแฟนเก่า ส่วนไอ้เนี่ยพูดตรงๆก็คือหิวแสงแล้วพลาดถูกไหมถ้าพูดกันตรงๆคุณไม่มีข้อมูลเท็จจริงอะไรเลยแล้วคุณก็อยู่คนไม่ทำก็เหมือนไปกล่าวหาเขาถูกไหมทีนี้ก็ไอ้นี่ทดไว้ช่างมันผมก็เลยถามต่อแล้วคนที่สามคือใครทำไมถึงมีคนที่สามทุกคนก็งงก็บอกไม่เขาถามแล้วพวกคุณไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนเนี้ยแล้วคนเนี้ยโผล่ขึ้นมาได้ยังแปลกไหมทุกคนต้องสงสัยว่าแล้วแปลกไหมจะพูดถึงคนที่ไม่เกี่ยวปฏิสัมพันธ์ตรงนี้ได้ยังไงถูกไหมครับไม่ได้รู้จักแต่ทำไมเขาถึงโพสต์ถึงอันนี้เดี๋ยวผมขอทดไว้อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวจะมาเฉลยต่อมาทีเนี้ยผมก็เลยถามน้องผู้หญิงว่าแล้วหนูไปทำอะไรทำไมถึงได้เกิดอะไรแล้วทำไมถึงอยากหาตัวตนของเจ้าของชาแนลโอตาตัวปลอมเนี่ยเดี๋ยวพี่บิ๊กเดี๋ยวเปิดสไลด์จะเป็นหน้าที่6เลยฮะหน้าที่6เลยครับต่อเลยหน้าที่6ครับผม นี่ครับพฤติกรรมแห่งคดีใช่ครับลองอันนี้ผมฟังหน่อยสิข้างล่างมันเป็นยังไงเมื่อวันที่27ตุลา2563นะประมาณ6 ปี 7 ปีที่แล้วผู้ต้องสงสัยที่1ได้กระทำการทัก Facebook มาหาผู้เสียหายโดยใช้ Facebook โพธิทองอัมพันธ์โดยอ้างว่าได้ติดตามมาจากกลุ่มวาดรูปที่ผู้เสียหายได้สมัครเอาไว้และอ้างว่าติดตามผลงานมานานแล้วเดี๋ยวต่อมาลงไปสไลด์ต่อไปเลยฮะนี่ฮะผู้ต้องสงสัยได้เริ่มตีสนิทผู้เสียหายได้เริ่มชักชวนให้เข้าไปคุยกับตนส่วนตัวในโปรแกรม Discord โดยให้ผู้เสียหายเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองโดยให้แอดไปที่โอตาตัวปลอม #1868 หลังจากมีเหตุเกิดขึ้นปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ดังกล่าวถูกลบไปแล้วเห็นไหมในรูปจะมีการส่ง Discord ให้ใช่ไหมครับครับผมสไลด์ที่3นะฮะมี Discord ลิงก์ Discord อยู่ต่อไปเลยครับต่อไปผู้ต้องหาที่1ได้อ้างกับผู้เสียหายว่าตนเองชื่อว่าโอมโดยได้มีการชวนเล่นเกมกันและจะซื้อสกินในเกมให้ผู้เสียหายก็เรียกว่าเหมือนกับแบบทำความรู้จักจีบเล็กน้อยทำความรู้จักจีบใช่ทำความรู้จักกันต่อเลยครับไปเรื่อยๆเลยหลังจากทำความรู้จักไปได้สักระยะผู้ต้องสงสัยที่1ได้เริ่มสอบถามว่าผู้เสียหายนั้นมีแฟนหรือไม่ต่อเลยครับไปเรื่อยๆเลยหลังจากเริ่มสนิทผู้ต้องหาที่1เริ่มอ้างว่าตนไม่ค่อยมีเวลาให้นะเพราะต้องตัดคลิปลงช่อง YouTube ของตนเองผู้เสียหายได้เลิกกับแฟนเก่าและผู้ต้องหาที่1เริ่มตีสนิทและเริ่มทำท่าทางเข้ามาจีบผู้เสียหายโดยเริ่มเสนอว่าจะเอากล้องตัวเก่าของตนให้ผู้เสียหายหลังปีใหม่โอ้โหละเอียดมากอันนี้ก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปที่ถัดไปเลยฮะอันที่มีเอาพี่บิ๊กช่วยอ่านอันที่ผมทำเอาไว้ผู้ต้องหาที่1เริ่มชักชวนให้ผู้เสียหายไปเที่ยวที่งานเกมที่กรุงเทพโดยจะออกค่าเดินทางให้และชักชวนให้แต่งคอสเพลย์โดยตนเองจะออกเงินให้เรียกว่าซัพพอร์ตทุกอนูนะฮะทุกอนูทีนี้ไปเรื่อยๆเลยฮะผู้ต้องหาเริ่มบอกว่าถ้าคบกับตนจะต้องไม่เปิดเผยตัวและจะต้องเก็บเป็นความลับเฉพาะตนและผู้เสียหายเท่านั้นโดยอ้างว่าเพราะตนทำช่อง YouTube โจมตีคนอื่นถ้าใครรู้ว่ามีแฟนจะถูกโจมตีกลับและได้ชักชวนให้ตนไปทำพรหับ What เดี๋ยวมันเกี่ยวข้องยังไงกับไม่อยากโดนคนอื่นโจมตีกับชักชวนให้ตนไปขอฟังอีกครั้งได้ไหมเพื่อความมั่นใจคือผมเห็นหลายเพจประเด็นนี้ก็เลยทำขยี้หน่อยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่อยากเป็นแฟนแต่ต้องทำแอคล็อกหรือพรฮับหรือยูหรือทางเป็นโอลิแฟนด้วย
อ้าวแต่ว่า คือ ถ้า ชักชวน ถ้า มีการ ทำ ชั พ ก ร ชวน หับ ทำ มัน ด้ ก็ วย คือมันก็ต้องเปิดเผยตัวตนไหมอะไอโอตานี่มันยังไงเนี่ย ก็ โอ้ย อันนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าเดี๋ยวลองอ่านไปเรื่อยๆก่อนอัน น่า นี้ จะ คือก ะ ชั จะ กชวน เปิด เรื่อง แต่หน้า ชักชวน ผู้หญิงหรือเปล่า อ๋อเป็นเทคนิค ใช่ แบบพี่บวง เป็น คือเราออกแต่กระเจียวใช่ไหมพี่บวง ใช่ อาจ ออก จะ แต่ก อา ระ จ เจี๊ จะ ยว จะ อะไร ไม่ได้ ก็ว่า เปิด ไป หน้า ครับผม เอาเจียวออกอย่างเดียวโอเคอ่า ใช่ ผมขอ ต่ ถา อ ม เลย อี ค ก รับ นิ ผ ด ม หนึ่งก่อนจะไปต่อ ครับ แล้ว ผม น้องผู้หญิงเนี่ย18หรือยัง อายุ17อยู่ครับผม เพราะว่า อื ก่อนหน้าม ๆ นั้นน่ะ ที่ผมไม่ได้ใส่สไลด์ไปอะจะมีน้องการพูดคุยของทางผู้เสียหายกับทางผู้ต้องสงสัยเนี่ย เขาจะพูดคุยกันว่าน้องเรียนอยู่หรือเปล่า แล้วก็ส่งตารางเรียนให้ว่าเนี่ยเรียนอยู่ แล้วก็มันในตารางก็จะเห็นว่าเรียนอยู่ชั้นม. 5 แล้วก็จะพูดแอกทิวิตีเกี่ยวกับการเรียนอยู่ ในโรง อื เรียน ม ว่าเขาทำอะไรอยู่ในโรงเรียน ผม ครั ข บ อ ผม ถามเพิ่มได้ไหมครับ ตอนที่น้องเขาอา ได้ ยุ ครับผม 17เนี่ยโอตาตัวปลอมเนี่ยอายุเท่าไหร่ฮะ น่าจะเกือบน่าจะสัก28 29นะครับ แต่มัน 28 มี ปลาย 2 คนอะมันเกิน20หมดแล้วอะทั้งคู่อะครับ มันเกิน โอเค 20 ทั้งคู่แล้วแหละ ผมไปต่อซ้าย ครั ต่ บ อไป ผม เมื่อเริ่มสนิทกันได้ระยะเวลาหนึ่งช่วงวันที่15ธันวา2564ผู้ต้องสงสัยเริ่มรู้ว่าผู้เสียหายเริ่มมีใจให้ตน ก็ได้เริ่มขอว่าตนต้องการดูหน้าอกของผู้เสียหาย ซึ่งตอนนั้นเวลาดังกล่าวผู้เสียหายเริ่มมีใจให้แก่ผู้ต้องสงสัยที่หนึ่งเพราะในระหว่างนั้นตนเพิ่งเลิกกับแฟนว่าอันนี้เนี่ยประกอบกับเชื่อใจผู้ต้องหาที่หนึ่ง เริ่มแล้วนะ เริ่มมีการ grooming เด็กแล้ว เริ่มมีการขอดูนม ขออนุญาต ค ถาม รับผม ขออนุญาตถามอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วตอน ครับผ ที่ ม ดูนมเนี่ย18หรือยังครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงเวลาตั้งแต่63เนี่ย น้องตอน63เนี่ยน้องยังอายุ17ยัง16ชุดย่าง17อยู่ ยังไม่18นะครับ18ก็คือน้องจะ18ถ้าตามปีเกิดน้องจะ18ก็คือปลายปี64ช่วงปลายปี64เนาะต้องพูดก่อนเดี๋ยวบอกว่าทางกฎหมายเนี่ยคือต้องบริบูรณ์นะไม่ใช่ปีเกิดต้องบริบูรณ์ เข้าใจ จะใช้จะต้องผ่านวันเกิดไป1วันถึงจะถือว่า18ปีบริบูร โอ้ ณ์ วันเกิดไม่ได้นะ ถ้าวันเกิดนี่โดน ถ้าเกิดว่าสมมติว่าไปขอดูวันเกิดนี่โดน ใช่ต้องผ่านไปก่อนนะต้องให้เขา18ปีบริบูรณ์ก่อนนี่คือตามข้อกฎหมายเป๊ะเลยนะคือต้อง เดี๋ยวนะ ผ่านก่อน ยังไงนะฮะ นะครับผม สมมุติว่าผมเกิดวันที่11กุมภา ปี ครับผม 1คือวันที่11กุมภาปีที่2เนี่ยผมก็จะอายุ1ปีใช่ปะ ใช่ครับ แต่ว่าตาม ก็ กฎ คือ หมายมันไม่ได้เป็น1ปีบริบูรณ์เหรอครับ เราจะคือต้องผ่านวันที่มันเป็นวันเกิดไปครับพี่บ วั อน ก ที่ อ๋อต้อ 12 ง กุม ผ่า ภาน วัน 12 กุมภา ใช่ คุณขอดูนมได้ ก็คืออายุเกินละก็คือกฎหมายเด็กจะไม่คุ้มครอง ครับ ครับ เข้า ผม ใจ นึกว่าหมายถึงว่าต้องผ่านปีไปเลยไม่ดูวัน ไม่ใช่ปีครับวันอย่างเช่นสมมติปี69เนี่ยจะอายุครบ18แต่จะอายุครบ18เมื่อผ่านอย่างเช่นเกิด10ตุลาก็ต้อง10ตุลาก่อนถึงจะอายุ18ปีบริบูรณ์เพราะตรงนี้จะเป็นปัญหาข้อกฎหมายว่ามันพรบคุ้มครองเด็กมันคุ้มครองแค่ไหน โอเค ครับผมอันนี้ผมขอแจ้งให้ทราบ พี่บวงจดไว้นะครับ พี่บวง จดไว้ครับจด โอ ไว้ เคต่อเลยครับ ทุกคนครับ ในช่วงวันที่ 16 ธันวา2564 ต่อมาผู้เสียหายได้ทราบจากคนในกลุ่มของผู้ต้องหาที่หนึ่งว่า ผู้ต้องหานั้นมีแฟนแล้ว น่าจะผิดนะน่าจะเป็น63น่าจะเป็น63ผมน่าจะพิมพ์ผิดขอโทษด้วยครับ โอเคครับผม ผู้ต้องหาที่หนึ่งว่า โอเค ผู้ต้องหานั้นมีแฟนแล้วจากคนใน Discord ชื่อแฟร์หมายความว่าตัวน้องผู้หญิงเพิ่งทราบว่าพี่ผู้ชายเนี่ยมีแฟนแล้ว ใช่ครับผมไอคนที่ชื่อโพธิเนี่ยมีแฟนแล้ว โอเค เพิ่งจะรู้ ผู้ต้องหาที่หนึ่งได้ แล้ว บอกปัดไปว่าตนไม่มีแค่โดนกวนตีนใส่เท่านั้น ตอนนั้นผู้เสียหายหลงเชื่อ แต่ก็เริ่มสงสัยว่าเป็นจริงตามที่รับรู้มาหรือไม่ ใช่ครับผม ต่อแล้วครับอันนี้ก็คือเขาแก้ตัวประมาณนี้นะ ก็เหมือนกับเจ้าชู้แต่จับไม่ได้แบบ อืม เฮ้ยเอามาจากไหนไม่มีคนเดียวอะไร ปฏิเสธไป ปฏิเสธไปใช่ครับผม โอ้โหคุยกันยุบยับ ก็ เลย ไป คุยกัน โอ้โห ผมขออนุญาตทำหน้าที่แทนประชาชนนิดนึง ท่านทนายครับ ตอนนี้ท่านทนายใช้ไมค์อะไรอยู่ครับ ผมใช้เป็นไมค์มือถือพอดีว่าไมค์ที่ผมใช้ในคอมมันระเบิดไปแล้วครับผม คือเป็นไมค์บิวอินของมือถือหรือว่าเป็นไมค์ที่แบบอยู่ตรงสายหูฟังมือถือ สายหูฟังครับผม ผมขออนุญาตท่านทนายเปิดสปีกเกอร์แล้วดึงสายหูฟังออกเลยได้ไหมครับ ได้ครับผม กว่าไหมครับ ผม ฮัลโหลครับชัดกว่าไหมครับ ดีขึ้น
โอเคครับผม อ พอดี ดี ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าแมวผมก็เล่นหูฟังในเครื่องผมยังไม่ได้ซื้อใหม่ โอ ฟัง เค ไปเลยครับ ครับ โอเคครับเสียงชัดเสียงชัด ครั ไป บ ต่อ ผม ไปต่อนะฮะ ไปต่อครับผม วันที่ 17 ก็คือวันรุ่งขึ้นผู้เสียหายเริ่มหลงเชื่อ จึงได้เริ่มทำตามที่ผู้ต้องหาขอให้ตนส่งรูปเปลือยไปให้ผู้เสียหายจำนวน 1 รูป และเริ่มพูดว่าตนชอบมีเซ็กแบบวิตฐาน เดี๋ยวหมายถึง อัน ห นี้ มาย คือทางฝั่ง ผู้ชาย ฝั่งโพธิเนี่ยเขาแจ้งแล้วนะว่าเขาอะมีรสนิยมเฟติช BDSM หรือแปลกๆนะอะไรแบบนี้ และตนไม่ค่อยมีเวลาเพราะต้องทำงานและเข้าฟิตเนสเป็นประจำ และพยายามชวนมางานเกม เพื่อมีเพศสัมพันธ์กับตน และมีการส่งคลิปแนววิตฐานให้ดู ก็นี่ไง อืม ตัวอย่างไงครับ เป็นการ children grooming ว่า เอ้ย ชอบแนวเนี้ยทำให้ได้เปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับ เฮ้ยทนายครับ ไอการกลุ่ม ครับผม เด็กเนี่ยมันมีกฎหมายเล่นงานไหม ก็นี่ครับ มันอยู่ในพรบคุ้มครองเด็กอยู่แล้วอะครับ ก็คือเราอะห้ามมีสิทธิ์ที่จะไปแสวงหาอะไรก็ตามที่เป็นผลประโยชน์ ที่ทำให้เด็กเสียประโยชน์เด็ดขาดเลยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยแต่ว่าในทางปฏิบัติเขาเรียกว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยเขาเรียกว่า children grooming ครับผม แล้วถ้าเกิดว่า ก็คื เขา อการ ทำการ เตรียม ก กา ลุ่ ร ม เด็ก เขาทำการกลุ่มแต่ว่า ใช่ เขา ครับ ยังไม่ได้ทำความผิดอ่ะมันจะมีความผิดทางกฎหมายมันว่าเขาพยายามตะล่อมเขาคุยแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้เคย ก็ นัด ต้องดูลักษณะและเจตนาครับ แล้วก็ดูปลายทางอีกทีหนึ่งคือ เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนคือ ถ้า อืม ถ้ากลุ่มแต่เด็กไม่ทำก็อาจจะยังไม่เข้า แต่ถ้ากลุ่มบางกรณีแบบ เอ้ย เปิดกระโปรงให้ดูหน่อยอะอะไรเงี้ย คือมันก็จะเข้าไปละ มันจะต้อง โอเค ดูความละเอียดอ่อนว่า เอ้ย ข้อเท็จจริงเนี่ย ทำอะไร คุณ ไปบ้าง ทำถึงจุดไหน โอเค ใช่ครับผม เป็นความรู้ให้พี่บวงเขาครับโอเคนาสาระ ก็ ต่อไป คือเรียก ฮะ ว่าถ้าคุยปกติไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศอะไรก็ อันนี้ เป็น อันนี้ การ คุยปกติ พูดคุย ก็คือ ของ เป็นการพูดคุยสนทนาครับผม มันไม่ อืม ไม่ได้เป็นการลักษณะที่ว่าเราอะคือจะต้องลักษณะคืออ่านปุ๊บหรือเห็นปุ๊บแล้วเห็นเลยว่าเฮ้ยไอเนี่ยหวังอะไรจากตัวเด็กหรือเปล่า ซึ่ง อืม ดู ไอ้ เขาเรียกว่าดู มื่อ เจ ชั ตนาเป็นหลัก ครับ ซึ่ง ใช่ครับ ซึ่ง ผมดูเจตนา อันนี้ เป็นหลัก ก็ถือว่าต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ใช่ไหมฮะ ที่กฎหมาย ใช่ ปก ครับ ป้ ผ อง ม ใช่ครับ อ่า กฎหมายปกป้องครับผม โอเค อืม ไปต่อนะ ฟังกันไว้นะภัยสังคมทั้งหลายอ่ะ อืม โอ้โหนี่ก็นี่อุ้ยอันนี้มีรูปโป๊เปลือยนะ มีการเซ็นเซอร์นะอันนี้คือของหลักฐานเลยภาพที่2เนี่ยพี่บวงไม่เห็นนะผมเห็นชัด เป็น อั ภาพ นไหนที่ถ้า อืม พี่คุณบิ๊กเห็นตัดอันนี้ได้ก็ตัดไปครับผม เพราะบางทีมันเป็นรูปน้องแต่ผมเซ็นเซอร์บางส่วนไว้นะฮะ บางเซอร์ก็คือมองไม่ออกแต่ว่าเห็นชัดเจนว่ามันมีการทำอย่างที่ว่าไม่ได้เป็นการแบบว่า ใช่ หยิบหลักฐาน ใช่ครับ มามั่วโอ้โหอันนั้นมีหัวนมออก โอ้ อุ้ยเหี้ยอะไร หลังๆ เต็มไปหมดเลย หลังๆ เนี่ยเดี๋ยวทนายไม่ปิด บิ หัวน นม บิน นะ ผมว่าบิน หัวนมออก ไม่ปิดไปแล้วครับ แต่ว่ามัน ไม่ปิด น่าจะ เมื่อกี้ เอา ผมเห็นหัวนม อันนั้นไม่ใช่ของน้องนะอันนั้นเป็นคลิปตัวอย่างเป็นคลิป อ๋อ ตัวอย่างของที่ทางฝั่งนู้นส่งมา โอเค อาจจะพลาดไป ผมพลาดแล้วผมเปลี่ยนเร็วไม่เป็นไรฮะผม ก็ อ่าน คือ ต่ อ๋ อ อที่เขาบอกว่าชอบมีเซ็กแบบวิตฐานแล้วก็ส่งตัวอย่างมาว่าเป็นแบบนี้นะ ใช่ ที่เขา ใช่ ชอบ ใช่ครับ อะ ผ ไเงี้ย ม อันนี้ อันนี้คือ คือเป็น คลิปตัว การ อย่าง ภูมิให้เห็น ที่ ว่าเขาชอบแบบนี้ใช่ครับผม คลิปตัวอย่างที่ผู้ก่อเหตุมันไปเอาจากอินเทอร์เน็ตมาส่งให้น้องดู อ่า ใช่ครับผม มัน ใช่ มันไม่ใช่รูปของน้องนะ ค่ะ ทำความเข้าใจก่อน ครับ แชทนี้จะเขียนว่าอยากดูแนวที่พี่ดูไหม ถ้าอยู่ในห้องพี่ ใช่ จะ ครับ ทำยังไง ใช่ กับ ใช่ เรา จะเป็นลักษณะนี้ครับผม แล้วเขาก็จะส่งลิงก์ Twitter ไปให้เป็นคลิปอันนั้นครับผม อื เชี่ ม ยพี่บุ๋มทำเทค ใช่ นิค ใช่ ปะเนี่ย คุณเลสเขาจะมีตัวเต็มที่เป็นเวอร์ชั่นที่เต็มกว่านี้ที่ผมส่งให้เจ้าพนักงานอัยการไปเขาจะเห็นชัดกว่า ว้าว ครับผม โอเคครับผมอ่านต่อเลยนะ หลัง ครับ จาก ผม ส่งรูปไปให้ผู้ต้องหาที่1เป็นเวลาราว2 ชั่วโมง ผู้เสียหายจึงทราบว่าตนเองได้โดนหลอกจึงได้ขอตัดความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาที่1โดยอ้างว่าตนมีรสนิยมหญิงรักหญิงพยายามปฏิเสธ อืม ปฏิเสธไป ใช่ใช่ครับผม อืม ต่อมาผู้เสียหายพยายามขอดูใบหน้าของผู้ต้องหาที่1แต่ไม่สามารถขอดูได้เฮ้หมายความว่าอะไรเขายังไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนนะ ใช่ครับไม่เคยเห็นหน้า เพราะว่าทางเด็กเนี่ยมีความเชื่อว่าอ้าวเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบสายดาร์กไงคือมันมีการเท่าที่ผมคุยกับน้องเนี่ยน้องบอกว่าเหมือนกับเฮ้ยเดี๋ยวรอมาเจอตัวจริงเลยที่งานเกมไงมีการหลอกล่อว่าแบบเอ้ยอยากเจออยากรู้จักเจอตัวจริงโอเค มางานเกมดิ อืม ครับผม หน้านี้ครับหน้านี้อ่านได้ไหม แต่ได้ครับ อันนี้คือจะเป็นข้อกฎหมายที่ทางเราฟ้องเขาไปครับผม ข้อกฎหมายที่ฟ้องคุณโพธิไปนะ ข้อกฎหมายที่เอามาใช้ ใช่ บัง ครั คั บบ ผม ผู้ต้องสงสัย2 คนทำไมมีผู้ต้องสงสัย2 คนน่ะนี่เราเล่ามามันมีบุคคลอยู่คนเดียวนะที่ทำความผิด อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเฉลยครับว่าสรุปแล้วโพธิทำไมถึงมี2 คนเดี๋ยวเรา อันนี้คือเราเริ่มการสืบสวนจากเบื้องต้นก่อนว่าทำไมเพราะผมเคยทดไว้หลายอย่างเห็นไหมตอนแรก ใช้กฎหมายไป3 ข้อนะข้อแรกพรบคุ้มครองเด็ก2546มาตรา26อนุ9
มาตรา26ภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งกฎหมายอื่นไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำดังต่อไปนี้บังคับขู่เข็นใช้ชักจูงยุยงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กแสดงหรือกระทำการอันมีลักษณะลามกอนาจารไม่ว่าจะเป็นไปเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าตอบแทนหรือเพื่อการใดมีโทษจำคุกไม่เกิน3 เดือนหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาททั้งจำทั้งปรับทำไมมันโทษเบาจังสำหรับการกระทำต่อเด็กก็ในกรณีนี้คือเราต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันเป็นพรบคุ้มครองเด็กที่แยกมาจากมันเป็นกฎหมายพิเศษนะครับแล้วมันก็มีกฎหมายที่มีบทโทษหนักกว่าซึ่งมันจะก็จะตามเนี่ยเดี๋ยวให้พี่บิ๊กอ่านไว้ว่ามันไม่ใช่ว่ากฎหมายผิดข้อเดียวแล้วหนักเลยมันจะมีประกอบของมันอยู่องค์ประกอบของมันอยู่ครับโอเคครับข้อที่2นะฮะประมวลกฎหมายอาญามาตรา287/1ผู้ใดครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับถ้าผู้กระทำความผิดตามวรรค 1ส่งต่อซึ่งสื่อลามกอนาจารเด็กแก่ผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7 ปีหรือปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือข้อ2แล้วก็มาตรานี่คือคอมโบของเขาข้อ3มาตรา83นะฮะในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2 คนขึ้นไปผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการต้องระวังโทษตามกฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นครับผมเดี๋ยวอันนี้คือเป็นเดี๋ยวมาเฉลยกันว่าทำไมต้องมีตัวนี้เข้ามาเป็นมาตราที่3โอเคครับผมแล้วต่อมาเนี่ยอันนี้จะเป็นแชทไลน์ของน้องหญิงที่คุยกับเนี่ยเฟกโอตะเนี่ยเฟกโอตะคือเขาไม่ได้คุยกันแค่ทางคือทางDiscord แล้วก็ทาง Facebook นะเขามีคุยไลน์กันด้วยไลน์ส่วนตัวโอเคครับผมต่อมาอันนี้จะเป็นกลุ่มลับของทางโอตาตัวปลอมที่มีกลุ่มยูทูบเบอร์บางคนเข้าไปแล้วก็จะเป็นเนี่ยแลกภาพกันกลุ่มลับของยูทูบเบอร์เหรอใช่ใช่พี่บวงอยู่ในกลุ่มนี้ปะเนี่ยมีอยู่กี่คนเนี่ยพี่บวงพวกยูทูบเบอร์ที่แบบก็ไปขอรูปขออะไรจากแฟนคลับมาแล้วก็มาแลกกันดูเฮ้ยใช่ใช่ประมาณนั้นครับเอามาโชว์กันดีกว่าเอามาเรียกว่ามาโชว์กันดีกว่ามาแชร์กันอะไรพวกนี้ครับคือแล้วอย่างเงี้ยคือแสดงว่าคนในกลุ่มนี้โดนฟ้องข้อหามีครอบครองสื่อลามกมันต้องโดนทั้งกลุ่มปะคือกลุ่มพวกเนี้ยคือคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือตรงเนี้ยถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยก็บางคนก็กลับมาเป็นพยานให้เราเพราะรูปพวกเนี้ยเขาดึงมาให้เราไงเราก็เลยต้องการเขาเป็นพยานโอเคครับผมคืออย่างน้อยมันต้องมีคนทรยศแล้วเราก็ต้องให้มันรอดไปเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะมีเป็นหลักฐานโอเคก็คือปกติแล้วคนที่มาเป็นพยานก็จะได้อิมมูนิตี้พยานก็ช่วยนะกูช่วยถ้าคุณมาแต่ถ้าคุณไม่มาผมก็เอาคุณเต็มเหมือนกันผมก็พูดกับดีลกับทางพวกนี้ไปแบบนี้ครับแล้วในกลุ่มตะกี้มันมีกี่คนนะครับบอกได้ไหมฮะก็ประมาณ9 คนครับ9 คนพี่บวงก็ผมได้เจอหมดทั้ง9 คนเลยโอ้ครับผมอันนี้ตัวตนปลอมที่เคยใช้ในอดีตก่อนจะมาเป็นโอตาตัวปลอมนะฮะก็เป็นเพจ Facebook ที่ชื่อว่าทีมงานพาตูดสตูดิโอครับผมโอเคแต่นี้ผมอยากรู้เขาว่าแบบเทิร์นกี่คนครับจาก9 คนแบบทรยศกี่คนแบบมาเป็นพยานทรยศเนี่ยเอาพูดตรงๆก็ทรยศมา7ครับผมเหลือ2 หน่อที่เป็นตัวตั้งตัวตีของกลุ่มครับผมทรยศ7ก็คือทุกคนก็คือบอกว่าผมไม่เกี่ยวคือทุกคนเลยใช่คือเอาจริงๆอย่างนี้ผมขออย่างนี้คือว่าขออนุญาตอธิบายว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ผู้เสียหายของเราคือน้องผู้หญิงซึ่งแม่งโดนไอ้2 คนนี้ซัดแบบมีปัญหากับ2 คนนี้ไง2 คนนี้มาละเมิดส่วนในคนที่เหลือมันไปเอารูปเอาคลิปของคนอื่นมาแชร์มาแลกก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่คู่กรณีโดยตรงไงเข้าใจบางทีมันไม่แบบนี้ก็ต้องการเอาไอ้7 คนนี้มาเป็นพยานล่อไอ้2 ตัวนี้บางคลิปบางรูปมันเป็นของในเน็ตด้วยซ้ำอะไรพวกนี้ครับผมใช่ครับผมมันจะมีอยู่ว่าแต่คนที่เอามาโชว์ความภูมิใจส่วนใหญ่จะเป็น2 หน่อ2 หน่อเนี้ยจะเป็นตัวหลักครับแต่จริงๆแล้วไอ้กลุ่มเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแชทส่วนตัวที่ผมได้คุยกับไอ้พวก7 คนเนี้ยหนักกว่านี้อีกแต่ผมเอาออกมาไม่ได้หรอกมันแบบบินแน่นอนโอเคฮะโอเคผมไปต่อไปเลยนะอันนี้อะไรฮะเนี่ยก็เดี๋ยวจะจบที่อันเนี้ยจะเป็นอันสุดท้ายทากิคุงเนี่ยเหรอทากิคุงเดี๋ยวผมขอโทษไว้ก่อนว่าคนเนี้ยคือใคร
แล้วครับ ทุกคนจะตกใจเดี๋ยวผมขอทดไว้ก่อน ทากิคุง อืม มิตสึฮะนะเป็นคนญี่ปุ่นนะ ใช่เดี๋ยวคุณนิกนี่น่าสนใจ มีการเก็บรายละเอียด เดี๋ยวเรามาขยี้กัน คนนี้น่าสนใจมากทากิคุงมิซึฮะเนี่ย แล้วจะให้ผมยังไงต่อสไลด์ต่อไปหรือว่าเราจะนั่งคุยกันแล้ว เดี๋ยวเก็บอีก3อันจะเป็นคำพิพากษาแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันตอนจบครับ โอเคไม่ งั้น ได้ เรา ไม่ได้ใช้แล้ว เราจานเลสโชว์กระเจียวแล้วตอนนี้ไม่โชว์หน้าละ เดี๋ยวเราจะขมวดปมแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องแชทจดแบบจะเต็มหน้ากระดาษแล้ว ยังไม่ถึง1 ใน 3เลยนะครับ โอเคตอนนี้พอเข้าใจอินโทรแล้ว ตอนนี้เราได้เห็นแล้วนะว่าน้องผู้เสียหายเขาโดนอะไร ครับ ทีนี้เรามาขยี้กันต่อในส่วนที่เขาแจ้งความอีก1 คนผมติดไว้1 คนใช่ไหม ครับผม ผมก็เลยไปสืบ มาคุยว่า ไอ้โปรเจกต์กรน่ะคือใคร ครับ แล้วทำไมมันถึงถูกฟ้อง ครับ นะครับ โดยที่ผมก็เรียกรุ่นน้องผมไอ้ที่เป็นคนเรียกผมมาทำคดีเนี้ย มันดันรู้จัก ก็เลยเรียกมาคุย โปรเจกต์กรเนี่ยเขาก็เลยมาคุยกับผม ครับ แล้วก็พูดว่าแล้วเขาเล่าความจริงเลยนะเขาเนี่ยเคยอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มของโอตะเนี่ยแหละ พออยู่ในกลุ่มของโอตะเนี่ยเขามีความสนิทคือโอตะตัวปลอมเนี่ยเคยไปนอนอาศัยอยู่บ้านเขานะ สนิทขนาดนั้น คือแบบไปอยู่อาศัยเลย พอไปอยู่อาศัยแล้วเนี่ย มีปัญหากันทำให้เขาทางโปรเจกต์กรเนี่ยเขารู้ว่าสรุปแล้วแก๊งเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงอะไรยังไงเหมือนกับถูกมองว่าเป็นคนทรยศแล้วเอาข้อมูลไปขายให้เด็กเข้าใจใช่ไหมว่าฝั่งนี้ก็จะมองแล้วไอ้นี่ในกลุ่มเรามันยังไม่มีใครขายใช่ไหมแล้วสรุปใครขายกันแน่วะแล้วก็ทีนี้ก็แบบด้วยความร้อนรนก็คงไอ้นี่แน่เลยก็เปิดเบอร์ไปก่อนโอเคสรุปไอ้นี่มันบอกกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูไม่เคยยุ่งกับมึงมาตั้งนานละก็เรียกว่าโดนทางโอตะเนี่ยเหมือนตีฟรีว่าแบบมึงเป็นคนหักหลังเป็นคนลีกข้อมูลใช่ครับแต่เขาไม่ได้ทำใช่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาบอกทีนี้ผมก็เลยทำให้งั้นก็ดีดิเราก็สืบง่ายสิเพราะว่าเราได้คนวงในมาอีกคนแล้วเนี่ยก็กลายเป็นโยนข้อมูลมาให้เราไปครับแล้วไงต่อครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยเอา3 หน่อเนี่ยไปแจ้งความที่ปอท.ก่อนพาแม่และน้องมาแจ้งความที่ปอท.ก่อนครั้งแรกนะครับครับแล้วทีเนี้ยผมก็มองปอท.คงไม่ตอบโจทย์ก็เลยอันนี้ผมขอขอบคุณทางมูลนิธิปวีณาหงส์สกุลนะผมเคยพาพวกท่านแม่และเด็กไปพบท่านครับคือท่านก็ประสานงานแล้วก็บอกว่าทนายถ้าเป็นอย่างเนี้ยไปสู้ที่จังหวัดน้องได้ไหมที่สุรินทร์น่าจะดีกว่าไหมเพราะน้องจะได้แบบเดินทางง่ายๆเขาเรียกว่าไงได้สะดวกของน้องใช่ก็ทีเนี้ยมันก็กลายเป็นว่าผมก็เลิกลากแล้วมองหน้ากับเพื่อนที่เป็นบัดดี้คนขับรถเนี่ยว่าเฮ้ยเพื่อนแจ้งอะไรอย่างหนึ่งได้ป่าววะมันก็ถามว่าทำไมวะเขาบอกกรณีเนี้ยมันเป็นความผิดออนไลน์ผู้เสียหายอยู่ผู้เสียหายอยู่สุรินทร์แต่พยานเราแม่งอยู่ภูเก็ตแล้วอีกคนก็อยู่อุบลคนละภาคเลยแล้วทีเนี้ยมันเป็นภาระของเราที่ต้องพาพยานไปพบพนักงานสอบสวนครับเอาไงดีวะเพื่อนทีเนี้ยผมก็เลยตัดใจเลยคุยกับพ่อแม่แล้วก็คุณอาแล้วก็คุยกับเพื่อนเพื่อนเคสเนี้ยไม่ได้ตังค์นะเอาไงลุยไหมก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอากับพ่อแม่ที่เข้าใจแล้วก็แบบช่วยแบบช่วยเล็กๆน้อยๆมาค่าน้ำมันค่าอะไรเพราะว่าเราก็ต้องไปรับไปส่งพยานนะครับตรงเนี้ยมันมีค่าใช้จ่ายขึ้นมามันสูงแล้วทางผู้เสียหายเขาไม่ได้ว่าจ้างเราเขาไม่ได้ให้เงินค่ามาว่าไม่ได้เลยครับไม่ได้เพราะว่าเราไปช่วยเขาครับเพราะว่าไม่คือต้องพูดก่อนว่าพ่อแม่น้องก็เป็นแบบทำงานรับจ้างโอเคคือลำบากคือเขาก็ไม่ได้มีฐานะใช่ครับผมใช่คือมันก็เลยกลายเป็นว่าภาระตรงเนี้ยผมต้องแบกแล้วก็อย่าลืมว่าเราโดนทดที่ว่าต้องพาน้อง3 คนไปที่สุดที่ศรีสะเกษที่โดนฟ้องด้วยนะแล้วผมเขาถามส่วนตัวได้ไหมทำไมเรารับทำเคสที่ไม่ได้ตังค์เพราะว่าเรารู้จักน้องส่วนตัวอยากช่วยหรือว่าไม่ได้รู้จักครับแต่คือด้วย
ต้องยอมรับก่อนน้องๆเขาบอกเขาเคยพยายามติดต่อคนนู้นคนนี้แล้วไม่มีใครแล้วทุกคนก็หันมาบอกว่าผมเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้ว แล้วผมก็มีข้อมูลครบทุกอย่างไงมันก็แบบเอาไงดีวะ ต้อง ลุย ไป ดี ต่อ ไหม ครับ วะ เรารู้ทุ ต้ ก อง อย่า ไป ง ต่อคือด้วยหลาย ๆ อย่างคือต้องยังไงก็ต้องแบกลงประมาณนี้ครับ ครับ โอเค ก็คืออันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนผมด้วยนะที่แบบมึงลุยกับกูอะเหนือใต้ออกตกอ่ะ ที่ขับรถให้แล้วแบบมันก็แบบไม่ได้คิดเงินเยอะอะไรเงี้ย อืม ส่วนทางผมก็แบบเราก็ในเมื่อเป็นอย่างนี้ได้พ่อแม่ช่วยซัพพอร์ตคุณอาช่วยซัพพอร์ตมา ครับ บ้าง ครับ เราก็ต้องทำงานในส่วนของทนายผมก็จะเลือกพวกงานง่าย ๆ ที่แบบจบเร็วๆอ่ะแล้วก็เอาเงินตัวเนี้ยมาเป็นเงินทุนในการทำคดี อ๋อไปเอาอันอื่นมาโปะ ครั อั บ นนี้ ผม อันนี้คือต้อง ใช่ เพราะ ค มั รั น บผม ยาวนานด้วยมันต้องใช้เงินเยอะในการทำคดีนี้ ใช่ครับผมแล้วอีกอย่างคือก็ต้องติดต่อเยอะอะติดต่อทางแล้วก็ทางเราก็ต้องไปตีกับทางศรีสะเกษที่เขาแจ้งเพราะเราเป็นจำเลยด้วยไง อ๋อ มัน เรา ก็ ไป ยิ่งหนัก ฟ้อง ขึ้นไป เขา อีก เขาก็ฟ้องเรา ก็โดนสอง ใช่ สอง ใช่ ขา ครับ เลยอ่ะฮะ ใช่โดน2 ขาครับผมทีนี้ก็ขึ้นทั้งร่องเลยแหละ เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าเขา ครับ แล้วเขาฟ้องเราเรื่องอะไรอ่ะเขาฟ้องเราด้วยข้อหา ก็ อะไร ที่โพสต์ไปตอนแรกไงครับ อ๋อไอ้นั่นที่คือเขาฟ้องอันนั้นว่าเราไปแบบใส่ร้ายเขาอะไรประมาณนี้ ใช่ ทำให้เสียชื่อเสียง ที่ โอเค ที่โพสต์3 หน่ออะครับ โอ ก็ เค เราก็ต้องรับผิดชอบดูแลตรงนี้อยู่แล้วด้วยอะเพราะมันไม่ไปหาใครมันก็ไม่มีใครแล้วอะ แล้วยังไงต่อฮะหลังจากที่เดินทางพาพาพยานไปพบแล้วยังไงต่อ ทีเนี้ยต่อมาเนี่ยก็มันกลายเป็นว่าเฮ้ยผมระหว่างที่เราคุยกับน้องเนี่ยกับแม่เนี่ย เราเริ่มสงสัยในพฤติกรรม แล้วก็เรามาอ่านแชทของผมมาอ่านแชทของน้อง ครับ ว่าไอ้นี่ทำไมมันเป็นเด็กแปลกๆคุยแปลกๆอารมณ์ขึ้นลงไม่ค่อยฟัง คุยยาก ก็เลยถามแม่ว่า คุณแม่น้องเนี่ย พูดได้ตอนอายุเท่าไหร่ แม่ก็บอกน้องเนี่ยพูดได้ช้ากว่าปกติ อาจจะประมาณสัก 2-3 ขวบมั้งถึงจะเพิ่งจะพูด ฮะ แล้วก็เลี้ยงยากกว่าเด็กปกติคือผมต้องแจ้งก่อนว่าแม่เขาทำงานรับจ้างคือไปทำงานไปตามจังหวัดต่างๆ แล้วเอาน้องให้ยายเลี้ยงนะครับ ผมแจ้งก่อน ฮะ เขาอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ ครับ แล้วก็คุณทางคุณพ่อของน้องเนี่ยเขาก็ต้องเลิกลากับคุณแม่เพราะว่ามีปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับก็คือตรงส่วนนี้ด้วยแหละที่ผมทำไมต้องแบกเพราะว่ามันไม่รู้จะหันไปทางหาใครจริงๆเราก็ต้องยอมรับตรงนี้ไปครับผมก็ทีเนี้ยหลังจากที่ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยกรณีอย่างเงี้ยผมก็เลยไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอว่าเฮ้ยผมเจอเคสอย่างเงี้ยเด็กคนนี้มันไม่ปกติว่ะต้องทำยังไงอยากตรวจเพราะว่าพฤติกรรมหลายๆอย่างอ่ะ แปลก มันแปลกๆใช่ครับผม แล้วผลสรุป ทีเนี้ย ก็คือทีเนี้ยพาไปตรวจแถวโรงพยาบาลใกล้บ้านน้องคำตอบคือโรงพยาบาลก็แจ้งมาว่าไม่มีศักยภาพพอที่จะตรวจอีกก็เลยทีเนี้ยโอ้โหไปโรงพยาบาลใหญ่เลยอะประมาณ400 โลจากบ้านน้อง400 โลจะออกจากจังหวัดแล้วว่าไกลจัด ใช่ครับอุ้ยแต่โซนภาคอีสานโรงพยาบาลในตัวเมืองจะห่างประมาณนี้ครับ400 โลประมาณนี้ฮะไปกลับ400 โลนี่เกือบถึงกรุงเทพแล้ว โคตรไกล ใช่ครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าโรงพยาบาลประจำที่กับโรงพยาบาลในตัวเมืองมันต่างกันเยอะจริงๆนะในกรณีของลักษณะเนี้ยโอเคครับผมทีเนี้ยเราก็ตรวจไปตรวจมาปุ๊บผลออกมาคือน้องเนี่ยมีพฤติกรรมก็คือน้องมี IQ ต่ำกว่ามาตรฐานก็คือคนเราปกติจะมี IQ อยู่ที่90น้องจะอยู่ที่70แล้วก็ในส่วนต่างๆเนี่ยก็มีความสามารถในการอ่านภาษาแล้วก็ความสามารถในการเขียนหรือคิดวิเคราะห์เนี่ยน้องจะอยู่ที่แค่ชั้นประถมแต่น้องจะได้ฟังก์ชันก็คือการวาดรูปกับการจัดองค์ประกอบภาพก็คือน้องจะสามารถทำในด้านของทางศิลป์ได้ดีอะไรประมาณนี้แต่มันดันมาซวยอีกอันนึงคือจากการที่น้องโดนทางนู้นเราต้องที่ทดไว้นะว่าน้องโดนฟ้องใช่ไหมครับน้องดันมามีโรคสภาวะกังวลแบบไม่ทำร้ายตัวเองก็คือซึมเศร้าอ่อนๆเกิดขึ้นไปเจอตอนที่ตรวจสมองแล้วเจออันนี้พอดีด้วยครับอันนี้ผมอยากให้ทดเอาไว้นะว่าอันนี้คือเริ่มต้นนะระยะเริ่มต้นครับผมแล้วจานเลนเข้ามาตอนไหนเรื่องนี้เนี่ยจานเลนเข้ามายังเนี่ยตอนนี้ยังไม่มา
ยังจะเลสชกที่หลังเลย ผม จะ ช เล่ ก น ก่ ห อ ลั น งเลยเหรอโอเคต่อ หลังเลยหลังเลย อ่ะ โอเค เขาชก ที กันที เนี้ ห ย ลัง หลังจากที่เราตรวจได้ข้อมูลมาครบทุกอย่างแล้วเนี่ยอ่ะ อืม มันก็ต้องยื่นส่งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับให้เขาดำเนินการไปเนาะ ครับ แล้วก็ทำไปเรียบร้อย แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาเจอกับอีกประเด็นหนึ่งคืออ่ะเราก็ต้องไปทำคดีที่ศรีสะเกษใช่ไหมไอ้ตรงที่ผมพูดตรงๆนะไอ้ที่มันยิงกันน่ะผมไปมาแล้วนะเมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะนั่นเลยตรงนั้นเลยอ่ะ อ่าฮะ ไอ้ที่ยิงกับเขมรนั่นแหละตรงนั้นน่ะผมไปมาแล้วอ่ะ อ่าฮะอ่าฮะ ทีเนี้ยเราก็มาเจอสรุปนะครับเขาแจ้งความคนเดียวนะเขาไม่ได้แจ้งความ3 คน อ๋อเขาพิมพ์ใน Facebook ว่าจะใส่3 คน แต่ว่าไอ้ที่ไปแจ้งความจริงแจ้งคนเดียว ใช่ครับผม ซึ่งก็ ที คือ นี้ก็กลายเป็นว่าไอช่องที่ร้อนตัวแล้วแบบรีบทำคลิปก่อนที่แบบจะทำในวิธีที่ไม่ถูกต้องก็คือไปเปิดเผยไปทำคลิปโจมตีเขาคนนั้นแหละ ทีนี้ก็กลายเป็นภาระไม่เป็นไรถ้าเป็นอย่างเงี้ยแต่ผมดูแล้วด้วยข้อกฎหมายด้วยอะไรแล้วเราสามารถสู้ได้ เราก็เลยงั้นทีนี้เราก็แบกแต่ทีเนี้ยในระหว่างนั้นเนี่ยทางผมอยากให้พี่บิ๊กเปิดไปที่เพจผมหน่อย ครับผม มันจะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นช่องสีดำฮะ ฮะคลิป ตรง นี้ เดียวในช่องสีอันนี้ใช่ผมอยากให้เปิดหน่อยว่าเนี่ยอันเนี้ยคือทางฝั่งนู้นเขาเริ่มระแคะระคายแล้วว่ามีใครหักหลังเขาจากไอ้7 คนนั้นน่ะ โอเคเราชมพร้อมกัน เดี๋ยวลองเปิดให้ฟังว่าเขาพฤติกรรมยังไง อะไร มึงหักหลังกูเหรอ หักหลังอะไร เลิก ทำไมวะพี่ มึงเลิกไขสื่อวันนั้นกูคุยกับมึงเรื่องอีนี่แล้วอยู่ดีมันรู้เรื่องนี้ได้ไง เรื่องอะไร วันนั้นกูโทรหามึงว่าอะไรเรื่องแฟนเก่าใช่ไหมเรื่องแฟนเก่ามึงจำได้หรือเปล่าวันนั้นกูโทรหามึงใช่ไหม แฟนเก่าใครอะ แฟนเก่ากูอ่ะ แล้วแฟนเก่ามึงเป็นใคร คนที่ปล่อยข่าววันนั้นกูโทรหามึงเรื่องอะไรอ่ะ โทรหากูวันไหนวะ ก็เมื่อหลายวันก่อนอ่ะ มึงโทรมาหากู ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว กูคุยเรื่องแฟนเก่าอ่ะมึงปะ ใช่ คนที่กูอะถาม คนที่ชื่อ กูได้คุยแฟนเก่ากับมึงชื่อเปล่า ไม่ได้คุย มึงบอกว่ามึงไม่ได้คบกับมันไม่ใช่เหรอ สรุปมึงคบปะเนี่ย ก็กูเคยคบแล้วแต่กูถามก่อนเคยส่งแชทให้มึงใช่ไหม ไม่เคยพี่ คือคนที่ชื่อ มึงเอาให้แน่นะเมื่อตามกฎหมายเหลือแค่มึงไก่นะ ใครพี่ ตามกฎหมาย ไงมึงจะไม่ได้เหรอ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้เหี้ย มึงจะฮือหาพ่อไงไอ้เหี้ยนั่นก็คือ ก็กูจำไม่ได้ มึงไอ้ควาย กูจำไม่ได้ ไหน มึงฟัง มันเหลือแค่มึงไก่ที่กูโทรหาวันนั้น แล้วกูคุยเรื่องนี้ อือหือ มึงเอาดีๆมึง เล่นไม ได้ ค์ ไป ครับอยู่มึงอะไรของมึงเนี่ย มึงเอาดีๆมึงได้ไปพูดไหม พูดอะไร มึงอยากคนส้นตีน พูดอะไรของมึง มึง เพ อะ ราะ เป็ ว่าน มึง อะไร เข้าทิศนั้นไม่มึงต้องเข้าใจนะว่าคนที่เข้าทิศนั้นบ่อยๆ มันมีแค่ ไม่กี่คนไอ้ตัดไปเลย เพราะมันไม่กล้าขายกูอยู่แล้วไอ้เฮียเนี่ย มันเหลือแค่มึงไก่แล้ว พี่ดิสมึงอะกูยังไม่เคยเข้าเลย กูเข้าไปหาเมื่อวานอะกูเข้าไปหาเดียวแล้วกูก็ออกมา กูบอกเล่นวาโลไหมแค่นั้นเองถาม ถามมันดี กูเข้าไปแค่ครั้งเดียวเอง ดิสมึงอะยังไม่เคยเข้าเลยมึงอะไรเนี่ย แล้วตอนแรกอ่ะมึงบอกกูไม่ใช่เหรอว่ามึงไม่ได้คบกับน้องคนนั้น แล้วสรุปคือมึงคบอ่ะ มันไอ้เรื่องนั้นเกี่ยวไม่เกี่ยว สรุปคือมันส่งแชทมาให้มึงใช่ไหม แชทอะไรไม่เคยคุยกับมัน มึงเอาดี อะไรเนี่ย ๆมึงมั่นใจนะ มันเกิดอะไรขึ้นมึงเล่าให้กูฟังก่อน อีนี่บอกว่ามันไปคุยกับคนสนิทแล้วมันรู้เรื่องที่กูโทรคุยวันนั้นหมดเลย รู้เรื่องที่กูโทรคุยกับมึงก็เรื่องแฟนเก่าที่กูโทรบอกว่าคบกันแค่วันเดียว เนี่ยแหละมีแค่มึงไก่กูโทรถึงได้โทรหามึง แล้วมึงคบกับใครคบกับใคร ก็อีก็ใช่ไงตอนนั้นคบ แล้วมึงคบกันตอนไหนเนี่ย โอ้โหตั้งนานแล้วมึงอย่าเพิ่งถามเยอะกูถามแค่เนี้ย อืม
เดี๋ยวพี่กูงงกูอ่ะไม่ได้คุยนะ แต่ว่ากูงงกับสิ่งที่มึงพูดว่ามึงไปคบกับไอ้ตอนไหนก็มันเพิ่งบอก ไอ้เรื่องนั้นมันไม่ใช่ เหรอ ปัญหา มันไม่ใช่ประเด็น จะตอนไหนช่างหัวแม่งมันกูถามว่ามึงเคยคุยไหมแค่นั้นแหละ กูไม่เคยคุย มึงอย่าติดตลกมาก ไม่กูอ่ะเคยคุยเว้ยกูคุยก็แค่วันนั้นแหละแล้วกูก็ไม่ได้คุยอีกเลย มึงมันเจอนะมันไม่ส่งแชทน่ะ ส่งแชทอะไร กูไม่ขำนะเนี่ย มึงก็รู้อยู่ถ้ากูจริงจังคือจริงจังนะกูถามว่ามันได้ส่งแชทอะไรที่เกี่ยวกับกูมาหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงเฟซอะไรอ่ะ เอาเป็นว่ามันเคยส่งแชทที่คุยกับกูมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่เคย แต่เคยพูดถึงอยู่ พูดว่า อะไรมึงน่ารักดีที่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวกูไปจัดการเอง ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ คือ เขาเอาจริงนะเนี่ย ผมเดามันคือคุณโอตาตัวปลอมเขาคุยกับเพื่อนที่เขาคิดว่าไอคนนี้มันเป็นไปลีกข้อมูลใช่ไหม ใช่ครับผม แล้วคือคนที่เขาฟ้องไหมคนเดียวกันไหม ไม่ฟ้องครับไม่ฟ้อง เขาไม่ได้ฟ้องคนนี้ เพราะตอนใช่ใช่ครั โอบ เค ผม ก็เรียกว่าพยายามจะไล่ไปว่าใครเป็นคนเอาข้อมูลกูไปปล่อยประมาณนี้ ใช่ใช่ อ่า ผมง แต่ งว่าคนเรามันคบเป็นแฟนกันคบกันวันเดียวได้เลยเหรอ ก็ไทม์แชทเลยครับพี่บ่วงว่าก็ต้องส่งรูปก่อนแล้วจะเป็นแฟนให้วันหนึ่งไงแล้วน้องมันรู้ตัวก่อนเลยเลิกกันไง อ๋อ จำได้ไหมแชทที่เราอ่านกันก่อนหน้านั้น เขาพูดถึงน้องคนนี้ผมนึกว่าเป็นน้องคนอื่นอีก ใช่ใช่ก็ทีเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราเห็นข้อเท็จจริงแล้วมันทำให้ผมมาเกิดข้อสงสัยที่บอกว่าทำไมฟ้องคนเดียวทำไมกลายจาก3 คนเหลือคนเดียว ถูกไหมแต่แล้วเนี่ย พอผมไปดูมันก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมาอีก1 ข้อหนึ่งว่า เดี๋ยวนะทำไมไอ้คนฟ้องมันเสียงเหน่อวะ หมายถึงคนเมื่อกี้ใช่ไหมคนที่พูดเมื่อกี้เหน่อนิดหน่อยคนที่แบบว่ากำลังอาบน้ำอยู่อะไรสักอย่าง คนที่คุยกับไอ้เนี่ย ไม่ได้เสียงเหน่อแต่พอเราพาน้องไปแล้วน้องก็บอกขึ้นมาว่าพี่ ไอ้คนเนี้ย หนูเคยคบกับมันนะชื่อท็อปไม่ใช่ชื่อโอม ไม่ใช่โอตะน้องเราก็สรุปยังไงยังงงละเนี่ยกูก็งงด้วยเนี่ย เดี๋ยวเรามาค่อยมาแกะกัน ทีเนี้ยเราก็เลยสงสัยไอ้พวกที่ลิสต์7 คนเนี่ย7 คนเนี่ย เริ่มสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ย ผมก็เลยมาไล่ว่าเฮ้ยถามทางโปรเจกต์กรเนี่ยว่าไอ้คนที่บอกเป็นโอตะเนี่ยมันเสียงเหน่อหรือไม่เหน่อกันแน่ทางโปรเจกต์กรก็บอกว่าคนที่เป็นโอตะที่มันรู้จักเนี่ยมันรู้จักทั้ง2 คนนะผมเอาหน้าให้ดูเขาบอกว่าไอ้คนเนี้ยคนเหน่อเนี่ยคือเพื่อนสนิทที่จะมีอะไรก็เป็นเหมือนเป็นมือเป็นตีนให้กับคนที่ชื่อโอตะเนี่ยกลายเป็นว่ามี2 คนใช่แต่ทีนี้เราก็ด้วยความเป็นทนายเราก็ต้องมาไขข้อสงสัยว่าเดี๋ยวด้วยข้อกฎหมายแล้วคุณจะเป็นผู้เสียหายคือคุณจะฟ้องเขาคุณต้องเป็นผู้เสียหายจึงมีอำนาจฟ้องถูกไหมนี่คือข้อกฎหมายแล้วสรุปใครเป็นโอตะตัวปลอมกันแน่ว่าไอ้เหน่อหรือว่าเป็นไอ้บวมวะเริ่มสงสัยละเหน่อหรือบวมเรากังขาข้อนี้ไงเพราะว่ามี2 คนนึงพูดเหน่อคนนึงตัวบวมใช่ใช่ครับบูลลี่เนี่ยจริงก็บวมทั้งคู่พี่แต่คนนึงบวมมากกว่านี่เป็นนามสมมุติอันนี้เป็นนามสมมุติแล้วก็เป็นการพูดถึงเอกลักษณ์ของเขาว่าเป็นยังไงทีนี้เราพอกำหนดวิธีการสู้คดีเราก็ต้องมากำหนดว่าใครยังไงแล้วอีกอย่างมันมีผลในการไปแจ้งความกับทางผู้ของคดีของน้องผู้หญิงด้วยไงเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำตอนนั้นนะเรายังไม่รู้ถูกไหมครับเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครเอาความผิดกับใครใช่ใช่ครับเพราะเรายังไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดถูกไหมทีเนี้ยผมก็เลยขอน้องๆไอ้7 คนเนี่ยขอดูแชทว่าพวกมึงเคยทำนิติกรรมอะไรเคยคุยหรือเคยโอนเงินอะไรให้พวกมันไหมไอ้2 คนเนี้ยพอสรุปไปมาสรุปมีอยู่คนนึงบอกเนี่ยเคยซื้อ PSP กับไอเนี่ยโพธิทองอัมพันธ์แบบทีเนี้ยพอผมเอาชื่อไปเทียบ
มันก็ชื่อไอ้เหน่อนี่หว่า แล้วมันจะเป็นไอ้บวมได้ยังไง ก็ยังงงอยู่ อืม เข้าใจใช่ไหมว่า คนใช้อ่ะ สรุปแล้วคนใช้โพธิอ่ะมันเป็นไอ้เหน่อหรือไอ้บวมกันแน่ เพราะตอนเนี้ยคือการทำธุรกรรมทั้งหมดเป็นของไอ้เหน่อหมดเลย อืม ทั้งโอนเงินทั้งอะไรทั้งส่งเป็นชื่อไอ้เหน่อหมดเลย อืม ไอเสียงเมื่อกี้ที่อยู่ในคลิปนี้เป็นเสียงเหน่อหรือเสียงบวมฮะ เสียงพี่บวมครับ เราคงไม่เหนอ เดี๋ยวพี่เหนอจะเหนออีกแบบเลย ไม่เหนอ อ๋อมันจะเหน่อชัดเลยอ่ะ ใช่ฮะ โอเค จะชัดเลย ไปต่อ มันจะเหนอเลยอะ ก็ทีเนี้ย เราก็เริ่มไล่ละเอาแล้วไง ทีเนี้ยจะไปยังไงต่อวะ อืม สรุปแล้วเราจะต้องฟ้องใครกันแน่ อืม ทีเนี้ยเราก็ไล่ขึ้นมา ก็ไล่สืบไป จนไปเจอข้อมูลจากไอ้น้องดับเบิลดาร์กไซด์เนี่ย อืม อืม ว่าเขาอ่ะเคยมีแชทเป็นบัตรประชาชนของทั้งสองคน อ่า อ๋อ ฮะ เพราะสองคนว่าคนพวกนี้เคยไปอยู่อาศัยกับเขาไง อืม เขาเลยมี อ่า แล้วก็เลยได้ข้อมูลตรงนี้มาว่าสรุปมีสองคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยนะ2 คน แต่ทีเนี้ยคำถามต่อมา เราจะตอบยังไงดิเราจะฟ้องยังไงอ่ะมันในเมื่อมีจำเลย2 คนแต่เรายังหาจุดเชื่อมโยงไม่ได้ อืม ว่าใครทำอะไรยังไง ถูกไหม อันนี้คือในมุมทนายแล้วเริ่มสงสัย ใช่เราก็ต้องสงสัยว่า ทีเนี้ย ผมมานึกได้เมื่อช่วงมกราคมอ่ะมันมีคดีหนึ่งที่มีคนได้เจอกับโอตะตัวปลอม อืม นั่นคือเอ็กคอร์ด อยู่ในช่องแชทด้วย เมื่อกี้ จำได้ไหมทุกคนจำได้ไหม เขาอยู่ในช่อง เอ็ แช ก ท คอร์ด นี่ ครับ เข้าอยู่ เอ็กคอร์ดแสดงตัวห จำ น่ ได้ อยค ไหม รับในช่องแชทครับ เชื่อ จำได้ไหมอันเนี้ยผมขอขอบคุณเอ็กคอร์ดนะ ผมส่งรุ่นน้องไปถามคุณเอ็กคอร์ดว่า คุณเอ็กคอร์ดคนที่ในห้องที่ไปพิจารณาให้กับคุณที่ไปกับแม่ที่อ้างว่าไปกับแม่คือคนไหน อืม คนที่ขึ้นรูปว่าไปแจ้งความหรืออีกคนนึง แล้วคุณเอ็กคอร์ดก็พูดมาตามที่ผมสงสัยที่ผมตั้งข้อสันนิษฐานเลยว่า เป็นคนที่เสียงเหน่อ อืม ทีนี้เห็นแล้วใช่ไหมมีการอะไรเกิดขึ้น มีการอะไรเกิดขึ้น มีการสลับตัว รับ อืม รับเรื่อง อืม เอาตัวแทนมารับอะไรแบบนี้พี่ อ๋อ มัน คนที่ ไม่ใช่การ คุณ Ed Cross เขาเรียกว่า คือต้องพูดก่อน เป็น nominee คือสลับเอาตัวเนี้ยขึ้นมา เป็นนอมิ เพื่อ นี เพราะ ให้ ว่า เว แล้ ลาว จะ ผม ทำ ก็ อะ เลย ไร ได้ดูเอกสารเขาด้วย อือฮึ ฮัลโหลครับพี่โรว่าไงนะครับ ใช่ก็คือ ไม่ว่าจะทำอะไรทำนู่นทำนี่ก็คือ อ้างว่าเพื่อนเป็นคนทำใช่เนี่ยเป็นนอมินีออกหน้าบอกว่าจริง ๆ แล้วเป็นขอ ใช่ งไอ้คนนี้ ใช่ถูกต้องครับผม แต่จริง ๆ ถูต้อง ก็คือ ไอ้คนเหน่อนี่แหละแม่งเป็นเจ้าของตัวจริงทำนู่นทำนี่ แต่เวลาใครจะ เป็น เข้าถึงตัวหรือจะอะไรก็จะ พูด อ้างว่า ต เป็ ร น งๆ ค ก็ น คือ นี้ ไอ้นี่เป็นม้า เป็นบัญชีม้า ส่วนคนใช้คือพี่บวม แต่ยัง อะไร เข้า นะ ใจ อะไร ไหม นะพี่บวง พี่ พี่ บบ ว ว ม มพี่บวม อ๋อ คือ พี่ คน บวม ใช้ นะครับ ส่วนพี่บวมคือคนใช้ส่วนพี่เหน่อเนี่ยคือนอมินีคอยรับตังค์คอยทำธุรกรรมต่างๆ หรือออกหน้าต่าง อืม อืม ๆ เห็นจุดเชื่อมโยงยัง เริ่มเห็น ว่า แล้ว ทำไม ริ่ห็น เขาถึงมี2 ตัวตน ครับ แล้วทีเนี้ยผมเขาไม่รู้ข้อเท็จจริงข้อหนึ่งนะว่าการที่คุณไปฟ้องเขาผมก็จะได้เห็นเอกสารเขานะ อืม เข้าใจใช่ไหม เข้าใจ ที่คุณเป็นโจทย์คุณจะเป็นโจทย์คุณต้องแสดงตัวใช่ไหม แล้วเผอิญเขาขอค่าเสียหายมา300,000ด้วย ครับ อืม ผมเลยเห็นหมดเลยว่าแต่ละเดือนมึงได้เงินเท่าไหร่ แล้วใครเป็นคนรับเงิน อืม อืมฮึ แต่ผมขออันเนี้ยขอแตะนิดนึงไอ้เรื่องเงินเนี่ย ไอ้ช่องโอตาตัวปลอมเนี่ย ถ้าเป็นติ่งสมัยก่อนนะเขาจะอ้างว่าเขาทำเพื่อเป็นความอะไร เพราะเป็นการวิจารณ์ เพราะแบบไม่ได้เงิน อืม ผมขอบอกนะเขาได้เงินตลอด แล้วก็อยู่ในสังกัดของค่ายส้มกับงู แล้วกัน อืม ค่ายเนี่ยใน YouTube เนี่ยค่ายส้มกับงู ค่ายส้มกับ ชื่อหลาเลย ส้มนี่ เป็นตัวย่อ อืม ใช่ไหม ค่ายส้มกับงูเป็นตัวย่อแล้วกัน ผมไม่อยากก้าวล่วงเท่าไหร่
โอเค ครับ ก็คือเห็นข้อมูลหมดเลย ก็เลยทีเนี้ยชี้ชัดเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยร่วมกันทำสิอย่างเงี้ยแบ่งหน้าที่กันทำสิ อืม ไอทางช่องแชทใครพิมพ์มาผมไม่รับว่าความให้นะครับ ไปกล่าวพาดพิงเขาอะ อืม ส้มงูอะ อืม ทีเนี้ย ผมขอมาแตะหน่อยนึง จำได้ไหมว่าน้องผู้หญิง บอกว่าคนในรูปชื่อท็อป สรุป ผมก็เลยไปคุยแชทน้อง ก็พบว่าอ้าวไอ้นี่ก็เอา Facebook ปลอมมาจีบน้องเหมือนกัน ชื่อท็อปใช้ชื่อท็อป ก็คือเอาง่ายๆทั้งพี่เหน่อพี่บวมเนี่ยเป็นแฟนน้องทั้งคู่ what สงสัยเห็นไหมเห็นพฤติกรรมแปลกๆไหม เดี๋ยวเขาเตรียมกันมาจีบไหมหรือว่ามันเป็นการแยกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมเราค่อยมาเฉลยกัน แต่ ปมเยอะจัด แต่พี่บวมพี่บวมจะมาหลังจากที่พี่เหน่อเขาจีบตอนที่ใช้ชื่อท็อปไปแล้วประมาณ 2-3 เดือนเขาค่อยมาจีบทีหลัง เดี๋ยวทดไว้ก่อนตรงนี้ทดไว้ก่อนมันทำให้เรายิ่งสงสัยว่าอ้าวเดี๋ยวนะ มึงเป็นแฟนกันทั้งคู่เลยทุกคนสงสัยไหมว่าเป็นแฟนกันทั้งคู่เลยเป็นไปได้ยังไงก็สงสัยสิ ถูกไหม ใช่สิมัน คืออันนี้ในเวลาเดียวกันไหมครับหรือว่าคนละช่วงเวลาพี่เหน่อจะคบก่อนแล้วเลิก พอเลิกเสร็จแล้วค่อยมาเป็นพี่บวม แต่ว่าเขาอ้างว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าฮะในมุมของน้องผู้หญิงหรือว่าเป็นคนละคนในตอนตรงนั้นผมไม่ได้คิดว่ามองอ้างเป็นคนเดียวกันเขาใช้เฟซคนละเฟซนะไม่ใช่เฟซเดียวกันคนละเฟซใช่เห็นตอนนี้เห็นแล้วเนาะครับแต่ทีเนี้ยปุ๊บว่ามีข้อสงสัยแล้วแต่ผมก็มีทำให้ผมมีประเด็นสู้ในคดีแล้วว่าทีเนี้ยคดีเนี้ยไอทางศรีสะเกษเนี่ยผมสู้ได้ผมทำยกได้ครับผมก็มีปัญหาละแต่พอดีต่อมาเนี่ยหลังจากที่ทางเราก็โต้กลับด้วยการแจ้งความไปที่สุรินทร์แล้วก็ทีข้อมูลแล้วนะว่ามันมี2 คนงั้นเราต้องฟ้อง2 คนใช่ไหมครับเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วทีเนี้ยพี่บวมเขาก็สลิงแตกเดี๋ยวพี่บิ๊กช่วยเปิดคลิปสีเขียวหน่อยคลิปสีเขียวครับใช่ใช่คลิปนี้นะใช่ครับผมทีเนี้ยอันเนี้ยคือมีแฟนคลับของเขาของทางโอตาเนี่ยเขาส่งมาให้ผมครับว่าอยากรู้ว่ามีพฤติกรรมยังไงหลังจากที่คนเริ่มสงสัยแล้วสรุปมึงยังไงที่เสียงกับตัวไม่ตรงกันโดนแบนปะล่ะกูต้องตีนตอนนี้ก็บอกว่าอย่านั่นเขาจริงจังกันอยู่ทุกคนตีนเดี๋ยวก็ได้โดนออกจากดิสหรอกแหมเห็นกูอันนี้ไม่พูดเห็นกูเงียบหน่อยไอ้เหี้ยปั่นกันใหญ่ปล่อยข่าวกันใหญ่กูจ้างอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยงงดิมึงไอสัตว์ทีมงานที่กูจ้างไม่อายุ30 กว่าแล้วเหี้ยเป็นลวนลามใครเอาทูลวนลามในจินตนาการเหี้ยลวนลามคำพูดไงพี่ต้องเข้าใจโอ้เหี้ยเลยพ่อมึงคิดได้ไงไอ้เหี้ยแค่มึงพูดครับมึงก็โดนลวนลามไม่รู้อ่ะพี่หลักฐานฝั่งกูมีหมดแล้วนะดิสไหนกูไม่พูดชื่อดิสนะนี่กูบอกมึงนะรักตัวเองอย่าเอาตัวเองไปเป็นหมากให้ใครแค่บอกคนในทีมงานมึงคิดว่ากูไม่มีเส้นสายเหรอมึงคิดว่ากูมีเงินระดับนี้มึงไม่รู้จักมึงคิดว่ากูไม่รู้จักใครในวงการไงกูไม่ตลกด้วยนะกูบอกไว้ก่อนเห็นมาวาดแฟนอาร์ตให้กูรู้สึกยินดีขอบคุณนะแต่ถ้าจะมาเป็นสายมาปั่นอย่างนี้ไม่สนน่ะหน้าอินหน้าภูมิไหนกูการที่กูไม่พูดเรื่องบางเรื่องอย่าเป็นคนอีโก้สูงถ้ารู้ว่าตัวเองผิดก็แค่หยุดจบแยกกันไปแค่นั้นที่อะไรรู้ตัวเองผิดแล้วมานั่งถามข้อไหนล่ะครับฟ้องอะไรเฮียทีปั่นทีอันนี้กลับไปอยู่ทีมงานมึงไอ้เฮียทีมงานไอ้เฮียนั่นก็ดีตายห่าสัตว์ส่งงานไปดองแล้วดองอีกเหมือนต่ำกว่า15จะเป็นเยาวชนใช่ไหมครับ15ไหนแล้วคำว่าลวนลามเคยเจอกันหรือยังครับแล้วเป็นลวนลามใครตอนไหนครับคำว่าลวนลามคุณต้องเจอกันนะครับเช่นคำว่าข่มขืนคุณต้องเคยสัมผัสตัวเขานะครับถ้าเป็นแค่แชทเขาเรียกหยอกล้อหรืออะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับแต่การที่คุณเอาชื่อผมเอาชื่อช่องอะไรแบบนี้ไปบอกเนี่ยไม่ใช่นะครับอย่ามาอ้างนะครับว่ามันไม่ใช่ถ้ายังคุยไม่รู้เรื่องก็กลับไปอยู่ที่มึงอยู่ไอ้เหี้ยแยกย้ายโอริโอมันก็5 บาทอยู่แล้วป่ะไอ้เหี้ยโอเยอรมันไอ้เหี้ยพี่ลงพันไม่เป็นไรของเสียโอพี่แล้วโอริโอนี่ผมป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ นั่นแค่บอกว่ากูลวนลามทีมงานภาคเสียงนี่กูแบบงงแดกเลยเฮียทำงานร่วมกับเขามา3 ปี 4 ปี งงแดกเลยไม่เคยเจอกันด้วย จ่ายเงินจ้างเขาอย่างเดียวโหแหมอยากเป็นผู้พิทักษ์อยากเป็นโลกแห่งแสงว่างั้นเถอะผมรู้ว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะอยากเสือกผมรู้นะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมรู้ แต่การที่ผมไม่พูดใช่ว่าคุณจะแต่งเรื่องได้ ถ้ายังคุยกันไม่ได้เรื่องก็จะแบนออกดิสพูดมาข่มขืนลวนลามไอสัตว์มันต้องมีใบดิมึงเอามาหลักฐานมาดิวันไหนอะเจอกันอะ7 เดือนก่อนเคยเจอไหมอ่ะกูถามเจอไหม15 เดือนไหน15อะไรหน้ากูก็อยู่บนช่องไอ้ควายแหมไอ้เหี้ยไม่เนียนมาเป็นสายมึงคิดว่ากูไม่มีสายดิสมึงไงความจริงมันอยู่ แค่ว่าใครจะโกหกแค่นั้นแหละใครโกหกคนนั้นก็จบกันแค่นั้นไม่เข้าใจนะไอ้เหี้ยบางช่องแม่งมึงเห็นเต้ปะเต้แม่งคบกับเด็กอายุเท่าไหร่14 15ไม่เป็นดราม่า ไม่เอามาก่อดราม่ากัน อันนี้คือเสียงของพี่บวมเหรอหรือยังไง ใช่ครับผม โอ้ยบวม พี่บวม สลิงแตกแล้วแกก็เริ่มมีคนถามว่าอ้าวทำไมเสียงไม่ตรงทำไมมีรูปแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะพยายามพูดว่าอ้าวก็เนี่ยรูปกูอยู่ในช่องไอ้ควายอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดนั่นแหละ โอ้แต่เขามีเงินขนาดนี้เลย แฟน นะ ค ค ลั รั บบ ของเขาไว้ ครับผม มีเส้นมี เขา สาย บอกว่าเขามีเงินขนาดนี้เลยนะครับ มีเส้นมีสาย เนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ ก็ กันนิดนึงครับ ยังไม่เห็นว่าจะมีแบ็คเขาคนไหนทักมาเลย ผมก็เปิดบ้าน ครับ รอต้อนรับอยู่ เห็นบอกว่าแบบมีแบ็คไม่ใช่เหรอผมก็ เขา ถามหา เขา แล้ว อาจ เนี่ย จะเบ่งกล้ามอยู่ก็ได้ครับพี่โล แล้วยังไง เขา ต่อ จะเบ่งกล้ามตูดอยู่ จาก หลังจากนั้นทีนี้เราไล่นะว่าทางในส่วนของคดีตอนเนี้ยเราทำให้เรากำหนดตัวผู้กระทำความผิดในส่วนของน้องผู้หญิงได้ละว่ามี2 คน ครับ นะครับทีนี้เราได้ละ2 คนละต่อมามันเกิดปัญหาก็คือไอ้ช่วงเนี้ยหลังจากมีการสลิงแตกแล้วเนี่ย ทีเนี้ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือน้องอาการกดดัน เครียด เราต้องยอมรับก่อนว่าเด็กพวกนี้เขาจะมีอาการแพนิคได้ง่าย ครับ ที่ผมทดไว้ว่าเขามีอาการซึมเศร้าเล็กน้อยที่เกิดจากความกังวล ครับผม ที่ก่อตัว อันนั้นที่ตอนที่เราตรวจในช่วงตอนนั้นนะครับ ทีเนี้ยแล้วด้วยคดีก็เริ่มมันก็ยังลากอยู่ว่าเอ้ยกลายเป็นคดีทางเราทางที่เราเป็นจำเลยโดนตีหนักกว่าแล้วน้องก็แบบไปแล้วก็แบบเอ้ยทำไมคือน้องตอนแรกตั้งใจจะเป็นพยานช่วยช่อง YouTube ช่องนี้แหละ ครับ แล้วน้องก็ไปรับรู้ไงพอไปรับรู้แล้วแบบน้องก็แพนิคว่าทำไมมันกลายเป็นแบบนี้เขาเป็นเหยื่อแท้ๆทำไมเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ไงเข้าใจทีนี้ก็เลยแพนิคแล้วทีเนี้ยกลายเป็นเกิดเป็นสภาวะซึมเศร้ารุนแรงก็คือทำร้ายตัวเองละคือทีเนี้ยเราก็มาในเมื่อเป็นเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเราก็ต้องยอมรับว่าแบบในส่วนของคดีน้องก็มันก็ต้องไปตามระบบ ครับ ส่วนคดีที่เราโดนตีเราก็ต้องสู้ไปแต่ต้องผมว่าอาจจะต้องโทษตัวเองด้วยแหละที่แบบผมอาจจะเป็นทนายตัวเล็กๆแล้วก็ทำอะไรด้วยแบบตัวคนเดียวแล้วแบบทุนตัวเองผมก็ทำงานหนักเกินไปผมก็แอดมิดช่วงนั้นก็แอดมิดถี่เลยแอดมิดถี่พอแอดมิดถี่ปุ๊บแล้วน้องเขาก็มาเห็นสภาพแล้วแบบเขาก็ยิ่งเครียดไปอีกครับว่าแบบโอ้ทำไมเรื่องของเขามันกลายเป็นคำอื่นปากอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คนมาซวยเรื่องของเขาอะไรเงี้ยก็มันเลยทำให้น้องเนี่ยเครียดหนักทีนี้เรื่องน้องก็เริ่มกรีดแขนตัวเองฆ่าตัวตายก็ประมาณช่วงนั้นน่าจะประมาณครั้งที่6ครั้งที่7นะครับคือผมพี่บ่วงรูปที่ผมส่งให้พี่เอาขึ้นได้ไหมมันจะบินไหมคือมันมีรูปที่ทนายเขาส่งให้ผมนะเป็นแบบว่าตอนที่น้องเขาแบบทำลายร่างกายตัวเองแล้วก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันควรเอาขึ้นไหมเอาเป็นว่ามันมีรูปนะฮะตามที่ทนายเขาบอกก็ครับผมมันก็คือน้องก็แบบแอดมิดถี่เลยประมาณนั้นแล้วทีนี้ส่วนทางฝั่งนู้นเขาก็พยายามคุมซอมบี้ของเขาว่าเฮ้ยเขาถูกกลั่นแกล้งทุกคนต้องช่วยเขานะต้องมาสนับสนุนเขานะอะไรแบบเนี้ยก็คือเขาฟ้องไปด้วยแล้วเขาก็เอาข้อมูลเนี่ยไปไลฟ์ใน YouTube เขาด้วยว่าเขาโดนกลั่นแกล้งอะไรอย่างนี้ให้ไฮป์คนใช่ผมอยากรู้ว่าตอนนั้นเขาดังขนาดไหนเขาไฮป์คนได้ขนาดไหนคนดูเขาเยอะขนาดไหนตอนนี้เขาเป็น
ก็ตอนนั้นก็หลังจากตรงนั้นน่ะเขาก็ซาลงนะเขาเริ่มซาลงนะซาลงไปเลยแหละแต่เขาก็พยายามคือคีปเขาเรียกว่าคีปคนให้ได้มากที่สุดถามไฮไหมไม่ไฮเดี๋ยวผมจะมาเฉลยว่าเขามาไฮเอาเงินจากตรงไหนโอเคหลังจากนั้นคือเขาก็เริ่มดิ่งแล้วใช่ไหมไอ้ตรงทางเขาทางเราก็ทางเราดิ่งแล้วอยู่ดีๆก็เกิดช่อง YouTube ขึ้นมาช่องหนึ่งทุกคนพูดตามกันว่าช่องอะไรครับ ไอเรียวบอยอะไรนะป่ะ ใช่ครับผม ช่องอะไรนะพี่ผมไม่ทราบคือมันชื่อช่องว่าเรียวบอยอะไรสักอย่างจำได้ว่ามีคำว่าเรียวบอยระยช่อง YouTube ช่องเนี้ยเกิดขึ้นมาแล้วก็ไปตีเด็กที่เกมDOS แล้วก็มาโรบอกคือเจาะกลุ่มใหม่ละโอตะหาเงินไม่ค่อยได้ละก็เปลี่ยนโดยที่เอาพี่บวมเนี่ยเปิดตัวเต็มที่เลยแต่แล้วด้วยเสียงเอกลักษณ์ของเขาไงทุกคนก็จะไปถามว่าพี่ใช่โอตะตัวปลอมไหมครับแล้วคำถามที่เขาเปิดช่องใหม่แต่ว่าใช้เสียงเดียวกันเลยกับช่องโอตะตัวปลอมมึงไม่ดัดเสียงไม่ทำอะไรกับเสียงซะหน่อยเลยใช่ครับผมทีนี้ก็เป็นข้อกังขาของคนชมใช่ไหมทีนี้ต่อมาแล้วเราจะทำยังไงล่ะเพื่อให้คนดูมันเชื่อว่าเขาไม่ใช่โอตะตัวปลอมที่มีคดีอยู่ก็คือเหมือนเขาพยายามจะหลอกคนดูใช่ครับผมแล้วเขาทำยังไงฮะแล้วทำยังไงล่ะคุณเลสจำคลิปน้ำตกได้ไหมคุณเลสเขารีวิวอยู่คลิปนั้นก็คุณเลสช่วยพูดหน่อยได้ไหมเขาพูดประมาณไหนสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมจำความไม่ผิดคือเขาเหมือนกับแบบเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนถูกจ้างให้พากย์เสียงแทนใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็แบบไอ้คนนี้เขาเป็นนักพากย์เอางี้ดีกว่าฉะนั้นเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเขาถูกจ้างมาแต่เขาไม่ใช่เจ้าของช่องอะไรประมาณนั้นก็คือไม่ปฏิเสธแต่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของช่องเรียวบอยส่วนช่องโอตาตัวปลอมเนี่ยคือเป็นเสียงเขาจริงแต่ว่าเขาไม่ใช่เจ้าของช่องเนี่ยจ้างให้เขาไปพากย์ใช่ครับผมอันนี้คือสิ่งที่เขาอ้างใช่ครับผมแล้วทีเนี้ยเด็กดันเชื่อไงใครไปเถียงนะโดนซอมบี้ลุมเลยนะตรงเนี้ยแล้วช่องใหม่ที่เปิดมาช่องเรียวบอยนี่คือดังด้วยมีคนดูเยอะดังเลยครับก็ผมเห็นน่ะคือเห็นเลยที่เห็นกับตานะมีโดเนทเป็นหมื่นนะผมยังเห็นกับตาเลยเพราะว่าคนที่ส่งมาให้คือน้องบอกพี่ทำไมพวกเราถึงไม่มีใครช่วยเลยแต่ทำไมของทางว่าเนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้ทำร้ายพวกเราทำร้ายหนูแล้วทำไมเขาถึงมีแต่คนสนับสนุนนี่คือคำตอบที่น้องเขาถามผมก็ตอบน้องไม่ได้เหมือนกันแล้วยังไงต่อฮะทีนี้น้องก็เลยหนักเลยก็อย่างที่ผมส่งรูปให้พี่บอกแล้วนั้นคือเหตุการณ์ต่อจากตรงนี้นะว่าหลังจากน้องทักมาถามผมก็พูดได้ว่าไม่เป็นไรเราก็ต้องแบกกันไปอะไรแบบเนี้ยแล้วน้องก็เครียดทีนี้ก็เป็นไปตามทุกที่ผมส่งให้พี่บวงเลยผมก็เลยคุยกับแม่น้องว่าแม่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราไม่ไหวแน่ผมขออนุญาตนำเรื่องนี้เข้าสื่อได้ไหมไม่งั้นเราไม่ไหวแน่เพราะว่าด้วยหลายๆอย่างด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยผมมาพูดต้องยอมรับนะว่ามันก็เกินลิมิตของคนนึงที่จะแบกได้เราสู้ไม่ไหวตัวเล็กเกินเสียงไม่มีใช่ครับผมต้องยอมรับตรงนี้คือใช่ครับผมทีนี้ผมก็เลยแบบพยายามทำทุกทางเนี่ยก็เลยสร้างเพจโลนวูฟลอเยอร์ขึ้นมาแล้วก็เอาข้อมูลน้องเนี่ยขึ้นอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของเพจโลนวูฟเลยไหมฮะใช่ครับผมใช่ครับยังไงต่อคือทีเนี้ยหลังจากเอาขึ้นปั๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ผมโดนนะซอมบี้ถล่มเพจผมเละเลยผมก็คือแบบเราก็หวังว่าจะมีใครทักมาขอความช่วยเหลือเราไม่ใช่มีแต่คนมาสแปมว่าไอ้ทนายเก้มึงจะมาไอ้นี่พี่เขาทำไมอย่างนั้นอย่างเงี้ยเต็มไปหมดแล้วแบบเป็นเด็กทั้งนั้นเลยครับนี่คือสิ่งที่เราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มี FC ที่ค่อนข้างน่ากลัวเข้าใจทีเนี้ยต่อมาคือผมก็เลยคุยกับแม่ว่างั้นผมต้องปล่อยข้อมูลแล้วนะแม่ผมตอนแรกผมพิมพ์ไปแค่แบบข้อมูลบางอย่างใช่ไหมลงเพจแต่ผมยังไม่ปล่อยทั้งหมดเพราะผมจะลองเซิร์ฟดูก่อนว่าผลตอบรับจะเป็นไงครับ
ทีนี้ผมก็เลยปล่อยหลักฐานที่เป็นแชทบางส่วนออกไป อันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆเพจใหญ่ๆทั้งหมดทั้งข่าวสดทั้งไทยรัฐทีวีพี่เพจจากพี่ชิดเพจจบข่าวพี่ข่าวปลดแล้วก็พี่โลฮะอันเนี้ยคือจุดเริ่มต้นที่ผมรวบรวมกลุ่มคนต่างๆมาได้ครับผมก็ทีเนี้ยหลังจากที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยพี่โลเนี่ยเขาก็มาจากได้รู้สึกเหมือนจะมีคนมาติดต่อมาแล้วพี่โลเขาก็ทักมาหาเพจผมว่าเอ้ยทนายอยู่ไหนเดี๋ยวผมขับรถไปหาเชื่อพี่เขาขับมาหาผมที่บ้านเลยนะแล้วก็พี่โลก็บอกว่าเอ้ยผมเคยทำคดีของน้องมายูลักษณะนี้แหละมีอะไรผมช่วยได้บ้างไหมแล้วก็แชร์ข้อมูลกันแล้วทีนี้พอพี่โลเห็นข้อมูลปุ๊บก็บอกโหมันขนาดนี้เลยเหรอทีเนี้ยก็เลยกระจายข่าวทีเนี้ยพอกระจายข่าวทาง YouTube ต่างๆเนี่ยช่อง YouTube ต่างๆก็เริ่มเข้ามาติดต่อหาผมแล้วทั้ง KRK น้อง KRK นี่เขาก็ขอบคุณน้อง KRK น้องแชมป์ KRK เหมือนกันนะฮะคือน้องแชมป์นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลผมเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ทางน้องดำ ESC คนนี้เขาก็ช่วยผมเยอะเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยพี่ผมรู้จักยูทูบเบอร์เยอะผมเผื่อจะติดต่อใครให้พี่ได้มั่งถ้าพี่อยากได้ข้อมูลของคนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีคราวนี้คุณเล็กก็มาคุณเล็กก็บอกเดี๋ยวเขาจะทำคลิปบางส่วนที่เกี่ยวกับการวิจารณ์เพื่อที่จะทำให้พวกเหล่าซอมบี้เนี่ยเริ่มตาสว่างว่าแบบเฮ้ยมันไอคนเนี้ยมันมีอะไรแปลกๆนะมันวีดนะมันไม่ใช่คนแปลกๆอะไรแบบเนี้ยที่คุณเล็กทำอะไรอย่างเนี้ยขึ้นมาทีเนี้ยคุณโลเขาก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวผมส่งพี่ทนายเหมียวมาช่วยแล้วการเพราะคุณแบกน้ำหนักมามากเกินไปแล้วเขาก็ดุผมนะว่าผมทำเกินตัวไปเยอะก็โดนดุผมก็โดนพี่จ่ากับพี่โลเนี่ยดุว่าทำอะไรเกินตัวครับผมก็แล้วก็ขอบคุณพี่เหมียวพี่ทนายเหมียวแบบโอ้เบาไปเยอะเลยเรื่องการเรื่องคดีอะไรเงี้ยฮะช่วยได้เยอะเลยทีนี้ก็ต่อมานะครับหลังจากที่เราได้กระแสสังคมนู่นนี่นั่นมาแล้วเขาก็โดนทางฝั่งนู้นก็เริ่มโดนตีใช่ไหมครับทีเนี้ยเขาก็เริ่มสลิงแตกเริ่มเครียดแล้วผมดันไปได้ข้อมูลจากน้องแชมป์ KRK อีก1 ครั้งอีก1 อันที่แบบเป็นจุดที่เป็นจุดพีคของเขาเลยนะว่าทำไมเขาถึงต้องการปกปิดตัวตนน้องแชมป์เนี่ยเขาเล่าว่าพี่ทนายผมเคยมีเรื่องกับไอ้นี่ว่ะเนี่ยแล้วผมก็เอารูปให้ดูไอ้2 คนนี้ใช่ไหมบอกใช่ผมรู้จักทั้ง2 คนผลที่เกิดคือที่น้องเอาให้ผมดูเอกสารให้ผมดูนะก็คือเป็นช่องแชทนี่แหละแต่ผมไม่ขอเอามาเปิดเผยเพราะว่าเป็นข้อมูลของเขาครับนะครับก็คือน้องแชมป์เนี่ยเขาก็เปิดมาว่าไอเนี่ยพี่บวมเนี่ยเมื่อก่อนเขาชื่อผ่าตูดสตูดิโอไอที่เราดูกันตอนแรกที่ผมทดไว้พี่บวมครับชื่อผ่าตูดนะแล้วก็ทำละคลิปลักษณะเดียวกับโอตาตัวปลอมนี่แหละเป็นสารเตี้ยแต่ตอนเป็นผ่าตูดเนี่ยเขาจะล่าเด็กไมค์ครับเขาจะเล่นไปที่เด็กไมค์ครับแล้วทีเนี้ยน้องแชมป์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็โตมาจากไมค์ครับใช่ป่ะครับเขาก็โดนคือเหมือนบิงปะทะคารมกันแชมป์ก็บอกอย่างเงี้ยมึงต่อยกับกูเปล่าแชมป์ก็เลยท้าต่อยไอ้แชมป์ก็บอกว่าต่อยแน่นอนแล้วทีเนี้ยสักพักหนึ่งมันมีเหตุไม่คาดฝันอยู่ดีๆก็มี Facebook ของพี่เหนอครับทักไปหาแชมป์แล้วก็ส่งรูปงานศพบอกว่าพี่บวมตายแล้วก็คือไปท้าต่อยพี่บวมแล้วอยู่ๆพี่เดอก็ส่งรูปไปบอกว่าอันนี้งานศพพี่บวมนะพี่บวมตายแล้วคือแบบว่าไม่อยากต่อยก็คือแบบแกล้งตายเลยตายเลยใช่ What the fuck โอ้โหแม่งลงเกิดสัตว์เลยเขาตกใจโดนท้าต่อยตกใจตายเลยครับผมคือจริงๆแล้วผมอยากจะจริงๆแล้วไอการท้าต่อยเป็นแค่ดีเทลเล็กๆจริงๆมันมีดีเทลที่ลึกกว่านั้นแต่ปกปิดเอาไว้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยทีหลังครับผมแล้วไงต่อทีเนี้ยเราไอทางเนี้ยหลังจากแชมป์ก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวผมช่วยทำคลิปเรื่องน้องเนี่ยโปรโมทเป็นเรื่องภัยสังคมอะไรอย่างนี้ให้นะก็จะมีตอนนี้ก็จะมี2 กำลังหลักคือจันเลสแล้วก็
แชมป์ KRK ใช่ไหมที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมา ครับ ทีนี้ทางนู้นเขาโดนตีรัวๆเลยเขาก็เริ่มเครียดเริ่มหลอน ทีนี้เขาลิงก์แตกเริ่มหาคนอีกแล้ว ครับ เริ่มหาไอเนี่ยคุณทุกคนจำไอ้7 คนนั้นได้ไหม จำได้ที่มัน ในไลน์ ทีเนี้ยเริ่มเค้นพวกมึงใครปล่อยข้อมูลกูเนี่ยถึงไอ้เรื่องที่กูเคยแกล้งตายเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ผมจะพูดลึกไปอีก ครับ ใน7 คนนั้นมันจะมีอยู่แบ่งเป็นอีก2 ประเภทนะครับ ประเภทที่1พวกที่เป็นเพื่อนทางออนไลน์ ไม่เคยเจอหน้า ไม่เคยเจอหน้า ประเภทที่2พวกที่อาศัยอยู่ด้วยกัน สนิทเลย ครับ ใช่ คือไม่ใช่สนิทนะอยู่กินอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว ใกล้ชิดใกล้ชิดเรียกว่าใกล้ชิดแล้วกัน ใช่แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ไอ้นี่มันสลิงแตกทุกวันครับ พวกเขาก็เริ่ม ถอย สงสัยแล้วว่าเริ่มสงสัยแล้วสรุปแล้วมึงยังไงกันแน่วะก็ไหนมึงบอกว่ามึงไม่ได้ไปหลอกเขามึงเป็นแฟนกันเลยดูกันได้ แต่ทำไมพอเขาตีมาเรื่อยๆมึงรับไม่ได้วะมึงสลิงแตกทุกวันเลยแสดงว่ามันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างที่มึงโกหกหรือทำผิดใช่ครับผมทีเนี้ยผมก็ไม่คิดนะว่าอยู่ดีๆก็จะมีบุคคลหนึ่ง ครับ เขาชื่อว่าลาเตอร์ลาเตอร์เนี่ยจะเป็นเด็กที่รู้จักพี่บัวมายาวนานที่สุด ครับ ลาเตอร์เนี่ยรู้จักยาวนานเสร็จแล้วเขาก็ติดต่อทักผมมาทางเพจ ครับ บอกว่าพี่ทนายครับผมขอปรึกษาหน่อย พอดีผมเคยรู้จักคนนี้แล้วอยู่ดีๆไอเนี่ยมันก็มีพฤติกรรมแปลกๆคือรวบรวมคน ทุกคนจำคลิปจันเลสที่เป็นอยู่ที่น้ำตกได้ไหม ครับผม มันเรียกทุกคนเลยไอ้7 คนนั้นไปที่น้ำตกนั้นแล้วก็ถามว่าใครปล่อยข้อมูลมัน โอ้โห เป็นแบบว่าหนัง แล้วทำไมต้องไปถามที่น้ำตกนะครับ ต้องถามที่บ้านไม่ได้เหรอ ก็มันหลอกว่าไปเที่ยว แต่จริงๆแล้วเป็นการหาว่าใครเป็นคนปล่อยแล้วด้วยใช้เหตุผลตรงเนี้ย แล้วก็ทำคลิปน้ำตกขึ้นมา คือหาว่าใครเป็นหนอน ใช่ครับผม ซึ่งจริงๆเป็นหนอนทุกคน ตอนนั้นยังไม่ทุกคนทุกคนได้ข้อมูลไม่ตรงกัน รู้แค่ว่ามึงไปมีปัญหาแต่ว่ามึงบอกมึงโดนใส่ร้ายอะไรแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ข้อมูลคือทุกคนรู้ข้อมูลไม่เหมือนกันผมจะให้ข้อสังเกตข้อหนึ่งสำหรับพวกที่มีพฤติกรรมแบบนี้มันจะโกหกแต่ละคนไม่เหมือนกันมันก็ไปเรื่อยใช่มันจะโกหกคนนี้เรื่องนี้คนนี้เรื่องนี้คนนี้อีกเรื่องนึงแต่อันเนี้ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ฉลาดเพราะว่าพอมันโกหก7 คน 7 เรื่องถ้ามีเรื่องไหนหลุดออกมามันก็รู้ว่าใครหลุดไงใช่ครับผมทีเนี้ยมันก็เลยจำไปที่ลาเตอร์นะลาเตอร์ก็เป็นหนึ่งใน7 คนเนี้ยครับดันมาบอกว่าผมอยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยผมไม่รู้เรื่องอะไรเพราะผมก็ต้องให้พูดตรงๆว่าน้องเนี่ยรู้จักมานานจริงเคยไปเที่ยวเคยไปอะไรจริงแต่ในกลุ่มเนี้ยเขาไม่ได้เกี่ยวพันในกลุ่มนี้ไงคือเขาก็แบบใช้ชีวิตเป็นเด็กที่ค่อนข้างแตะหญ้าเขาก็เลยจะรู้อะไรอย่างนี้มากกว่าปกติทีเนี้ยพอรู้เรื่องตรงนี้มากกว่าปกติเนี่ยแต่เขาก็พูดขึ้นมาทำให้ผมได้คีย์แมนอีกคนนึงออกมาตัวละครใหม่คือน้องเอิร์ธสกายแล็กซี่ครับผมเดี๋ยวน้องเอิร์ธทำอะไรฮะคือยังไงครับน้องนี่เขามีส่วนเกี่ยวข้องไงกับเรื่องนี้น้องเอิร์ธสกายแล็กซี่เนี่ยคือคนที่อาศัยอยู่กับพี่บวมกับครอบครัวเลยครับแล้วเอิร์ธสกายแล็กซี่เนี่ยก็ผมก็เลยทันทีเนี้ยไอ้2 คนนี้มาใช่ไหมผมก็เลยศึกษาพี่ทนายเหมียวว่าพี่เหมียวเอาไงจะคุยกับมันไหมพี่เขาก็บอกให้มันพิสูจน์ตัวเองให้มันมาคุยกับที่สำนักงานพี่สรุปมาว่ะครับพอเขามาปุ๊บลาเตอร์เชื่อผมนู่นนี่นั่นมีเหตุการณ์สลิงแตกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายก็เลยได้คุยกับเจ้าน้องเอิร์ธ
ก็ถามว่าเฮ้ยเองเป็นยูทูบเบอร์ต้อง2 ล้านซับอ่ะทำไมไปอยู่คนแบบนี้วะ ครับ ก็เลยบอกว่าผมอ่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาอ่ะรู้จักกับครอบครัวเนี้ยมานานแล้วแล้วก็เขาอ่ะมีคนเนี่ย ฝากฝังพี่บวมเนี่ยให้ดูแลเขาบอกว่าเมื่อถึงครบกำหนดอายุ18 ปีอ่ะจะต้องพาน้องเขาเนี่ยไปรับมรดกที่ญี่ปุ่น What อันนี้คือตัวน้องเขาเป็นคน พาใครไปนะครับ พาเอิร์ธไปรับมรดกที่ญี่ปุ่น คือใครเป็นคนพาครับ พี่บวมต้องพาเอิร์ธไปรับมรดกที่ พี่ ญี่ บว ปุ่ ม น พาไปครับ เพราะพี่บวมเนี่ยได้รับคำสั่งจากเจ้ามรดกว่าให้ดูแลน้องเอิร์ธเนี่ยเบียดดั่งน้องชาย แล้วจะพาไปรับมรดกที่ญี่ปุ่นตอนอายุครบ18 ปี ประโยคเหล่านี้ใครเป็นคนกล่าวนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลย คนเนี้ยทุกคนจำรูปทากิคุงมิซึฮะได้ไหม ทากิคุมิซึฮะจำได้ เด็กญี่ปุ่น ทากิคุงมิซึฮะเนี่ย คือพี่ต้นผ่าตูดสตูดิโอรุ่นที่1 จริงๆผ่าตูดสตูดิโอไม่ใช่ของโอตาตัวปลอมตั้งแต่แรก ใช่เป็นของพี่ต้นผ่าตูดสตูดิโอเป็นผ่าตูดรุ่นที่ 1 แล้ว พี่ต้น โอ เนี่ย ตาตัวปลอมเขาไปได้ผ่าตูดสตูดิโอมาได้ไงอะครับ ก็ต้องรู้จักต้องพูดก่อนว่าChannel Skylaxy เนี่ยเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ Minecraft ใช่ไหม ครับ แล้วจำได้ไหมว่าผ่าตูดสตูดิโอเมื่อก่อนล่าคนกลุ่มไหนมาทำสาร ห เตี้ น้าย ไมค์ครับ ครับ เห็นจุดเชื่อมโยงใช่ไหมฮะ ครับ แล้วทีเนี้ยพี่ต้นผ่าตูดเนี่ยผมต้องพูดก่อนนะ เขาเป็นคนที่หล่อรวยมีอำนาจมีบารมีนะครับ แต่ชอบเด็กคอสเพลย์อายุน้อย ก็คืออายุน้อยนี่หมายถึงว่าต่ำกว่า18 ใช่ครับ แต่แล้วอยู่ดีๆเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพี่ต้นเขาก็ตายไปเฉยๆบอกว่าไปทำธุรกิจที่ญี่ปุ่นแล้วก็ตายจริงๆคือตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว ผมจะพูดอีกอย่าง ผ ห ม นึ่ง ขออนุญาตถามคำถามแทนช่องแชท ครับ ได้ครับ หล่อรวยมีอำนาจบารมี ประโยคเหล่านี้ใครพูดครับ นี่คือคำพูดของพี่ต้นผ่าตูดครับผม พูดถึงตัวเองนะ พี่ต้นผ่าตูด ก็คือพี่ต้น พูดยก อวย ตัวเอง ใช่พูดถึงตัวเอง โอเคค ใน รับ สมัยนั้นนะ เยี่ยม ใน เลย สมัยนั้นนะ เยี่ยม หมดคำถามครับ เชิญครับ ทีเนี้ยหลังจากที่ตอนนี้พี่ต้นเสียชีวิตใช่ไหม ครับ ก็เลยทิ้งพินัยกรรมไว้ให้พี่บวม ครับ บอกว่า เนี่ย มีน้องชายคนนึงเขาเคยส่งเพลง Sparkle เพลง Sparkle เป็น OST ของ Animation Your Name ครับ ให้เขาทำให้เขาซึ้งใจมาก ก็เลย ช่วย จะยกสม ถ้า บัติ หาก ให้ เขา ทั้งหม เป็น ด อะไรไปช่วยดูแลเด็กคนนี้หน่อยก็คือน้องเอิร์ธนี่แหละ ครับ โอเคเข้าใจแล้ว ผมขำช่องแชทคนเมื่อกี้ท่านรุ่นที่ ครับ เห็นแล้วใช่ไหมทีเนี้ยก็ทำไมเอิร์ธถึงได้ไปเขา ครับ ทีนี้ก็เลยถามจริงว่าแล้วทำไมออกมา แล้วทำไมถึงออกมาพร้อมลัตเตอร์ก็บอกว่าทีเนี้ยหลังจากที่คลิปจาเลสและคลิปของแชมป์ KRK เนี่ยมันออกไปเนี่ยมันทำให้พวกเขาเกิดข้อสงสัยข้อกังขา ครับ ถูกไหมครับเขาก็เริ่มสงสัยหาความจริงว่าสรุปยังไง เพราะว่าแล้วผมก็เลยถามว่า แล้วพวกหนูได้ข้อเท็จจริงจากฝั่งนู้นยังไง ครับ ทางเอิร์ธกับลัตเตอร์เขาก็บอกว่าฝั่งนู้นเขาอ้างว่าพวกเขาถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้ายถูกโจมตีเพราะว่าผู้หญิงคนนี้สมยอมกับเขาแบบเหมือนอยากได้เขาเป็นผัวแล้วไม่ยอมจบประมาณนี้แล้วก็บอกว่าแล้วมันก็เลยถามน้องก็เลยถามแล้วไอ้รูปที่เลือดไอ้นี่กันน่ะ มันคือยังไงก็บอกก็เป็นแฟนกันก็ทำไมจะดูกันไม่ได้ครับ มาแบบนี้ผมถามนิดนึงตอนนั้นเนี่ยลาเตอร์กับน้องแบงค์เหรอฮะเขาอายุเท่าไหร่ครับ เอิร์ธครับเอิร์ธ
ตอนที่มาเจอผมก็20กว่าแล้วครับ20กว่ากันแล้ว เอาแสดงว่าเขาได้มรดกแล้วอะฮะ พี่บวงบอกว่าติดโควิดเลยไปเอาไม่ได้ครับผม ติดช่วงโควิดเลยไม่ไปเอาไม่ได้ แล้วหมดโควิดก็คือติดคุกต่อเลย หมดเลย ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปฮะ ครับ ไม่แล้วผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือไอ้รุ่นที่1เนี่ยเขาตายจริงไหมฮะ หรือว่าแกล้งตาย เดี๋ยว อีก ผมจะมาเฉลยเพราะมันมีผลในคำพิพากษา อ๋อโอเคเดี๋ยวจะมาเฉลย มันมีผลในคำพิพากษาเดี๋ยวเราจะมาเฉลยเพราะตัวละครยังไม่ อย่าบอกนะว่า ตอนนี้ จริงๆ เรา มันไม่มี มา รุ่นที่ ไล่ 1 กัน อันนี้ เรา คือ มาไล่กัน ลำ ใน ดับแล้ว คำพิพากษาเนี่ย มันมีทั้งหมด4 คนใช่ไหม ครับ ตอนเนี้ย เขา ผม เปิด มี คำพิพา พี่ ก โอ ษาม ไหม ตัว อัน จริ นี้ งพิพากษาตัวพยานที่อยู่ในคำพิพากษาครับ มีอยู่4 คน ครับ ตอนเนี้ยผมมีพี่ต้นผมมีไอคนที่ซื้อ PSP จากโพธิทองอำพันธ์ใช่ไหม ครับ 1 ละ ผมมีโอมตัวจริง2 ละ ครับ ต่อมาผมได้Earth Galaxy 3 ละ ยังเหลือคนหนึ่งใช่ไหม ครับ เผอิญหลังจากที่ผมได้น้องเอิร์ธมาผมก็ได้ข้อมูลหลาย ๆ อย่าง จนแบบเอาจริงๆทุกอย่างมันชัดหมดแล้วแหละ แต่ว่าเราอยากให้เขาแบบดิ้นไม่หลุดเลย อยากให้เขาเละเลย แป๊บนึงนะครับ เราแฟลชแบ็กก่อนที่เอิร์ธจะมา ครับผม เราย้อนกลับไป คดีเนี่ย ตรงไหน ทำไมมันยืดยาดยาวนานจนแบบ โอเค เดี๋ยวผมขอแจ้งก่อน ถ้าไอ้คดีของน้องเนี่ย ต้องพูดก่อนเราเคยเกริ่นไว้แล้วที่พี่บิ๊กอ่านเนาะมันจะมีกฎหมายพิเศษอยู่ตัวหนึ่งคือพรบคุ้มครองเด็กใช่ไหม ครับผม พรบคุ้มครองเด็กตัวเนี้ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาถือว่ามันเกิดมาจากอนุสัญญา Human Rights ก็คือการคุ้มครองสิทธิเด็กจึงเกิดมาเป็นพรบคุ้มครองเด็กนะครับ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาจะตีว่าผู้เสียหายคือรัฐ ครับ เข้าใจไหมพอผู้เสียหายเป็นรัฐจะต้องมีเจ้าพนักงานอัยการเข้าเป็นโจทย์ร่วมทุกคดีถ้าใช้พรบนี้ตัวนี้ ครับ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยกับพี่เหมียวเนี่ยทนายเหมียวเนี่ย ก็เลยคุยกันว่ายังไง สรุป ครับ ได้ข้อสรุปว่ามันมีการอันนี้ผมต้องพูดก่อนว่าเจ้าพนักงานอัยการเนี่ย สอบติดก็ยาก แต่อยู่กันไม่ค่อยทน ครับ ในส่วนของน้องเนี่ย รู้สึกจะมีการอัยการลาออกตั้งประมาณ3 คนนะครับ มันเลยทำให้ช้า มันก็แปลกจริง ๆ นะอัยการเปลี่ยน3 คนคดีเดียว ก็เลยทำให้คดีเนี่ย มันยังขึ้นช้ากว่าปกติ เพราะว่าเราต้องเข้าใจด้วยปัญหาการทำงานของสายงานเนาะว่าคนนี้ออกแล้วก็กว่าจะส่งเวรกันใช่ไหมแล้วต้องมานั่งทำสำนวนอะไรแบบเนี้ย แต่พอทนายเหมียว เหตุผล ส่งทนายเหมียวไปปุ๊บไม่ลาออกแล้วก็คดีเดินได้ ก็แปลกดี ผมแค่ตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลกดี ก็เลยทำให้ทีนี้ก็เลยว่าทำไมเหตุผลของคดีทางน้องผู้หญิงก็เลยขึ้นช้า แล้วก็ประกอบกับอีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้ทางคดีที่ศรีสะเกษเนี่ย ผมไปชนะมาแล้วไงทีนี้พี่บวมเขาก็ร้อนนี่เขาก็ร้อนดีว่าไม่เป็นไปตามแผนอันนี้คือสถานการณ์เราคือตอนนี้เราชนะศาลชั้นต้นแล้วถูกไหม เราไม่ใช่ครับ อันนี้เราชนะในส่วนของคดีที่เราเป็นจำเลย ที่โดนฟ้อง ที่เขามาฟ้องว่าแบบไปหมิ่นเขาหาว่าเขานู่นนี่นั่น ที่เขาฟ้องมาเราชนะ อันนี้ โอเค หลุดแล้ว ใช่แต่ว่าของฝั่งเราฟ้องเขายังไม่ถึงศาล โอเคแต่ของเรายังคุยกับอัยการอยู่ที่บอกว่ามันมีการเปลี่ยนผ่านอัยการ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไรแต่ว่าเขาแจ้งมาว่าพอดีว่ามีเจ้าพนักงานอัยการลาออกไป3 คนไงอย่างที่พี่โลแจ้งให้ทราบว่าก็เลยให้พี่ทนายเหมียวเนี่ยเขาเป็นคนประสานเพราะเราแยกทีมนะตอนนี้ผมลืมบอกว่าแจ้งว่าผมไปทำคดีที่ศรีสะเกษส่วนของสุรินทร์เนี่ยพี่ทนายเหมียวเป็นคน cover เป็น back office ว่าเดี๋ยวเขาจัดการเองเชี่ย ครับ อันนี้คือตอนนี้คือแบ่ง2 ทีมนะ คืออย่างนี้แชทคือว่าเลิฟโทษทางท่านทนายเขาก็แบกมาหนักแล้วแล้วค่าใช้จ่ายไปกลับกรุงเทพสุรินทร์ผมก็เลยเอางี้ก็ทนายเหมียวก็ไปเลยแล้วกันมีอะไรก็มาเบิกสำนักงาน
ครับ ก็ทำไปเลย ก็ให้ทนายเหมียวไปแล้วตอนนั้นก็เหมือนท่านทนายหมาป่าก็โดนกดดันมาพูดจาแบบเฮ้ยมีแบ็คนะนู่นนี่ก็อย่างที่คุณได้ยินในคลิปเสียง อืม ผมก็เลยฝากทนายเหมียวไปแจ้งว่า เอางี้ผู้ชกผมอะไม่ต้องเป็นพี่บวม มึงเอาแบ็คมึงมาเลย มึงมาเลยแบ็คมึงเป็นใครมึงมาเลย ก็ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครมา จนเข้าคุกไปแล้วน่ะ ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ก็ตั้งแต่ทนายเหมียวไปทำก็ราบรื่นดีนะครับ ครับ ก็ที เพราะ นี้ ว่าเห็นว่าท่านทนายหมาป่าเขาแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมาก็เยอะแล้วก็เลยแบบ ให้ทนายเหมียวไปทำเป็นหลักเลยแล้วกันที่สุรินทร์จะได้มาเบิกที่สำนักงานง่าย เชิญต่อเลย ต่อจาก เราชนะ ผมไปทำชนะ แล้วทีเนี้ยในส่วนของผมที่คุณโรแจ้งว่าพี่เหมียวเขาก็ประสานเราเป็นแบ่งเป็น2 ทีม คือพี่เหมียวเขาก็จะเป็นแบ็กออฟฟิศในส่วนของทางคดีน้องผู้หญิง ก็คือแบบคอยดีลแบบทางเจ้าพนักงานให้ส่วนผมก็ไปตีฝั่งนู้นชนะมา ครับ ทีเนี้ยทางพี่เหมียวก็แจ้งว่าเดี๋ยวเนี่ยกำหนดขึ้นศาลมาแล้วนะคดีผู้หญิงขึ้นละแต่เป็นนักไก่เกลี่ยนะ นักไก่เกลี่ย ใช่ใช่แต่เผอิญมันมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งก็คือ ครับ วันก่อนขึ้นศาล1 วัน อยู่ดีๆก็มีรถตู้คันหนึ่งมาอยู่ที่บ้านน้องผู้หญิง หน้าบ้านน้องผู้หญิง ในรถตู้มีใคร แล้วเปิดออกมาเป็นกลุ่มคน BMI เกินประมาณ5 คน เชี่ยเป็นคนบวม5 คน มีไม่เกินมากแค่ไหนครับ50 75 100ก็เกือบ100 โลอยู่อะครับเป็น100 โลอะครับ มา5 คนเหรอ 5 คน มี แปลว่ารถคันนี้เฉพาะผู้โดยสาร5 คนเนี่ยขนมานี่คือเกินครึ่งตัน เชี่ย แล้วยางแตกไหมฮะ ยางเป็นไง น่าจะแบนอยู่นะครับ แต่อันเนี้ยคือผมก็ไม่ทราบว่าวันนั้นน้อง ครับ เจอแล้วผมไปทำภารกิจอยู่เดี๋ยวผมค่อยแจ้ง ครับ คือหลังจากที่คดีน้องขึ้นใช่ไหมก่อนวันขึ้นศาล1 วัน ครับ น้องก็ตอนนั้นน้องก็กำลังที่จะแบบอาการดีขึ้นเพราะว่าด้วยพอมีคนมาช่วย น้องก็เห็นแบบมีกำลังใจที่จะไปต่อ ครับ น้องเขาแบบสภาพจิตใจก็แบบ ที่ฆ่าตัวตายไป22 ครั้งมันก็ดีขึ้น ดีขึ้นโอ้โหนับจำนวนด้วย มันผมจำได้เพราะผมเบิกในศาลไง ต้องพูด เพราะมันจะต้องตามใบรักษาของแพทย์ไงผมก็เลยจำได้ คืออาการพวกเนี้ยพอมีการแบบพยายามจะย้ายเซิร์ฟอ่ะมันก็ต้องไปโรงพยาบาลมันก็จะมีเรคคอร์ดหมดฉะนั้นก็มันก็จะรู้ว่ากี่ครั้ง เชี่ยทำไป22 ครั้งนี่แม่งหนักหน่วงมากพี่จิตใจมึงโดนอะไรบ้างวะมึงต้องมานั่งแบบโอ้ก็อย่างที่บอกครับก็เขาก็เบ่งกล้ามใส่เยอะ คือเขาได้บอกรายละเอียดไหมว่าตอนที่คนที่นั่งรถตู้มาหาเนี่ยมาเจอกันแล้วเขาพูดอะไรบ้าง ก็หลังจากนั้นนะครับ คือตอนนั้นผมพูดก่อนนะผมพาน้องสกายแล็กซี่กลับบ้านที่เชียงรายเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับครอบครัวว่าน้องไปเจออะไรมาอย่าโกรธน้องนะอะไรนู่นนี่นั่นแต่ในส่วนเนี้ยผมอาจจะเล่าแตะได้ไม่หมดเพราะว่ามันจะไปอยู่ในคดีของน้องนะครับแต่ผมจะทำหน้าที่ก็คือแบ่งอย่างที่บอกว่าแบ่งทีมกันผมจะเป็นเชิงลุกส่วนพี่ทนายเนี่ยจะเป็นคนเฝ้าบ้านครับมองให้เหมือนโดต้าก็จะประมาณเนี้ยว่าผมจะเป็นแบบออกไปบู๊ไปแล้วก็นี่ก็พี่ทนายเดี๋ยวก็จะฟาร์มบ้านกันบ้านครับต่อมาก็คือหลังจากที่พวกนี้ลุกออกมาใช่ไหมคือสิ่งหนึ่งที่คนพวกนี้พูดขึ้นมาเขาพูดมาว่ากับน้องนะกับตัวน้องเลยนะครับเขาพูดว่าอันเนี้ยเขาพูดว่าจะอะไรกันนักกันหนาแค่ดูนมดูหีกันน่ะพวกมึงจะฟ้องทำไมฟ้องไปพวกมึงก็แพ้เนี่ยกูจะดูซิไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกทนายเนี่ยไอ้ทนายหมาป่าเนี่ยแล้วก็ไอ้ #eSport เนี่ยจะทำไม่ได้สักกี่น้ำเดี๋ยวเจอกันถ้าแพ้ขึ้นมานะกูจะฟ้องกลับให้หมดเลยนี่คือสิ่งที่น้องจำได้แล้วก็อยู่ในตัวน้องเลยผมขอ correct ประโยคนี้ครับประโยคที่ผมจำแม่น มันจะมีเงินสักเท่าไหร่กันมันจะช่วยพวกมึงไปได้สักกี่น้ำผมขออนุญาตใช้พื้นที่สื่อตรงนี้นะครับ
ฝากไปถึงท่านที่พูดประโยคนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นท่านไหน มีเงินหรือเปล่าไม่รู้ แต่ติดคุกไปแล้ว ถ้าท่านเก่งจริง ยิ่งใหญ่จริง ไปเอามันออกมาชกกับผมต่อได้ อันนี้คือผมก็เลยทีเนี้ย น้องก็เลยโทรมาหาผม แล้วผมก็เลยรีบโทรหาทนายพี่ทนายเนี่ยเพราะว่าผมอยู่เชียงรายไงผมลงมาไม่ทันอยู่แล้วอ่ะพี่เข้าใจฟีลไหมแบบว่าโอ้โหกูจะวาร์ปมาก็ไม่ได้อ่ะทีนี้พี่ทนายก็เลยทำการพาน้องแจ้งความแล้วก็ทำถอนประกันในพวกจำเลยพวกเนี้ยต่อไป ซึ่งแต่ผมก็เห็นใจนะศาลเขาก็เมตตานะบอกว่างั้นก็ไม่ถอนประกันแต่ห้ามเข้าใกล้บ้านน้องอีกอันนี้คือคำสั่งศาลนะเดี๋ยวนะผมขอเนี่ยถามเล็กๆครับแทรกคือไอเหตุการณ์ที่มีคนอ้วน5 คนเนี่ยมาพูดจาหมากับน้องเขาที่บ้านเนี่ยคือไงมันลงมาแล้วแม่งก็พูดแล้วแม่งก็ขึ้นรถกลับบ้านมาเยอะแบบหน้าที่ไม่มีแค่นี้มันทำอะไรบ้างคือการพยายามจะพูดคุยแล้วแบบน้องก็บอกกลับไปก็เลยเกิดมีการโต้เถียงกันขึ้นมาครับตามที่น้องเล่านะน้องก็ไล่กลับบอกคือต้องเข้าใจว่าอยู่ดีๆมีคนแบบเนี้ยใครก็ไม่รู้มันอยู่หน้าบ้านก็ต้องไล่ถูกไหมก็ไม่ได้ก็แค่ไล่แค่นั้นก็จบใช่แล้วก็อีกอย่างคือบอกก็คือน้องก็เคยเห็นหน้าพวกนี้ก็รู้ว่าอ๋อเป็นใครแล้วทำไมคือด้วยพฤติกรรมอีกวันเดียวเจอกันที่ศาลซึ่งศาลเป็นที่กลางอยู่แล้วคุณจะมาแบบทำแบบนี้ทำไมข่มขู่ก็แบบว่าต้องการแบบเบ่งกล้าบางที่ทนายบอกก็ภาษาทางการเรียกว่าเขาอ้างกับศาลเขาบอกว่าเขาไปเพื่อไก่เกลี่ยนะผมภาษาทางการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานน่าจะโดนเพิ่มเชี่ยแต่ทีนี้ศาลท่านมองว่ามันเป็นการเหมือนทะเลาะกันแล้วก็ทางนู้นเขาก็ยอมกลับโดยดีก็เลยเป็นการสั่งให้ห้ามเข้าใกล้บริเวณแทนแล้วก็เป็นการตักเตือนว่าทำอีกก็จะถอนประกันถ้าผมจำคำสั่งศาลไม่ผิดนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะวันนั้นคนที่ทนายเหมียวทำผมอยู่เชียงรายไงทีนี้ต่อมานะครับก็หลังจากก็จะเป็นในส่วนของกระบวนการพิจารณาแล้วก็จะเข้าคือผมก็เห็นใจคือศาลผมยอมรับนะศาลใจดีมากนะถ้าศาลสั่งไก่เกลี่ยทั้ง3 ครั้งนะครับแต่ทุกครั้งพวกผมไม่เคยได้พูดเลยใช่ไหมผมไม่ได้พูดเลยนะคืออีกฝั่งเขาพูดใส่ตลอดศาลท่านเขาถามว่าทางจำเลยเนี่ยเดี๋ยวผมพูดตามหลักการของทนายความเนาะว่าปกติแล้วเนี่ยทนายความเนี่ยเราจะต้องถ้าเราสมมุติเราเป็นฝั่งจำเลยเราก็ต้องพูดให้โจทย์โอเคกับเราถูกไหมครับแต่สิ่งที่ผมเจอในห้องพิจารณาทุกครั้งนะคำตอบที่ผมได้คือทางฝั่งนู้นเขาจะแจ้งมาว่าเขาขอจ่ายเยียวยาน้อง 10,000 บาทแล้วก็ต้องลบประวัติของพวกเขาออกจากอินเทอร์เน็ตให้หมดห้ามพูดถึงห้ามมีอะไรที่กล่าวถึงพวกเขาแล้วก็ทุกอย่างจะต้องจบที่นี่ห้ามพูดถึงต่อผมถามว่าถ้าคุณเป็นทนายความคุณจะไปต่อหรือคุณจะทำยังไงกับการข้อเสนอพวกทุกครั้งมันก็ต้องปัดตกข้อเสนอแบบว่ามีแต่มึงได้คนเดียวเลยทำไมมึงได้คนเดียวทั้งที่เป็นคนมาที่ผมถึงได้บอกศาลถึงได้เจรจาตั้ง3 ครั้งแต่ทั้ง3 ครั้งก็เหมือนเดิมแล้วผมไม่ได้พูดอะไรเลยผมกับทนายหมาป่า2 คนพูดแล้วมึงจะทำไมกูใช้สิทธิผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทนายในคดีกูพูดมึงจะทำไมพูดแล้วแต่ว่านี่เขาน่าจะไม่ได้ยินเขาอยู่ในคุกคืออันนี้คือพูดในกรณีว่าลักษณะเนี้ยนี่คือการต่อรองนะการต่อรองในคดีว่ามันทำให้เคสเนี้ยมันเลยต้องไปต่อขั้นสู่การสืบพยานครับนะครับผมเคสนี้มันเลยเป็นแบบนี้ก็คือต่อมาก็นั่นแหละแต่ทีเนี้ยคุณทุกคนจำได้ไหมมันยังขาดตัวละครอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมตัวไหนฮะตัวที่4ตอนนี้ผมมันมีอยู่4ใช่ไหมแต่ผมได้มา3ครับถูกไหมผมได้มา3แล้วนะครับต่อมาวันนั้นช่วงนั้นตอนที่ผมกำลังจัดการแล้วก็
อยู่อยู่ที่อยู่ที่ทางเชียงใหม่เนี่ย พอดีผมเนี่ยมีญาติอยู่แถวๆนั้น เพราะว่าผมคนจีนเนาะจะมีทั้งญาติทางตรงนี้แล้วก็เนี่ยคือผมก็จะติดต่องานได้ทั้งข้างเหนือแล้วก็ตรงภาคกลางผมจะสะดวก ครับ ก็ที่คุยกับพี่เหมียวที่แบ่งเป็นทีมกันผมก็เลยไปจัดการเรื่องหลังบ้านให้กับทางน้องสกายแล็กซี่ก็เลยพบว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่เยอะ แต่ตรงนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงเพราะว่ามันเป็นคดีของพี่ทนายเหมียวเขาผมจะไม่ขอแตะแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าน้องเนี่ยจากการที่ไปอยู่กับทางกลุ่มเนี้ยมันทำให้ตัวน้องเนี่ยมีหนี้ติดตัวมาถึง2 ล้านบาทประมาณ2 ล้านบาทจากหนี้ภาสกรได้ยังไงผมไม่ขอพูดถึงใช่ครับผมครับ เดี๋ยวผมเล่า อันนี้ของสำนักงานเราเดี๋ยวเราเล่า ครับ นี่คุณทำตามมารยาททนายมากๆเลยเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเล่า ครับ คือหลังจากตรงนี้คือผมพูดก่อนว่าตอนนี้ผมก็ดูแบ็กออฟฟิศแล้วก็ส่งข้อมูลต่อให้ทางพี่ทนายเนี่ยเขารับผิดชอบในส่วนคดีตรงนี้โดยตรงเนาะก็จะต้องแบ่งว่าผมเป็นอันนี้คือผมเป็นเหมือนกับเป็นแบ็กออฟฟิศให้เขาส่วนเขาเป็นเชิงลุกนะครับผมต่อมาหลังจากที่จัดการให้น้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วปรับความเข้าใจน้องได้กลับมาอยู่กับครอบครัวแล้วเนี่ยครับน้องเขาก็เลยต่อมานะไอตัวจ็อกเกอร์ผมมาอีกแล้วไอ้ลัตเตอร์ไอ้ตัวจ็อกเกอร์ผมมาแล้วพี่ทนายครับมีคนอยากคุยกับพี่ครับคือเป็นคนที่4เหรอใช่ครับผมก็บอกก็ถามเขาเป็นใครบอกเขาเป็นพระครับผมคนที่4เป็นพระใช่ครับผมมาเกี่ยวอะไรกับตอนที่อยู่ที่นี้ไม่ใช่พระบอยใช่ไหมผมว่าไปดูคำพิพากษาได้เลยเป็นพระจริงๆคือเป็นพระตั้งแต่ก่อนที่อยู่ในกลุ่มหรือว่าอยู่ในกลุ่มแล้วสำนึกผิดเลยไปบวชอยู่ในกลุ่มแล้วออกมาเป็นพระโอเคโอเคโอเคเข้าใจครับก็คือตอนแรกก็บอกทำไมมาคุยไม่ได้พอดีเขาบิณฑบาตอยู่ครับผมก็เอาชิบหายแล้วเอาตัวอะไรมาให้กูอีกเนี่ยครับทีนี้ก็เลยได้คุยพอคุยปั๊บทุกคนจำพี่ต้นได้ไหมพี่ต้นรุ่นที่1ที่เป็นคนญี่ปุ่นพี่ต้นรุ่นที่1ใช่ป่ะที่ฝากมรดกเอาไว้ใช่ใช่ครับทุกคนจำพี่ต้นได้เนาะจำได้แล้วพี่ต้นเนี่ยเขาพูดเขาสนิทกับพระองค์เนี้ยพระคนเนี้ยพระองค์เนี้ยเมื่อก่อนก็คืออยู่ในกลุ่มนี้แหละครับแล้วมีหน้าที่คอยเป็นคนไปหารูปลับเฉพาะของแต่ละคนตามคำสั่งที่ได้รับมาเชี่ยคือก่อนที่จะมาเป็นพระเนี่ยรับคำสั่งมีคำสั่งมาบอกว่าชอบน้องคนนี้ไปหาของลับน้องคนนี้มาให้หน่อย what ใช่ครับอาชีพเหี้ยอะไรวะเนี่ยหน้าที่เป็นโคตรเหี้ยเลยลองเทียบ2 คดีว่าลองเทียบสิ่งที่ผมพูดและคดีที่เราอยู่กันใน Discord เราอยู่กันใน Discord แล้วผมบอกว่าเฮ้ยพี่บิ๊กสมมุติพี่บิ๊กเป็นคนนั้นพี่บิ๊กผมอยากดูกระเจียวพี่บวงทำไงก็ได้ไปหลอกถ่ายรูปกระเจียวพี่บวงมาดูหน่อยอย่างนี้เหรอประมาณนั้นครับผมแล้วพี่บิ๊กก็รับเรื่องแล้วก็มาหลอกผมก็ทำทุกวิถีทางในการเอารูปให้ได้ต้องเอากระเจียวไปให้หัวหน้าให้ได้มิชชั่นมาแล้วใช่ครับผมมึงแต่อันนี้คือที่พี่โลพูดเนี่ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าเป็นโรลเพลย์แต่ในหลักฐานจริงจะเป็นแชทก็คือพยายามไปตลอดมาจริงๆใช่ซึ่งผมก็เลยขอดูแชทหน่อยครับพระก็เปิดแชทให้ผมดูพระยอมสรุปไปมาเขาต้องยอมสิครับเพราะเขาต้องเป็นพยานครับครับผมคือพอสรุปเนี่ยปุ๊บผมดูแชทผมก็เกิดข้อสงสัยว่าทำไมวิธีการและพฤติกรรมเนี่ยมันเหมือนกับที่น้องโดนเลยวะเหมือนกันทุกอย่างเลยใช่แชทมันแปลกๆแล้วก็ใช่ครับผมแล้วก็มันจะมีอยู่แชทหนึ่งครับแชทเนี้ยจะเป็นแชทที่เอาไว้สั่งงานพระโดยเฉพาะพี่ต้นเป็นคนสั่งโดยตรงเผอิญผมมีข้อสงสัยข้อหนึ่งผมเลยถามว่า
ำไมแชทนี้ถึงมี3 ตัวตน คุยกับพระครับผม มีใครบ้างครับ มีพี่ต้น พี่บวม พี่เหนอ อ้าวคือเป็นแชทกลุ่ม อ้าวทำไมถึงมี3 คนน่ะ แล้วก็มาคือใช้เฟซบุ๊กเฟซเดียวคุยกับคนเดียวนะ แสดงว่า ครับ ทุกคนต้องรู้รหัสและใช้ร่วมกันได้ อ๋อ ถูก คือ ไหม เป็นแชท Facebook ใช่ 2 ไม่ใช่ ใช่ แชทกลุ่ม แต่ว่า ไม่ ไอ้ ใช่แชทกลุ่ม Facebook ครับ ที่มาคุยกับพระเนี่ย ก็คือบอกว่า เฮ้ย วันนี้บ่วงมาคุยนะพระ อีก ใช่ วัน ครับผม อีกวันหนึ่ง เห็ บ น อก ไหม เฮ้ย บิ๊กมาคุยนะพระ อีกวันหนึ่งบอก เฮ้ย นี่จันเลสนะ ใช่ครับ พระ ผม พระ เป็น ก็ ลัก เลย ษณะนั้นครับผม พระเลยเริ่มงงแล้ว โอเค พระไม่งงครับ เพราะว่า อ่า พระรู้อยู่แล้วว่า อ๋อ แชทเนี้ย อ๋อ คน ใครเป็น ที่ ใคร จะเข้ามาใช้ได้มีใครบ้าง โอ้ โอเค เชื่อว่าเป็นครั้งวงในสุดแล้วว่าไอ้พระเนี่ย อ่า เออ เพราะ แต่แล้ว ฉะนั้ ผ น ม พ ก็ ระ เลย ก็ ถาม เลยต้อง อ้าว เลื แล้ อ ว กระหว่างกลับไปจำวัดกับไปเรือนจำ มีระหว่าง วัดกับเรือนจำต้องเลือกนะ แต่ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมพระเขาอ่อนกว่าผมเนาะผมก็บอก ครับ แล้วทำไมพระต้องทำล่ะ ในเมื่อ มันเป็นแบบเนี้ย มันก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูกไม่ใช่หรอ ครับ พระเขาก็บอกว่าผมโดนพี่ต้นน่ะ สั่งครับ เพราะพี่ต้นเขามีอำนาจเขาจะทำร้ายผมถ้าผมไม่ทำ เพราะว่าพี่ต้นเขาเคลม คือถ้าใครจำ อ่า ได้ พี่ต้นค ใช่ นญี่ปุ่น ครับ ที่ทิ้งมรดกไว้เนี่ยเคลมว่าเป็นคน ใช่ ที่หน้าตา ใช่ ดี ค ร รับ วย ผม แล้วก็มีอำนาจ เขาก็ เยี่ยม ก ไป ลั เล ว ย ใช่ครับผม เยี่ยมเลย อ่า อ่า แต่แค่ชอบเด็ก คอสเพย์ ครับ อายุ ผม ต่ำกว่า เขาก็ เฉย ชอบเด็ก เป็นข้อเสียเล็กๆน้อย อืม ทีเนี้ย ค ผ รั ม บ ก็ได้ครบ4 คนแล้วใช่ไหม ครับ คราวนี้ก็จบละในส่วนเนี้ยคือเราพร้อมที่จะลุยเต็มที่ละ ครับ เราพร้อมที่จะลุยเต็มที่ละนะครับ ผมขอเสริมตรงนี้นิดนึง ๆ ครับพี่ จริง ๆ ไอ้หมดเนี่ย ถ้ามันคนละคนกันหมดเลยอ่ะเผลอๆโดนข้อหาอ้างยี่นะ ใช่ แต่ ค ป รับ ระเด็นคือ กี่คน แม่งเป็นคนเดียวกัน อ๋อ คือถ้าแม่งคนละคนกันหมดจริงๆอ่ะเผลอๆโดนอ้างยี่ซ่องโจรละเพราะว่ามีแบ่งงานกันทำแล้วก็เพื่อจุดประสงค์ที่มันผิดกฎหมาย โอ้ แต่ว่า อ้างยี่นี่มันขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ อ้างยี่ ถึจะโดน โทษสูงสุดประหารชีวิตเลย จะมี ไม่หมาย คน ถึงว่า ต้องเป็น ต้องมีคนกี่คน ไม่ใช่อ้างยี่เนี่ย มันในข้อกฎหมายคือจะต้องเป็นมีลักษณะเป็นสมาคมลับครับ มันจะต้องมีแบบมีหัวหน้าผู้กระทำ ใช่ อะไรแบบนี้มันคือไม่ มันคือ ไม่ได้ดู organized จำนวน crime หลัก ครับ คือ มันคือ พฤติกรรมเป็นหลัก organized ครับ crime อะ อ๋อ ซึ่งอันเนี้ยมันมีหัวหน้า มีคนสั่งการ มีลูกน้อง มีคนแบบ อ่า ออกไปทำชั่วไปพยายามจะขอดูเจียวพี่บวงเอามาให้หัวหน้าดู อันนี้มันถ้ามีการแบ่งงานกันทำเป็นสายงานอย่างเงี้ย เข้าอ้างยี่ แต่พอดีมันไม่ได้มีสายงานจริงไงมันเป็นแบบร่างแยก อ้างยี่ถ้าเป็นภาษาคนปกติก็คือ แก๊ง องค์กรอาชญากรรม องค์กรอาชญากรรมแต่ว่าอ้างยี่มันเป็นเหมือนภาษาจีนเขาเลยใช้คำนี้ที่เมื่อก่อนมันเป็นแก๊งคนจีนใช่ไหมฮะ ใช่ อันนี้ก็เสริมเป็นเกร็ดไว้เชิญพี่หมาป่าต่อเลย ครับ ก็สรุปแล้วเนี่ย พอทีเนี้ยเราก็ได้ครบองค์ครบตัวหมาของเราครบละแล้วครบองค์ประกอบละ เราพร้อมขึ้นศาลละ ใช่ครับผม ทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็เหลืออย่างเดียวเหลือตีอย่างเดียวละไม่แคร์ละเพราะเรายังไงก็ตายอยู่แล้วผมกะอยู่แล้วว่าคุยกับทางพี่ทนายเหมียวกับทางคุณโลแล้วว่าโอ้ยหลักฐานที่เราวิงเนี่ยไงก็ตายคาครอบขอให้มันขอให้มันยอมสู้เถอะแล้วเขาก็ยอมสู้จริง ซึ่งในวันพิจารณาเนี่ยวันนั้นเนี่ยอันนี้ผมขอพูดนะว่าก็ศาลท่านก็ยังเมตตานะผมพูดตรงๆนะศาลท่านก็ยังเมตตาจำเลยทั้ง2 คนนะครับท่านพูดมาวันนั้นนะผมมาเบิกความตั้งแต่9 โมงจนถึง4 ทุ่มคนเดียววันเดียวนะครับผมขึ้นสืบเพราะว่าพี่ทนายเหนียวบอกเดี๋ยวเอาไปคนไปหาข้อมูลมาได้เราโซโล่เลยแล้วเดี๋ยวเขารอซักค้านจำเลยครับเราแบ่งหน้าที่กันทำอยู่แล้วทีนี้ผมก็เลยเบิกไปเลย9 โมงจนถึง4 ทุ่มครับแล้วศาลท่านก็ก่อนจะเลิกศาลท่านก็พูดมาติ่งนึงว่าจำเลยวันเนี้ยศาลก็ฟังมาทั้งวันแล้วจำเลยก็ได้เห็นพยานหลักฐานทุกอย่างหมดแล้วศาลว่า
จำเลยไปคิดดีกว่าไหมว่าจะทำยังไงต่อ อันนี้เอาพูดตรงๆนะผมมองว่าศาลท่านใจดีนะท่านแต่ท่านน่ะด้วยวุฒิภาวะด้วยวิชาชีพ เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะชี้ชัดอะไรได้ แต่ถ้าคือเป็นเราอ่ะ ถ้าเราฟังแบบนี้พวกพี่จะรู้สึกยังไง ก็รู้สึกว่าต้องทบทวนตัวเองแล้ว เข้าใจอยู่แล้วว่าศาลเขาไม่สามารถพูดเข้าข้างได้ว่าเฮ้ยจำเลยถ้ามึงไม่สารภาพมึงไม่ยอมเนี่ยมึงแตกแน่นะมึงควรไม่ได้ใช่ถูกว่าศาลน่ะได้แต่แบบรับฟังพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายแล้วก็ออกคำตัดสินลงมาแต่ว่าจะมาเดินมาบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงไม่ยอมเขามึงแตกแน่เขาพูดไม่ได้มีสิทธิ์พูดแบบนั้นใช่ไม่ได้ก็เรียกว่าไกด์เต็มที่แล้วจรรยาบรรณวิชาชีพพูดแบบนั้นไม่ได้แต่ว่ามันก็มีคนฟังไม่เข้าใจเว้ยมันไม่เข้าใจไงมันมีคนไม่เข้าใจทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไปต่อเดี๋ยวผมขอเฉลยอะไรหน่อยครับพี่ต้นเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณรู้ไหมทำไมพระถึงต้องแตกออกมาจากกลุ่มนี้เพราะอะไรฮะก็คือพระไปรู้ตัวว่าพี่ต้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นร่างปลอมถูกต้องครับเป็นร่างหนึ่งของพี่บวมก็คือเป็นแค่อิลูชันที่เสกมาแล้วมันหมดเวลาหรือยังไงครับพระเข้าไปรู้มาได้ยังไงว่ามันไปโป๊ะเพราะว่าไปดันไปจีบหญิงคนเดียวกันแล้วมีประเด็นกันคือพระกับพี่ต้นไปจีบหญิงคนเดียวกันใช่ครับผมแล้วพอทะเลาะกันแล้วรู้ตัวได้ไงฮะว่าพอทะเลาะกันปุ๊บปรากฏว่าเป็นก็ผมนึกสงสัยหลายรอบแล้วคือแบบว่ามันอีกประเด็นหนึ่งคือผู้หญิงบนโลกนี้มันมีอยู่แค่ 4-5 คนเหรอว่าทำไมมันจีบคนเดียวกันบ่อยจังวะไม่ก็ผมต้องชี้แจงก่อนว่าในกรณีเนี้ยมันด้วยความที่ทางฝั่งนู้นเขาจะโกหกแต่ละคนแต่ละเรื่องใช่ไหมครับแล้วสมาชิกตรงเนี้ยมันมีการเปลี่ยนผ่านหมุนเวียนกันตลอดครับก็คือพระก็ไปดันมาเจอเขาก็ไปคุยกันทำไมพี่ถึงออกจากกลุ่มนี้ไอ้นี่ก็เล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้สรุปไปมาจนได้ข้อเท็จจริงว่าพี่ต้นเนี่ยก็คือคนนี้เหรอก็เลยทำให้เกิดปัญหาแตกแยกกันออกมาสรุปก็คือมรดกที่ญี่ปุ่นนี้ก็ไม่มีไอ้หน้ารอเมื่อกี้ที่เอาขึ้นมาให้ก็ไม่มีตัวตนจริงเป็นรูปที่ไปเอาของอื่นมาครับผมไม่ใช่ไม่มีตัวตนจริงรอรวยควยใหญ่ไม่มีนะเป็นแฟนทอมแลนเซอร์อัพร่างแยกมาเต็มวิ่งเข้าไปลุมผู้หญิงคนเดียวกันลุมเทเกอร์โอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอให้พี่บิ๊กไปเปิดสไลด์อีก3แผ่นที่เหลือหน่อยฮะนี่คือผลของคดีละหลังจากที่เราในเมื่อศาลท่านเตือนแล้วนะศาลท่านก็ไกด์แล้วนะว่าควรจะไปยังไงนี่คือผลของการกระทำของพวกเขาครับผมผลของคำพิพากษาคดีครับให้ผมอ่านเลยไหมอ่านเลยครับผมโจทย์ครับอ่านเลยครับโจทย์ที่1นางสาวดอโจทย์ที่2เจ้าพนักงานอัยการจำเลยที่1ที่บอกว่าเจ้าพนักงานต้องเป็นโจทย์ด้วยเสมอใช่เพราะว่าเป็นคดีแผ่นดินจำเลยที่1เป็นอาญาแผ่นดินจำเลยที่1นายเนอร์เฮ้ยมันเขียนอย่างนี้เลยเหรอหรือว่าไม่ใช่นี่เราสรุปไม่อันนี้คือผมย่อมาอันนี้คดีสมมุติสมมุติจำเลยที่1นายเนอร์จำเลยที่2นายบวมนะฮะจำเลยที่1และ2นั้นได้ร่วมกันใช้ Facebook ที่ปรากฏตามที่โจทย์ที่1และ2กล่าวอ้างซึ่งเป็นไปตามคำเบิกความของพยานโจทย์ทั้ง4ปากและพยานหลักฐานแวดล้อมประมาณนี้ในหลักฐานแชทการสนทนาระหว่างโจทย์ที่1และจำเลยทั้ง2นั้นปรากฏข้อความดังนี้พี่เป็นเรื่องรสนิยมเกี่ยวกับเซ็กถ้ารับได้พี่ก็โอเคหมดละใส่นมเองไม่ได้หลอกดูขอเลยต่างหากถ่ายมันวนดูซ้ำได้ในบางโอกาสที่เราไม่ได้คอกันก็ยังดีก็ยังได้อะไรวะเนี่ยพี่ใส่อินเนอร์หน่อยดิอีกอย่างพี่เป็นคนไม่ค่อยว่างก็ต้องให้ถ่ายให้ดูแหละอยู่ไกลกันคงเย็ดได้ก็ต้องถ่ายให้ดูสรุปโอเคไหมที่ให้ถ่ายแปลกๆที่พี่บอกชอบให้ถ่ายอะไรแปลกๆก็เช่นตบหน้าตัวเองส่งมาให้ดูงี้หรือพี่ไปเจออะไรมาก็อยากให้เราทำแบบนั้นพี่ชอบหาอะไรแปลกๆให้เรายัดเข้าไป
คือไม่ใช่แบบเยอะๆนะแค่อันเดียวหรือ2อันตามที่พี่บอกก็พอประมาณนี้ซึ่งเมื่อพิจารณาประกอบกับเอกสารแชทการคุยที่โจทย์ที่1และ2อ้างนำสืบซึ่งปรากฏว่าโจทย์ที่1ได้หลงเชื่อและกระทำการส่งรูปอนาจารของตนไปให้กับจำเลยทั้งสองจริงเหตุเกิดขึ้นจริงตามคำเบิกความของพยานโจทย์ทั้ง4ปากซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่พักอาศัยอยู่ร่วมกันกับจำเลยทั้งสองและเคยร่วมกันทำงานในช่อง YouTube ที่จำเลยที่1และ2นั้นดำเนินการอยู่จริงในส่วนที่จำเลยที่1และ2ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและอ้างว่าไม่ทราบว่าโจทย์ที่1นั้นอายุยังไม่ถึง18ปีนั้นฟังไม่ขึ้นด้วยหลักฐานที่ปรากฏในแชทดังกล่าวที่โจทย์ทั้งสองอ้างนั้นโจทย์ที่1ได้ส่งรูปตารางเรียนปรากฏข้อความว่าเป็นเอกสารของนักเรียนชั้นปีการศึกษามัธยมที่5อีกทั้งยังได้โพสต์บอกอายุของตนเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน2563ซึ่งเป็นโพสต์สาธารณะว่าโจทย์นั้นอายุ17ปีอีกทั้งในระหว่างที่แชทคุยกับโจทย์ที่1ได้ส่งรูปและวิดีโอคลิปว่าตนเองนั้นกำลังอยู่ที่โรงเรียนกำลังทำกิจกรรมต่างๆอยู่ทั้งบางช่วงก็เป็นการถ่ายรูปกิจกรรมที่กระทำให้วันนั้นตอนอยู่ที่โรงเรียนด้วยทำให้คำกล่าวอ้างของจำเลยทั้งสองนั้นไม่อาจรับฟังได้ก็คือชัดเจนว่าคำพูดสิ่งที่เขาพิมพ์ไปเนี่ยมีความแบบล่อแหลมขนาดไหนแล้วก็ยืนยันว่าถ้าพูดในทางกฎหมายเนี่ยคืออันนี้คือชักจูงให้ทำแล้วนะครับก็คือตามตัวบทเลยชักจูงให้ผลิตสื่อลามกเด็กเลยแล้วมาบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ด้วยอันนี้คือหน้าแรกเพราะว่าด้วยตามข้อเท็จจริงเลยนะเห็นหมดเลยนะใช่ไหมว่าให้ทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้ตามข้อกฎหมายเป๊ะเลยนะผมไม่มีอันไหนกลั่นแกล้งเลยนะคือเข้าเต็มทุกอันหมดแล้วก็น้องก็ชัดเจนว่าอายุ17ปีแบบสามารถตรวจสอบได้น้องก็บอกว่า17อะไรประมาณนี้2ประเด็นโอเคถูกต้องครับผมสไลด์ต่อมาอันนี้คือในส่วนเนี้ยก็จะเป็นอีก2ศาลเนาะก็จะประมาณนี้แล้วก็เนี่ยอันสไลด์สุดท้ายจะเป็นศาลสุดท้ายที่เพิ่งลงมาอันนี้คือทนายใส่มาให้ก็คืออันแรกศาลชั้นต้นแล้วอันนี้อุทธรณ์แล้วก็อันนี้ฎีกาเหรอไอ้1 กับ 2เนี่ยคือ1 กับ 2เนี่ยคือชั้นต้นกับอุทธรณ์รวมกันเพราะว่าคำพิพากษามันไม่ได้เปลี่ยนไปครับก็เหมือนเดิมก็คือขึ้นมากี่ครั้งก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมยืนเป๊ะไอ้นั่นก็เถียงแบบเดิมไอ้เราก็ยืนแบบเดิมแล้วผลคำตัดสินก็เหมือนเดิมผมขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดนึงนิดหน่อยก็คือตอนชั้นฎีกาเนี่ยอันคือสไลด์สุดท้ายฮะก่อนที่จะไปฎีกาขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดนึงครับคือว่าในคดีโดยปกติแล้วโดยปกตินะมันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่แต่ว่าเอาโดยปกติแล้วครับข้อเท็จจริงจบที่ศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาสู้กันด้วยข้อกฎหมายความหมายก็คือถ้าสมมุติว่าผมไปต่อยหน้าพี่บ่วงครับพี่บ่วงโดนเนี่ยแล้วโดนฟ้องศาลบอกว่าผมพิจารณาแล้วผมต่อยหน้าพี่บ่วงจริงลงโทษผม1 2 3 4ครับติดคุกเท่านี้แล้วพอไปชั้นอุทธรณ์แบบผมว่าผมจะสู้ผมไปชั้นอุทธรณ์ผมไปบอกว่าผมไม่ได้ทำเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าข้อเท็จจริงจบแล้วพิสูจน์กันมาแล้วบ่วงจริงครับข้อเท็จจริงเป็นอันสิ้นสุดตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้วศาลอุทธรณ์เนี่ยผมต้องไปสู้ว่าไอ้ที่ท่านให้ผมติดคุก10 ปีเยอะไปตามกฎหมายมันต้องเข้าข้อกฎหมายข้อนี้มาตรานี้ผมควรจะติดคุกแค่เดือนเดียวไปสู้อะไรกันอย่างนั้นในข้อกฎหมายหรืออ้างฎีกาอะไรมาสู้แต่ไม่ใช่ไปบอกว่าเฮ้ยศาลชั้นต้นตัดสินให้ฉันผิดว่าฉันไปต่อยหน้าพี่บ่วงแล้วศาลอุทธรณ์ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำไม่ได้อันนี้รับฟังไม่ขึ้นศาลไม่รับฟังนะแล้วไอ้ที่เขาไปสู้เขาสู้แบบนี้ไหมเขาสู้แบบไหนเนี่ยไอ้ฝั่งของทางฝั่งโน้นเนี่ยเขาสู้มาว่าก็สู้ประมาณอย่างที่บอกว่าควรได้ลดโทษแหละครับแต่ก็อ้างว่าไม่รู้ว่าอันนี้ผมให้เป็นข้อเท็จจริงก่อนนะไม่ว่าคุณจะอ้างว่าคุณรู้หรือไม่รู้เรื่องของอายุของเด็กก็ตามยังไงศาลจะดูแค่ว่าศาลวันที่เกิดเหตุอายุของเด็กเกินจริงหรือไม่เท่านั้นไม่ว่าคุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้ศาลไม่รับฟังนะเพราะฉะนั้นแต่เขาก็ยังอ้างมาอยู่คือต่อให้พิสูจน์ได้ว่าไม่รู้จริงๆศาลก็ไม่รับฟังก็ไม่รับฟังเพราะมันถือว่าคุณจะต้องดูว่าเอ้ยคุณจะต้องเขาเหมือนกับเซฟตัวเองว่าคุณจะต้องเคลียร์นะว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เป็นยังไงอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าขอแตะหน่อย
ขออนุญาตสอบถามเป็นกรณีเคสตัวอย่างที่หลายๆคนก็ทราบของพ่อใหญ่บาสอันนี้ยกตัวอย่างมาเฉยๆนะก็คือเราในส่วนของพ่อใหญ่บาสเนี่ยถามว่าผมตามแล้วนะศาลชั้นต้นลงนะลงว่าประกันตัวออกมาสู้คดีนะเพราะว่าลงนะโดนนะถึงแม้ลงจับสั่งจำคุกนะเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไงเขาไม่สนนะเขาดูวันจริงว่าวันที่คุณอยู่กับเด็กเขาเป็นเด็กหรือเป็นหรือเกิน18อ๋อไม่ว่าเขาจะอ้างว่าเข้าไปในผับไปเจอกันในผับที่ต้องอายุมากกว่า18ถึงเข้าได้เขาไม่รู้อันนี้อ้างไม่ได้เลยอ้างไม่ได้ครับเราถึงได้บอกว่าเราจะต้องเซฟตัวเองว่าไอคนที่เราคุยด้วยอยู่อะไรเงี้ยเนี่ยอายุถึงไหมแต่อย่างที่บอกว่าทำไมศาลถึงวินิจฉัยเรื่องเกี่ยวกับอายุของเด็กไว้ชัดเจนมากว่าทั้งเรื่องอยู่โรงเรียนทั้งเรื่องมีการโพสต์เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบต่อสู้กันว่าไม่รู้ไงแต่นี่คือมันเถียงไม่ออกละผมมีคำถามมาครับผมถ้าสมมุติว่าผมถ่ายคลิปไว้เลยตอนที่ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้อายุเท่าไหร่ผมถ่ายคลิปไว้ก่อนบอกว่าขอดูบัตรประชาชนหน่อยแล้วในคลิปก็เห็นเลยว่าน้องผู้หญิงเขาควักบัตรประชาชนมาแล้วดูวันเดือนปีเกิดแล้วเนี่ยเกิน18แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าเป็นบัตรปลอมคือผู้หญิงยังอายุไม่ถึง18แล้วก็ถ้ากรณีนี้ก็ต้องดูผลวินิจฉัยของศาลว่าศาลมองว่าเด็กคนเนี้ยก็ต้องไปสู้กันเรื่องเจตนาว่าเขาเป็นยังไงแล้วเรารู้เห็นแค่ไหนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับที่บ่วงว่ามันจะเป็นถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่รู้แต่คุณมันก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลอยู่ดีมันเป็นความละเอียดอ่อนเป็นเคสแปลกที่ยังไม่มีก็ยังไม่รู้สู่กระบวนการครับโอเคเข้าใจก็คือใครเคยดูไอ้ Family Guy ไหมไอ้ที่ Quake Mine ที่มันชอบแบบไอเนี่ยแล้วก็ไปพูดกับว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้วมันอัดเสียงที่เป็นมุกแก๊กอันนี้คือในอเมริกาก็จะมีปัญหาลักษณะนี้อยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีมันเป็นเรื่องเจอกันบ่อยมากยิ่งในอเมริกาหรือว่าต่างประเทศนี่สูงมากเรื่องนี้ครับผมโอเคแล้วเราจะให้ผมอ่านหน้าดีกาได้ไหมหรือว่าไม่ต้องเลยที่คือเราเรื่องดีกาเลยก็ได้ครับหน้าดีกาเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วฮะอ่านนะอ่านใช่ไหมหรือข้ามนะงงอ่านเพราะว่ามันมีมุกมันมีฮาอยู่มีฮาอยู่นะโอเคในส่วนของซึ่งไอดีกาเนี่ยเพิ่งจบไปไม่นานมานี้แล้วตัวโอเมื่อวันที่22เนี่ยฮะเมื่อวันที่22เมษาที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการปิดฉากส่งทั้งพี่บวมและพี่เหนอเข้าไปในเรือนจำเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมฮะครับผมโอเคก็คือพอศาลทุบปุ๊บว่ามีความผิดจริงตำรวจก็ใส่กุญแจมือเข้าเรือนจำเลยล็อกเข้าเลยแก๊ปเลยครับแก๊ปไปเลยครับผมไม่ได้กลับบ้านไปลาอะไรอย่างนี้เลยก็เรียกว่าเรียบร้อยจำเลยทั้งสองดีกาว่าจำเลยทั้งสองสำนึกผิดในการกระทำความผิดของตนเองโดยถอนคำให้การเดิมที่เคยให้การปฏิเสธต่อศาลชั้นต้นและขอให้การรับสารภาพนี่คือเรียกว่าเปลี่ยนนะวิธีการสู้มอบแล้วขออนุญาตเบรกตรงนี้นิดนึงครับจากที่พี่บิ๊กอ่านมานะครับจริงๆผมรู้พี่ปลดอยู่ในช่องแชทด้วยพี่ปลดอยู่ด้วยวันล่าสุดไปออกข่าวปลดบอกว่าไม่ได้ทำบอกว่าโดนกันแกล้งล่าสุดนี่คือเมื่อไหร่พี่ก่อนคำพิพากษาศาลฎีกาจะออกไม่เกินเดือนเขาเพิ่งไปออกรายการปลดมาแล้วก็พูดว่าประมาณเดือนที่แล้วแล้วทำไมในฎีกาถึงรับสารภาพไอ้เหี้ยคือนี่ผมตั้งข้อสงสัยเฉยๆโอเคอ่านต่อนะพี่เชิญอ่านต่อเลยครับพี่และได้วางเงินต่อศาลชั้นต้นเพื่อบรรเทาความเสียหายให้แก่โจทย์ที่1นับแต่วันพิพากษาศาลชั้นต้นจนถึงวันที่ยื่นฎีกาเป็นจำนวนเงิน 67,000 บาทและพยายามหามาชดใช้ให้แก่โจทย์ที่1ต่อไปจำเลยทั้งสองกระทำผิดครั้งแรกโดยรู้เท่าไม่ถึงการไม่คำนึงถึงผิดชอบโทษนี้ทำมาหากินโดยสุจริตเลี้ยงครอบครัวเห็นว่าวันที่6ธันวาคม2565จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธโดยไม่เคยถอนคำให้การเดิมที่เคยให้การปฏิเสธต่อศาลชั้นต้นและให้การรับสารภาพในชั้นฎีกาแต่อย่างใดการกระทำของจำเลยทั้งสองนั้นนอกจากเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้แก่โจทย์ที่1และครอบครัวแล้วยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยต่อสังคมเป็นการแสดงให้เห็นถึงความไม่สำนึกในสิ่งที่ทำพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงแม้จะได้ชดใช้ค่าเสียหายมาเป็นบางส่วนแต่การชดใช้ค่าเสียหายตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่จำเลยทั้งสองจะต้องรับผิดชอบต่อโจทย์ที่1อยู่แล้วการที่จำเลยไม่เคยรับโทษจำคุกมาก่อนหรือมีภาระเลี้ยงดูบุคคลในครอบครัวหรือมีเหตุอื่นตามที่อ้างมาในฎีกา
ก็ยังไม่เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะรับฟังเพื่อรอการลงโทษจำเลยทั้งสองที่ศาลอุทธรณ์ภาค3พิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยทั้งสองฟังไม่ขึ้นเรียบเรียงเขียนแอดทนายหมาป่าเพจโลนวูฟลอเยอร์เดี๋ยวผมขอชี้แจงข้อหนึ่งนะฎีกาเนี้ยเอาจริงๆฎีกาเนี้ยมันคือฎีกาที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เคยทำครับคือมารับสารภาพในชั้นฎีกามันจะเป็นฎีกาตัวเนี้ยจะเป็นฎีกาที่นักกฎหมายทุกคนได้ผ่านตาว่าการที่คุณฎีกาในชั้นฎีกาเนี่ยมันไม่มีความหมายมันไม่สามารถทำได้คุณจะทำต้องทำที่คุณสารภาพคุณสารภาพชั้นฎีกาไม่ได้ใช่จะต้องไปรับสารภาพคือก่อนสืบพยานในชั้นต้นเท่านั้นไม่งั้นคุณไม่ได้รับการลดโทษนะนี่คือที่มาส่วนที่2ของฎีกาเนี้ยใช่แล้วก่อนจะข้ามหัวข้อนี้นะที่บ่วงก่อนจะข้ามไปเรื่องต่อไปก่อนจะข้ามไปเรื่องต่อไปคือที่ให้สารภาพตั้งแต่ก่อนสืบพยานน่ะเพราะว่าถ้าคุณเคยได้ยินกันน่ะมันจะมีคำว่าเป็นประโยชน์แก่รูปคดีใช่ครับผมก็คือประเด็นเอาพูดภาษาชาวบ้านคือโอเคมึงสารภาพจะได้จบสักทีไม่มีใครเหนื่อยไม่เสียเวลาแต่ถ้ามึงสู้ก็คือมึงสู้แล้วไงคือมึงสู้ต่อให้มาสารภาพทีหลังแต่มึงสู้แล้วทุกคนเขาเหนื่อยแล้วมึงแบบมึงซ่ามึงสู้มึงต้องโดนแล้วมากับทำให้การยอมรับสารภาพทีหลังก็คือโดนอันนี้ประเด็นมันคืออยู่ตรงนี้คือคุณนะถ้าคุณสู้แล้วคือคุณไม่ได้ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีแล้วมันก็แปลกนะพี่ที่ทนายเขาแนะนำแบบเนี้ยมันบางทีทนายแนะนำแบบหนึ่งแต่ถ้าตัวความคำว่าตัวความคือตัวลูกความนะเขาอยากได้แบบนี้ถ้าตัวความบอกว่าเอ้ยไม่ยอมผมจะเอาอย่างนี้ทนายก็ทำอะไรไม่ได้ไงคือสุดท้ายแล้วทนายได้แค่แนะนำแต่คนตัดสินใจเขาจะเอายังไงคือลูกความเรื่องของเขาทนายบอกว่ามีแนวทางต่อสู้1 2 3 4ผมแนะนำให้คุณสารภาพวิธีที่3แต่ถ้าตัวความบอกว่าไม่เอากูจะสู้สุดใจใช้วิธีที่1ก็ทนายก็ทำอะไรไม่ได้แบะก็ต้องตามใจลูกความครับเนี่ยเราไว้เชิญคุณหมาป่าประเด็นต่อไปเลยก็อีกประเด็นหนึ่งนะที่เราจะได้ก็คือเรื่องค่าเสียหายจะเห็นได้ว่าศาลท่านจะสั่งชัดเจนนะว่าที่คุณจ่ายมามันไม่ใช่การเยียวยามันคือการใช้หนี้เพราะคุณต้องจ่ายหนี้อยู่แล้วแต่ทางเนี้ยถามว่าทำไมมันถึงเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะนักกฎหมายสมัยเนี้ยต้องแยกก่อนส่วนใหญ่จะแยกเรียกว่าค่าเยียวยากับค่าเสียหายเป็นหนี้คำพิพากษาออกจากกันไม่ได้ครับว่ามันคนละเรื่องกันก็อย่างที่ศาลตัดสินว่าไอ้ที่คุณบอกเป็นค่าเยียวยาเนี่ยจริงๆคุณเป็นหนี้เขาคุณต้องจ่ายเขาอยู่แล้วเพราะว่าสมัยเนี้ยจะมีทนายบางคนใช้ทริคเขาเรียกว่าทริคแปลกๆว่าแบบวางเงินไปให้เพื่อที่จะว่าเนี่ยวางเงินให้แล้วเยียวยาให้แล้วขอลดโทษได้ไหมขอรอลงได้ไหมแต่ศาลสมัยนี้เขาจะมองว่าเฮ้ยถ้ามึงเป็นหนี้เนี่ยการเยียวยาคือมึงยังไม่ทันมีหนี้เลยนะแต่มึงจ่ายก่อนอันนี้คือเยียวยาเข้าใจผมขออนุญาตเสริมเรื่องนี้คือไอ้เรื่องวางเงินเนี่ยก็คือคุณต้องวางตั้งแต่ก่อนที่คำตัดสินศาลชั้นต้นจะออกเหมือนแบบพอมาขึ้นศาลปุ๊บเอาเงินวางศาลเลยบอกว่าเนี่ยผมเอาเงินมาวางแล้วผมเยียวยาผมรับสารภาพผมวางเงินพร้อมวางสารภาพพร้อมวางเงินเยียวยาด้วยส่วนศาลจะให้ผมติดคุกกี่ปีแล้วจะรอลงไหมจะให้ผมแบบต้องชดใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ศาลท่านเลยแต่ว่าเนี่ยผมเอาเงินก้อนหนึ่งมาวางแล้วอย่างเงี้ยถึงจะเรียกเยียวยาแต่ถ้าคำตัดสินออกมาแล้วแม้แต่ศาลชั้นเดียวเงินที่คุณมาวางไม่มีผลใช่ครับผมอันนี้คือเป็นทิกเป็นสิ่งที่อันนี้ให้เป็นความรู้แชทหรือหลายคนให้เข้าใจนะแบบถ้ามีปัญหาขึ้นมาแล้วมีทนายมาอ้างเรื่องเนี้ยเราจะได้ไม่เสียเงินฟรีครับผมแล้วที่พี่พูดบอกว่าอะไรเรื่องมวยมันมีหลายยกนี่มันก็คือเป็นคำพูดของพี่บวมใช่ไหมที่ตอนนั้นยังไม่โดนแต่ว่าพอโดนไปแล้วเนี่ยโดนแล้วครับโดนแล้วโดนตอนศาลชั้นต้นถ้าจะไม่ผิดใช่ครับโดนตอนศาลชั้นต้นแต่ว่าคือผมมองว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาอาจจะต้องการคลิปอย่างที่ทางคุณโลบอกเนี่ยว่าเขาจะพูดตลอดว่าเขาถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายแต่ว่าผมมองว่าในมุมผมนะผมมองเขาต้องการคลิปว่าเขาไม่ผิดแล้วก็ให้ทุกคนสนับสนุนเขามากกว่า
น่าจะ เขา เป็น รู้ ลักษ ตัว ณะ แล้ว นี้ ว่า มากกว่า ถ้าสมมุติว่าไปสุดซอยเนี่ยยังไงเขาผิดแน่นอนแต่ว่าตอนเนี้ยคือเขาพยายามโกหก เพื่อให้คนที่ยังเชื่อเขาเนี่ย มาดูคลิปเขาแล้วเขาก็ยังสร้างรายได้อยู่ได้ ใช่ แบบ ครั นั้น บ เหรอฮะ ประมาณนั้นครับผม อันนี้คือ อัน ข้ นี้ อสัน คื นิ อ ษฐานผมนะ ผมไม่รู้นะไม่ยืนยันในข้อเท็จจริง อันนี้คือข้อ คือ สัน นอก นิษ จาก ฐาน มวย เท่า มันจะมีหลายยกอะนะครับ ก็คือ อันเนี้ยมวยเวทีแรก มวยลุมพินี จบ ครั ไป บ แล้ว3 ยก ลงไป ครั ก บ องทั้ง 3 ยก แต่ อื ว่าเดี๋ยว ม มีวันแชมเปี้ยนชิปต่อยต่ออีกที่ภาคเหนือ ก็คือจริง ๆ เขายังโดนคดีอื่นอีกที่ยังศาลยังไม่ตัดสิน ยั ใช่ งมี ครั อี บ ก อันนี้ทนายเหมียวส่งทนายเหมียวไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิปต่อนะครับ อันนี้คือรายการใหม่เลยนะ นอกจากมวยมีหลายยก มวยมีหลาย ไอ้ รายการด้วย ใช่ เดี๋ยว ใช่ เรา ไอ้ ต่อย เรื่ วั อง นแช ที่ มเปี้ยน ว่า ชิปต่อ ทำให้น้องเอิร์ธเป็นหนี้สรรพากร 2 ล้านหรือเปล่าครับ อันนั้นหรือเปล่า? ใช่ อันนั้นครับ อันนั้นคือจริง ๆ ก็ลงไปนอนคุกฝุ่นแล้ว ยกแรก อ๋อ ก็คือศาลชั้นต้นตัดสินแล้วเหรอครับ หรือว่ายัง ก็คืออย่างนี้ ผมต้องบอกก่อนว่า มันก็เขา อันนี้คือเขาน่าจะได้รับบทเรียนแล้วนะ มาถึงเขาก็มอบเลย ครับ มอบเสร็จปุ๊บ เขาก็ศาลก็สั่งให้ชดใช้ คือประ ครั เด็ บ นมันคือเขาได้รับเงินจากน้องเอิร์ธไป ครับ น้องเอิร์ธนี่ตอนนั้นรายได้เดือนหนึ่งแบบหลายแสนเลยนะ 3-4 แสน อะไรเงี้ย ก็บอก ครับ เดี๋ยว เนื่องจากเขาเป็นคนดูแลน้องเอิร์ธไง ครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องพาไปรับมรดกที่ญี่ปุ่น ครับ อะ ใช่ไหม ฮะ น้องเอิร์ธเขาก็ไว้ใจฝากทุกอย่างไว้ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเงินไปเคลียร์ภาษีอะไรจัดการให้ แล้วก็เหลือเงินไว้ให้เอิร์ธใช้ประมาณเดือนละ 50,000 ครับ เดือนละ 10,000 ค ที่ รับ เหลื ผ อ ม ก็คือ เดือนละ 10,000 บาท เอ๊ย เหลือ 10,000 เดียวเลยเหรอ? 10,000 พี่ 10,000 แต่ ผม แต่ ไป มีช่วงที่เอิร์ธบอกว่าเขาได้ ไม่เป็นไร ก็เหลือเดือนไม่กี่หมื่นหลักหมื่นต้น ๆ ประมาณ ค ห รั ลั บ กหมื่นครับผม ไม่ ไม่ ส่วนที่เหลือคือเขาเอาไป บอกว่าจะ ค ไป รับ จัดการเรื่องภาษีให้ ภาษี แต่ใน แต่ ความ ไม่ เป็นจริ จ่าง ย แล้ว ก็คือไม่ได้ไปจ่ายภาษี อ๋อ น้อง ไอ้ เอิร์ธ เอิ ก็ ร์ธ โด โด น น ห สรร นี้ พาก ก ร รม ล่ สร อ รพากร ก็เลยต้องหาเงินไปจ่ายสรรพากร ก็เลยมาฟ้องพี่บวม อ๋อ โอ้ พี่บวมก็เลยไปมอบ ศาลก็บอกว่า งั้นมึงก็ผ่อนชำระเขา ซึ่งจนถึงวันเนี้ยก็ยังชำระตรงอยู่ เพราะว่าถ้าชำระไม่ตรงปุ๊บ ก็จะอ่านคำพิพากษาทันที ซึ่งก็ ครับผม น่า เดี๋ย จะ ว แปลก เขาชำระยังไง เขาก็อยู่ในคุก หรือว่ามันยัง เขา ไง อยู่ ครั ใน บ? คุก มันมีคน แล้ว จ่าย เข แท ชำระ น ยัง ได้ ไง? ไง อ๋อ มันไม่จำเป็นว่าต้องออกจากคุกเอาเงินมาให้ไง อ๋อ แล้ว ตราบใดที่ แล้วถ้า ตราบใดที่โจทก์ได้รับเงินชำระครบทุกเงือด การอ่าน ครับ คำพิพากษาก็รอไปก่อน แต่ว่าอันนี้มันเป็นคดีแพ่งไหมครับ หรือเป็นคดีอาญา อันนี้ผมไม่ทราบ คดีอา จ ญา ริ ค ง รับผม ๆ ฟ้องอาญาไป แต่ว่า อ๋อ มันสามารถ prolong เรื่องนี้ไป เพราะว่าตราบใดที่ยังทำตามคำสั่ง ก็คือตกล ค ง รับ กันต่อหน้าศาลว่าเอาแบบนี้นะ แล้วก็ตราบ ครั ใด บ ที่ยังชำระอยู่ไม่เบี้ยว ก็ ครับ ก็ยังไม่อ่านคำพิพากษา แต่ถ้าเบี้ยวก็คืออ่านคำพิพากษา ซึ่งคำพิ ก็ พากษาอา น่า ญา จะ คือจำคุก ก็น่าจะวันแชมเปี้ยนชิป ก็คือเพิ่มจาก 2 ปี 4 เดือนขึ้นไปอีก ก็เป็นคนละคดี ก็เป็นนักโทษต่อทีหลัง โอ้โฮ อืม ไอ้ ก็ ก็ติด แต่ อนุได้เสร็จ แต่ ก่อน ที่ผมเอกสารคร่าว ๆ น่าจะ 20 นะ ประมาณ 20 ฮะ หมายถึง อย่า 20 ปีหรือว่าอะไรครับ? 20 ปีครับผม ถ้าตามเอกสารนะ เท่าที่ผมดูคร่าวๆ เพราะ ไอ้ ผม คดีฉ้อ เพราะ โก ผม ง เป็ นี่ นคน มันมีโทษเยอะกว่าคดี ไม่ แบบว่า คุณต้องเข้าใจก่อน ทำร้ายเด็กอีกเหรอ? สมมุติอย่างนี้ สมมุติวันนี้ผมเอาอีกแล้ว ตัวอย่างเดิม สมมุติวันนี้ผมไปต่อยหน้าพี่บวง ต่อยพี่ ครับ บวง ผมโดนติดคุก 3 เดือน ครับ แล้วพรุ่งนี้ผมก็ต่อยอีก มันลืม อา ผมก็ต่อยอีก ผมต่อยพี่บวงมาเป็นปีๆ ต่อยทุกวัน พี่บวงไม่ไป ครับ ที่ คุณ อื่ คิ น ด บ้าง ว่า เว้ ผ ย มควรจะติดคุก 3 เดือนเปล่า? ก็ ไม่ ไม่ มันต้องคูณถูกเปล่า? ใช่อะ ครับ เขาเรียกว่าต่างกรรม แล้ ต่าง ว วา การ ระ ที่ ครับ เขา ผ เอา ม เงินเอิร์ธไปอะ เขาไม่ได้เอาไปเดือนเดียวไง อ๋อ มันหลาย ยู กรร ทู ม บมันจ่ายทุ ห ก ลาย เดือน เดือ ไง น โอเค เข้าใจแล้ว งั้นทุกกรรมอะ มันก็คือคูณเข้าไปอะ เอาไป แย กี่ ก ครั้ง กรรม อืม ที่มึงโกง ที่เขาเรียกต่างกรรมต่างวาระไง คิด รั เป็ บ นกรรม ทรา ใช่ บ ครับ 1 ครั้งก็ 1 คดี เชี่ย แล้ว อันนี้เปิดเผยตัวเลขได้ไหมครับว่า เขาต้องจ่ายคืนน้องเอิร์ธเท่าไร หรือว่าเปิดเผยไม่ได้? คือจริง ๆ ผมพูดก็ได้ แต่ว่าผมจำไม่ได้ แต่หลายล้าน หลายล้าน แล้วเขาจ่ายมาเท่าไรล่ะครับ? ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็หลักแสน คือผมแค่อยากรู้ว่า ไอ้ที่ผมถามเนี่ย ผมแค่อยากรู้ว่า เขามีทรงจะจ่ายครบไหม? หรือว่าเดี๋ยวเงินมันจะหมด แล้วเขาจะโดนไอ้ 20 ปีนี้ต่อ ผมคิดว่ามันมีคนช่วยเขาชำระอยู่นะตอนเนี้ย ก็คิดว่าถ้าทู่ซี้ไปเรื่อยๆ แล้วผมว่าโจทก์ก็ไม่ได้ใจร้าย คือตราบใดที่ยังมี potential ที่ยังจะจ่ายได้อยู่ เขาก็แบบช้าไปครึ่งเดือน เดือนหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าแบบหายไป 2 เดือน 3 เดือน แล้วติดต่อไม่ได้ ก็ไปแจ้งศาล
แล้วงี้ผมถามเพิ่มนิดนึงครับ ถ้าสมมุติว่าจ่ายหมด คือไม่โดนลงโทษเหรอครับ หรือว่าจ่ายหมดก็โดนอยู่ดี ก็คุยกันตามนี้ก็อาจจะรอลงไง โอ ก็ เค แบบได้เยียวยาเรียบร้อยแล้ว โจทย์ไม่ติดใจเอาความ อืม อืม โอเคครับ ใช่ไหมผม อ่ะ ต่อ งี้ ยพี่บวงมาแบบ365 วัน365 ทีอะ365 กรัมคูณเข้าไป กรัมละ3 เดือนก็ 1,000 เดือน ก็ผมติดสัก10 ปีแต่พี่บวงบอกอ่ะพี่โรเยียวยาแล้วพาผมไปลงอ่าง แล้วก็จ่ายเงินเยียวยามา ผมไม่เอาเรื่องแล้วพี่โรก็รอด ครับผม โอเค ทีนี้มาถึงจานเลสบ้าง ในเรื่องราวนี้คือจานเลสเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องตอนไหนบ้างครับ คือเอาตรงๆนะ ผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับโอตาตัวปลอมพอรู้เรื่องคดีอะไรเลย แบบผมไม่ได้เอาคือผมทนายอาจจะบอกว่าผมช่วยทนาย แต่ผมแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรแบบนั้นเกี่ยวข้อง ผมมารู้ทีหลังตอนที่ผมลงคลิปไป เพราะมีอะไรต่างๆเกิดขึ้น ผมทำเกี่ยวกับโอตาเพราะว่าผมหมั่นไส้มันล้วนๆแบบ อ๋อ อย่างเดียวเลย แบบ อืม แต่สังเกตว่าในคลิปผมไม่ว่าไงก็ตามไม่มีเรื่องคดีหรืออะไรมาเกี่ยวข้องหรือความเลวหรือส้นตีนอะไรของเขาเลยเพราะว่าตอนนั้นผมแทบจะไม่รู้อะไรเลย แต่ไอคลิปตรงนั้นเนี่ยมันแค่แบบเหมือน เปิดโอกาสให้คนรู้จักไอ้นี้มากขึ้น ครับ แล้วพอมันมีคนรู้จักมากขึ้น มันก็มีการแฉกันมากขึ้น ผมก็เริ่มเชื่อรู้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกเริ่มสนใจมากขึ้น ก็ได้รู้จักทนายหมาป่าผ่านตรงนั้น อืม โอเคครับ พอจะเข้าใจแล้ว อันนี้ผมขอเสริมหน่อยเนาะเรื่องหนึ่งคือผมไม่อยากให้ใครก็ตามไปพูดแบบว่าเฮ้ยทำไมผู้เสียหายน้อยจังคือผมพูดตรงนี้ก่อนว่าผู้เสียหายมีเยอะ แต่ว่าคือผมต้องแจ้งก่อนว่าคนเราความกล้ามันไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเขาเจอมาก่อนเขาโดนมาแล้วบางทีเขาอยู่ในช่วงที่ฉันกำลังจะมีครอบครัว บางคนที่ผมไปเจอมาเขาก็แบบฉันกำลังจะเป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนเขาแบบฉันกำลังจะเรียนจบ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่ควรที่จะไปบังคับให้เขามาทำอะไรแบบนี้เขาก็มีจุดของชีวิตของเขาว่ามันอาจจะเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตเขาสักครั้งหนึ่งเป็นอดีตที่เขาอยากจะปิดมันไว้ ครับขอสอบถามหน่อยทนายแล้ว ไม่อยากให้ไปเบมเขา ตัวน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย พอเรื่องมันจบฎีกามันขึ้น ไอ้2 คนนั้นเข้าคุกแล้วสภาพจิตใจน้องมีพูดคุยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้น้องก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาช่วยน้องค่ะเขาก็ไม่คิดว่าเด็กแบบบ้านๆแล้วก็ไม่แบบเขาจะแบบมีคนมาช่วยเยอะขนาดนี้จะรวมคนมาช่วยได้มากมายขนาดนี้ น้องกับแม่เขาก็ขอบคุณมากๆจริงๆคือผมก็เคยพิมพ์ขอบคุณไปในเพจแล้วแหละแต่ว่าผมอาจจะแท็กได้ไม่หมดเพราะผมก็จำชื่อเพจจำชื่อเฟซอะไรใครไม่ได้อันนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณตรงนี้อีกทีนึงนะครับว่าผมไม่เคยลืมผมกับแม่แล้วก็น้องไม่เคยลืมพวกคุณจริงๆผมจำเท่าที่ผมไล่ผมว่าน่าจะไล่ครบนะที่เล่ามาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเนี่ยที่ขอบคุณไปเนี่ยผมว่าน่าจะไล่ครบนะครับ ทุกคนที่มาแต่ก็ขอบคุณอีกทีครับว่ายังไงก็ขอบคุณจริงๆที่มาช่วยเด็กแล้วก็อยากจะเตือนบางคนชอบแบบทำไมไม่ให้โดนหนักๆอะไรอย่างเงี้ยผมต้องพูดก่อนว่าเราเป็นทนายเราก็ต้องทำคดีไปตามข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงมีให้เราแค่ไหนแค่นั้นแล้วอีกอย่างผมมองนะเอาพูดตรงๆเลยการที่น้องไม่ไปหาพวกมันแล้วก็ไม่โดนหนักกว่านี้ผมว่ามันดีกว่าที่น้องไปโดนแล้วจะสูญเสียอะไรมากกว่านี้นะมันเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ไอ้สิ่งที่เราทำไอ้สิ่งที่น้องโดนอันนี้คือที่เราทำมันคือปลายน้ำนะเราควรที่จะไม่ให้มันเกิดน่าจะดีกว่าผมมองว่าแบบนี้มันดีกว่าอาจจะในมุมผมอาจจะมองแบบนี้ก็มันก็จบสวยในแบบของมันแหละแบบนี้ ก็อย่าลืมนะว่า เยอะเลย ขนาดน้องโดนตรงเนี้ยโดนแค่นี้ยังไม่โดนมากกว่านี้น้องยังแบบพยายามจะย้ายเซิร์ฟตั้งหลายทีฉะนั้นไอ้ที่แบบอยากจะแบบทำไมไม่หนักกว่านี้ไม่อะไรเงี้ยผมว่าเราปล่อยมันผ่านไปอีกอย่างเราทำได้แค่นำเสนอข้อเท็จจริงคนตัดสินคือศาลครับ แต่ผมมีอย่างหนึ่งที่อยากจะพูด ครับ คุณอย่าคิดว่าศาลไม่เล่นโซเชียลนะผมพูดได้แค่นี้ที่เหลือคือผมไม่สามารถชี้นำได้โอเคฮะ ครับผมก็ตามนี้ฮะแล้วก็อีกอย่างก็อยากขอบคุณตอนนี้ผมต้องแจ้งก่อนเนาะว่าทางคดีน้องเนี่ยยังไม่100%เนาะเพราะมันยังเหลือการบังคับคดีส่วนแพ่งอยู่นะครับครับ แล้วก็
ในส่วนเนี้ย ผมมองว่ามันอาจจะจบแบบเคสของน้องการ์ตูนนะครับ ครับ ใครจำบ้านแม่น้องการ์ตูนได้บ้างที่แบบก็ไม่ได้อะไรกลับมา ผมจะจำไม่ได้ยังไง เงิน1 ล้านแรกคือเงินผม ที่ไปเคลียร์น้องออกมาจากโรงพยาบาล ครับผมก็อย่างที่บอกก็ตอนเนี้ยก็ผมพูดตรงๆว่าผมไม่อยากเปิดรับบริจาคถ้าใครแบบอยากมีจ้างงานเกี่ยวกับที่ปรึกษาอะไรก็ติดต่อหรือว่าความเนี่ยทางผมรับนะ เพราะว่าผมอยากจะเอาเงินก้อนเนี้ยมาช่วยน้องในการบังคับคดีถึงแม้ว่า มันอาจจะมองว่าอาจจะไม่ได้อะไรกลับมา แต่มันก็ต้องทำให้ครบกระบวนการนะครับ มันดีกว่า แต่ก็ติดต่อมาที่เพจได้ฮะแต่ผมไม่ขอรับบริจาคเนาะแบบนี้ดีกว่าครับ แล้วอีกอย่างผมก็รบกวนคุณโลมาเยอะแล้วด้วย ผมก็ไม่อยากจะรบกวนพี่เรื่องเงินจากใครอีกแล้วค่ะก็มาเนี้ยครับครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณทนายด้วยนะแล้วขอบคุณทุกๆคนเลยที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนซัพพอร์ตเรื่องนี้มาเป็นเวลาหลายปีใช้เงินใช้ชื่อเสียงตัวเองในการเอาคนส้นตีนในสังคม ซึ่งก็มีอยู่จำนวนมากอยู่นะก็มันถ้าไม่ได้ทุกๆคนผมก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่ขอบคุณมากจริงๆที่ได้ช่วยชีวิตน้องเล็กๆคนหนึ่งเอาไว้ก็ทนายฝากเรื่องนี้กับสังคมหน่อยไหมน้องๆหนูๆเด็กเหี้ยเด็กเงี้ยนทำตัวส้นตีนไปขอดูนมเด็กอะไรเงี้ยเอาช่วยเตือนในพวกเหี้ยหน่อยก็เอาตรงๆนะฮะการที่เราทำไปเนี่ยบางทีมันอาจจะดูไม่ดีสายตาคนอื่นนะแต่ว่ามันก็ต้องมีข้อจำกัดว่าเฮ้ยบางสิ่งบางอย่างเราจะใช้หัวล่างอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องพูดคิดถึงข้อที่สิ่งที่ตามมาอย่างเช่นน้องๆที่อาจจะแบบเอ้ยเขารักฉันรักเธอก็แค่แลกกันดูครับมันอาจจะไม่ใช่จบแบบที่เราคิดการที่คุณทำไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณได้ทำไปแล้วนะแล้วสิ่งนี้จะส่งผลกับคุณไม่ช้าก็เร็วมันจะอย่างเช่นกรณีหลายๆคนที่แบบถ่ายคลิปแฟนแล้วคลิปหลุดหรืออะไรก็ตามลักษณะเนี้ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าทันทีที่คุณถ่ายโอกาสหลุดมันเกิดขึ้นทันทีเพราะคุณได้ทำมันไปแล้วแล้วส่วนไอ้คนที่อะไรก็เงี่ยนเด็กเอาตรงนะกฎหมายคุกไม่ได้มีไว้ขังหมาหรอกแต่พวกคุณจะโดนเมื่อไหร่ก็แค่นั้นเองครับผมเชี่ยหมาไม่โดนนะพวกมึงโดนผมเสริม2 เรื่องจากที่คุณวูพูดเมื่อกี้คือ ใช้กฎหมายนำชีวิตครับบางอย่างพอมึงอยู่กันแบบวัยรุ่นอยู่กันเป็นหมู่คณะมันฮึกเหิมไงพอมันฮึกเหิมปุ๊บอะไรที่มันแบบผิดกฎหมายบางทีมันก็กล้าทำอยากอวดเพื่อนมันเท่ไงตอนติดคุกมึงติดคนเดียวนะแล้วก็สำหรับคนโตแล้วที่ถ่ายคลิปแฟนผมโพสต์ไว้แล้ว3 ยี่ห้อในเพจผมนะไอ้พวกSecure Drive ที่เวลาเซฟแล้วถ้าใครใส่รหัสผิด3 ทีแล้วมันระเบิดเลยคุณถ่ายแล้วคุณเก็บใส่อะไรพวกนี้ไม่ใช่เก็บไว้ในมือถือหรือว่าจะใส่ทำใดไว้ที่บ้านไม่ได้นะครับในถ้ากูห้ามไม่ได้กูเสนอทางออกที่ปลอดภัยใส่รหัสผิด3 ทีแม่งลบ data ตัวเองเลยแบบกู้คืนไม่ได้โอเคครับแล้วอยากเสริม2 เรื่องนี้แล้วจาเลสจะเสริมนะในฐานะของจาเลสกลับมาคนจาเลสเขาเมื่อกี้โดนปาดเลยจาเลสยังพูดไม่จบเลยยังไงกูจะพูดแล้วว่าลืมละจริง ผมก็ขอบคุณทนายมากนะครับแล้วก็เอาเงี้ยคือผมมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกก่อนจะไลฟ์เลยนะผมไม่รู้ว่าผมจะมาพูดอะไรผมไม่รู้ว่าผมช่วยอะไรได้สุดด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมทำเพราะผมอยากจะทำของผมเองไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อยากจะช่วยอะไรแต่ถ้าเกิดมันช่วยผมยินดีที่จะช่วยแต่หลังจากนี้ผมก็อยากที่ช่วยเพื่อที่จะเปิดเผยเรื่องนี้มากกว่านี้แต่ตอนนี้ในไลฟ์เนี่ยผมมาเน้นเก็บข้อมูลฟังซะส่วนใหญ่พยายามจะคิดอยู่ว่าจะนำเสนอเรื่องราวออกมาไงให้มันสนุกที่สุดและให้มันดีที่สุดเพื่อที่เราจะเรียนรู้จากไอ้สวัสดิ์สังคมนี้ต่อไปได้ผมเลยพูดอะไรมากไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแล้วพี่บวงคือส่วนตัวผมตอนนี้ผมมีคำถามค่อนข้างเยอะซึ่งอย่างแรกเนี่ยผมเคยถามพี่โลไปแล้วก็ได้คำตอบมาแล้วแต่ว่าเผื่อว่าคนในช่องแชทอยากจะรู้เหมือนกันคือเวลาคนโดนตัดสินให้เข้าคุกเนี่ยครับเรามีในสังคมเนี่ยเรามีเกณฑ์อะไรที่จะดูว่าคนนี้จะไปติดคุกที่ไหนอันนี้ทนายพอจะบอกได้ไหมก็ต้องดูที่การทำผมก็
ต้องดูที่มูลคดีเกิด อย่างเช่นกรณีเนี้ยถ้าสมมติคุณทำผิดที่ศรีสะเกษคุณก็ต้องไปติดคุกที่ศรีสะเกษก็คือดูที่ศาลแล้วแต่ว่ามันจะมีอีกนะว่าโทษของคุณน่ะอยู่ในแบบไหน ถ้าเป็นโทษที่หนักคุณอาจจะต้องย้ายเรือนจำไปเรือนจำกลางหรืออะไรแบบนี้อีกครับผมคือหลักๆแล้วการที่เราจะดูมันจะอยู่ที่มันจะเป็นการโคงานกันระหว่างทันทสถานเขาเรียกว่าคุกเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษากฎหมายเขาเรียกว่าทันทสถานนะครับครับก็คือก็อยู่ที่ตรงนี้ว่ามีคำสั่งแล้วแต่คุณจะถูกสั่งตัวไปส่งไปจำคุกที่ไหนก็อยู่ที่ดุลพินิจของด้วยข้อเท็จจริงในคดี แล้วก็ด้วยพื้นที่ที่คุณก่อเหตุครับผมครับก็จะมีปัจจัยต่างๆก็อาจจะแนะนำอาจจะพูดแบบว่าคุณติดนี่เลยไม่ได้มันต้องไปดูที่หน้างานว่าเขาสั่งยังไงแล้วบางทีคุกนี้เต็มคุณก็อาจจะต้องย้ายคุกก็ว่ากันไปครับผมมันจะมีข้อเท็จจริงตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้วยสืบหาไม่ได้พี่บวงก็คือแล้วแต่โชคชะตาจะพามันไปไหนประมาณนั้นก็คือถ้าเราอยากรู้เราก็ต้องลองไปถามทันทสถานนั้นว่ามีนักโทษคนนี้ไหมแล้วเขาก็จะมีประวัติคนนี้อยู่นะคนนี้ถูกส่งย้ายเป็นที่นู่นที่นี่อะไรแบบเนี้ยฮะเราสามารถไปถามได้ใช่ครับผมแต่เราต้องเป็นผู้เกี่ยวข้องหรืออะไรหรือมีเป็นผู้มีอำนาจนะไม่ใช่แบบไปถามมั่วซั่วไม่ได้แล้วคำถามต่อไปพี่บวงคำถามเยอะคำถามต่อไปคือไหนๆก็ไหนๆแล้วมีคนดูเยอะแล้วเราให้ความรู้เพิ่มเติมผมสงสัยเกี่ยวกับข้อกฎหมายเพิ่มเติมครับเพราะว่าผมเคยได้ยินมาแต่ผมยังไม่ชัวร์คือในกรณีของเด็กที่อายุยังไม่ถึง18 ปีบริบูรณ์เนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะมีเรื่องของคำว่าภาคผู้เยาว์ใช่ไหมฮะซึ่งภาคผู้เยาว์เนี่ยเราไม่ได้ทำความผิดต่อตัวเด็กแล้วแต่ว่าเราทำความผิดต่อผู้ปกครองของเด็กด้วยหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเรานัดเด็กอายุต่ำกว่า18ออกไปเจอกันข้างนอกเด็กยินยอมไปแล้วเราก็ไม่ได้มีประสงค์จะไปทำอะไรเด็กอาจจะแบบแค่นัดเจอกันแต่ว่าถ้าผู้ปกครองเขาไม่ยอมเราถือว่ามีความผิดเรื่องภาคผู้เยาว์ใช่ไหมครับอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมถูกต้องครับเดี๋ยวผมชี้แจงอันนี้ข้อกฎหมายตัวเนี้ยมีคนสงสัยกันเยอะชอบไดเรกมาถามผมเยอะครับที่พี่บ่วงเข้าใจถูกต้องว่าการที่เราภาคผู้เยาว์เนี่ยคือไปรบกวนอำนาจปกครองของตัวปกครองเขาคือเป็นความผิดต่อผู้ปกครองนะไม่ได้เป็นความผิดต่อเด็กนะครับแต่ว่าในกรณีที่พี่บ่วงถามว่าแป๊บนึงพี่บุ๊บคืออยากให้ช่องแชทเข้าใจก่อนว่ามันมี2เรื่องนะตรงเนี้ยภาคผู้เยาว์คือการไปแย่งอำนาจปกครองจากผู้ปกครองกับกระทำเราคนละเรื่องกันนะใช่ครับคนละเดี๋ยวเราวันเนี้ยนาทีเนี้ยกำลังพูดเรื่องการแย่งอำนาจปกครองนะเชิญต่อเลยครับก็อย่างเช่นที่บอกพี่บ่วงเข้าใจถูกต้องอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะพี่บ่วงไปชวนเด็กหญิงเลสเนี่ยบอกว่าไปดูหนังนะแล้วผู้ปกครองคือพี่บิ๊กบอกโอเคแค่ดูหนังนะแล้วพามากลับบ้านมาส่งเวลานี้นะนี่คือเนี่ยคือเรารับอนุญาตในการว่าพาเขาไปแล้วเราจะไม่ผิดข้อหาพาละชวนโดยผู้ปกครองไม่รู้แล้วผู้หญิงไปด้วยหรือผู้ชายไปด้วยอันนี้อาจจะเข้าได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอำนาจตรงเนี้ยมันอยู่ที่การตัดสินใจของผู้ปกครองว่าเขารู้ไหมครับคือเป็นการอำนาจปกครองตรงที่ว่าเด็กมันยังในการดูแลของเขาอยู่คุณจะทำอะไรคุณต้องแจ้งให้เขาทราบเข้าใจใช่ไหมเข้าใจจะทำอะไรอย่างเช่นเด็กเนี่ยอยากไปดูหนังก็ต้องไปที่เขาชอบพูดว่าขอพ่อขอแม่หรือยังครับนี่คือที่มาว่าทำยังไงที่จะไม่มีปัญหาคือพ่อแม่รับรู้แต่ทีเนี้ยปัญหาต่อมาที่พี่โลพูดถึงก็คือการชำเราที่คนสงสัยว่าภาคแล้วชำเราคืออะไรครับคือการที่คุณเอาเด็กไปแล้วก็ไม่ได้อย่างเช่นสมมตินัดไปดูหนังถูกไหมครับแต่คุณไม่ไปคุณพาไปเข้าม่านรูดหรือว่าคุณดูหนังเสร็จคุณก็พาไปม่านรูดแล้วก็ทำชำเราเขากรณีนี้คุณจะมีความผิดศาล2ข้อคือพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราผู้เยาว์มันจะเป็น2ข้อหาคนละเลขมาตรากันนะครับมันจะไม่ใช่เลขเดียวกันทีนี้คือคุณก็จะโดนหนักขึ้นโทษหนักขึ้นนั่นเองผมคือไม่ใช่ว่าอะไรที่สังคมสงสัยว่าภาคภาคแต่คุณต้องดูด้วยภาคไปโดยที่พาไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองภาคไปแล้วกระทำชำเราเพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาคแบบที่2ก็คือภาคไปกระทำชำเราก็คือโดน2กระทง2ข้อหา
นั่นแหละเองครับผม อันนี้คือน่าจะทำให้เข้าใจกันได้ว่าทำไมอะไรก็ภาคแล้วทำไมไม่โดนข่มขืนก็ภาคคือการไปรบกวนอำนาจอำนาจปกครองของเด็กของตัวผู้ปกครอง แล้วศาล ตัวเด็ก น่ะ เท่านั้น ศาลก็มีดุลพินิจระหว่าง ครับ พราก ใช่ครับ เขาอะไปแดกสเวนเซ่นกับพรากเขาไปนอนที่บ้าน แล้วก็พรากเขาไปนอนที่บ้านด้วย แล้วก็ซัดเขาด้วยเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ก็พรากน้ำตาไหลพ ใช่ ราก ครับ แล้ว มันคนละเรื่องกัน ถูกต้องแบบที่พี่โรพูดครับ มันคนละเรื่องกันเลย แต่คืออยากจะเน้นย้ำว่าแค่คำว่าภาคผู้เยาว์เนี่ย ไม่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศก็โดนได้ ใช่ครับ คือ ผม แค่ แค่ พา พา ไป ไปโดยที่ แบบว่า เขาไม่รู้เนี่ยก็โดนแล้วนะเพราะไป อ่าร บกวนอำนาจปกครองเขาไง อันนี้คือสิ่งที่ จำ ผม ไว้ อยา ว่าก จะย้ำ ทำอะไรที่เขาไม่รู้ที่พ่อแม่เขาไม่รู้ ครับ เขาไม่อนุญาตเนี่ยแหละคือโอกาสจะเป็นภาคสูงละ ช่องแชทฟังไว้นะเนี่ย ใครที่ชอบมาพิมพ์ บอกว่าให้ผมฟังเนี่ย ผมรู้นะ พวกคุณโปรเจคชั่นพวกคุณเป็นคนประเภทนี้ แล้วก็จะมาอ้างว่าผมจะทำจริง ๆ แล้ว ตัวมึงแหละ มึงจำเอาไว้ด้วย คือผมจำง่ายๆว่า คืออย่างที่คือผมเข้าใจเขาภาคผู้เยาว์คือภาคความเป็นผู้เยาว์แบบภาค ไม่ใช่ ภาค ครับ ความ ไม่ เป็น ใช่ วัยเด็กอะไรเงี้ยแต่มันคือภาคผู้เยาว์จากผู้ปกครอง ถูก ใช่ ต้องครับ ใช่ อันนั้น เต็มๆมัน ใช่ คือ ครับ พรากอำนาจปกครองไปจากผู้ปกครอง ใช่ พ ค รา รั ก บผม อำนาจปกครองในตัวผู้เยาว์ไปจากผู้ปกครอง อืม ใช่ครับ โอเค โอเคครับ ฮะ พี่โบไม่มีคำถามเหรอน้ำโบมีคำถามหมดแล้วใช่ไหม คือไอ้คำถามก่อนหน้านี้มันก็เป็นรายละเอียดยิบย่อยว่า ไอ้เรื่องของขอบเขตการคุยเนี่ยมันคุยได้แค่ไหน ซึ่งผมเข้าใจว่าอันนี้มันน่าจะอยู่ที่ดุลพินิจของศาลและมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวบทกฎหมายไหมฮะ ก็มันต้องมีกฎหมายก็คืออย่างที่พี่บ่วงจำตอนที่เราคุยต้นชั่วโมงได้ไหมเรื่องพรบคุ้มครองเด็กครับ ว่าการคุยมันต้องมีลิมิตไปสื่อไปทางเพศ วันนี้ทำอะไรกินข้าวหรือยังเรียนอยู่หรือเปล่าจะไปไหน ผม มา ขออนุญาต ถามสารทุกข์ ผม สุข ขอ ดิ เป็ บ นคนตอบได้ไหมแย่งตอบ ครับ ได้ ครับ ผมแย่งตอบช่องแชทจดหยิบกระดาษปากกามา อืม อย่างนี้ ถ้าคุณอายุ20แล้ว หรือเกิน18แล้ว ครับ เด็กต่ำกว่า18มึงอย่าไปคุย มึงเชื่อกู มึงใช้กฎหมายนำชีวิต มึงไม่ต้องคุยเลยที่อะไรก็ไม่ต้องคุย มันทักมามึงบล็อกเลย หรือว่ามีซื้อของมาให้มึงตบเลย อายุต่ำกว่า18คุยกันไปเอง มันจะล่อกันก็ต่างคนต่างภาคมึงก็ซัดกันไปแต่ถ้ามึงอายุ17คุยกับเด็ก16อายุห่างกันปีหนึ่งมึงคุยกันต่างคนต่างภาคแล้ววันเกิดมึงอายุ18พวกมึงเลิกกันมาเลย บล็อกเลย แล้วเดี๋ยวพอมันอายุครบ18มึงปลดบล็อกแล้วมึงทักกลับไปคุย โอ้โอเคมันต้องเป็นอย่างนั้นเหรอพี่มันลำบาก มึงเอาปลอดภัยไว้ก่อน ชีวิตนี้มึงปลอดภัยไว้ก่อน อันนี้พี่ผมขอเสริมพี่โลหน่อยนึง 7,000 ล้านคนมันมีผู้หญิง 3,500 ล้านอยู่แล้วอย่างน้อยมึงไม่คุยสักคนหรือมึงอดคุยไปสักปี2ปีมันไม่ตายหรอกมึงไม่ต้องเสี่ยงเลยเว้ยมึงอย่ามาแบบดุลพินิจเป็นยังไงไอ้เคสนี้ศาลจะคิดยังไงกูคิดแทนศาลไม่ได้แต่ถ้ากูบอกมึงว่าถ้ามันยังไม่18มึงอย่าไปคุยอันนี้มึงรอดแน่ ก็คือปลอดภัยที่สุดแล้วปลอดภัยที่สุดมึงเอาปลอดภัยไว้ก่อนแล้วพอมา18ปุ๊บมึงปลดบล็อกแล้วมึงทักไปเลยผมพูดได้แค่นี้ขอเสริม เชิญ ขอเสริมพี่โลหน่อยว่าไอ้กรณีพี่โลบอกเนี่ยคือ PSF นะแต่ถ้ามึงยังร้อนวิชามึงใช้หัวลากนำทาง มึงเตรียมตังค์เยอะๆนะบอกก่อนเพราะว่าการเข้ากระบวนการเนี่ยมันมีการประกันตัวนะกว่ามึงจะประกันตัวกว่ามึงจะจ้างทนายกว่าจะทำอะไรแบบเนี้ยมันแล้วกว่ามึงจะได้ไอ้ที่ว่าดุลพินิจศาลเนี่ยกว่ามึงจะได้ขึ้นไปสืบพยานกันน่ะ มันโดนรับน้องมาแล้วนะใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเชื่อผมคุณเพย์เซฟไว้ก่อนไม่งั้นวันนั้นน่ะถ้ามันมาถึงจริงขึ้นมาทนายฝั่งตรงข้ามของคุณอาจจะเป็นทนายเหมียวก็ได้นะคือจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยผมสรุปได้ใจความว่าถ้าคุณอายุเกิน18แล้วเนี่ยเอาง่ายๆว่าคุณดูผู้หญิงคนเนี้ยทรงนี้มีหลานแน่นอนคุณค่อยจีบทรงนี้คืออย่างต่ำๆเนี่ยมึงเป็นคุณยายแล้วมันไม่ใช่ทุกคนมันจะมีรสนิยมแบบพี่บ่วงอะดิไอ้เหี้ยนี่คือปลอดภัยไว้ก่อนไงก็คือพี่บ่วงถ้าผู้หญิงจัดงานแซงนี้ปุ๊บจีบเลยนักล่าเลือเปื่อยคือเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือผู้หญิงแบบว่าผมรู้สึกว่าผู้หญิงอายุแบบตั้งแต่15ขึ้นไปจนถึง30อะ
ด้วยความที่เทคโนโลยีต่างๆ แม่งพัฒนาไปแบบไกลแล้วอะบางทีมันแบบเลนส์มันดูยากมากเลยนะ แล้วผู้หญิงในช่วงเวลาอายุ18 ถึง 30นี่ใครจะไปปี้เขาว่ามึงจะเลงคุณน้าคุณป้าอย่างเดียวเลย ที่เหลือมันก็ไม่มีคู่ดิ มันคือบางทีมันแบบว่ามันมีผู้หญิงแก่แดดนึกออกป่ะพี่บิ๊กแบบ อ่า อายุยังไม่ถึงอ่ะแต่ดูแบบว่า25-26แล้วอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าแบบเฮ้ยถ้าคุณจะเล็งแบบจะ25-26คุณดูแค่ภายนอก25-26ปรากฏว่าแม่ง17อย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเขาแต่งหน้าจัดเขาแบบไปฉีดไปนู่นไปนี่จนมันดูเป็นผู้หญิงแล้ว ผมถึงได้บอกไงมึงดูเลยว่าคุณยายแน่ๆแบบเนี้ย โอ้โหเชี่ยทางออกออปชั่นในการแก้ปัญหาพี่บวกแม่งเศร้าจังวะ เอาแต่มันก็เซฟไงพี่บิ๊ก เซฟอะเซฟไอ้เชี่ยก็ชักว่าวอยู่บ้านได้ทั้งนั้นน่ะ ไม่อันนี้แก้ปัญหาเรื่องซิงเกิลมัมได้ด้วยนะอายุนั้นคือยังไงก็ไม่ท้องแล้ว อันนี้ผมขอแจ้งนิดนึงได้ปะมันมี ครับ อยู่ ผม กรณีหนึ่งที่ อันเนี้ยไม่ได้ชี้ช่องนะ ครับ ถ้าผู้เยาว์แต่งงานก่อนอายุ20เขาถือว่าบรรลุนิติภาวะนะครับ อืม ก็คือง่ายๆถ้าเขาเคยแต่งงานมาแล้วเขาถือว่าเขาบรรลุนิติภาวะนะถึงแม้เขาจะอายุไม่ถึง18ก็เถอะ อันนั้นเป็นเคสแบบว่ากรณีพิเศษ แต่งงานมาแล้วก็อายุยังไม่ถึง ใช่ 18เนี่ย ผมว่าแล้วมันหย่าแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่น่าจะไปคุยเปล่าวะ อันนั้นก็ชี้ช่องไงพี่ ก็อยากได้เด็กไง ได้เด็กแบบถูกกฎหมาย โอ้โหเชี่ยยากจังว่าชีวิตแม่งเอ้ย ผมก็บอกแล้วอย่างน้อยๆมีตีนกาก่อนอะตีนกาหน้าผากแบบรอบๆเนี่ย นมเหี่ยวๆเนี่ย ปลอดภัย โอ้ยเยี่ยพี่บวง เอาปลอดภัยไว้ก่อนนี่ ถ้า เรามา ถ้า ให้ พี่ ความ รู้ว่าเขานมเหี่ยว ต้อง พี่ก็ เสพ น่าจะถามอายุเขาได้นะผมว่า หรือถ้าคุณน่ะ เห็นว่าเขาอะหน้าตามันดูเด็กหรือว่ามันแบบในไอจีมันใส่ชุดมปลายเงี้ยซึ่งไม่รู้แม่งชุดมปลายมาใส่เป็นเหมือนคอสเพย์โรลเพย์หรือว่าแม่งเรียนมปลายจริงๆเนี่ย คุณก็นัดว่าแบบถ้าจะชวนมันออกไปเที่ยวอะคุณก็นัดไปรับมันที่บ้านเลยแล้วเวลาไปคุณทำเสียงดังๆให้แม่เขาออกมาดู ให้รู้ว่ากูเนี่ยมารับลูกมึงนะ อย่าไปทำอะไรแล้วล่อ จะมึงอย่ารับล่อชวนเขาแบบมาหาพี่ไม่จะน้องเดี๋ยวมึงแตก ๆ มึงไปบ้านเขาเลยขับซุปเปอร์คาร์ไปเบิ้ลเสียงดังๆบึ้นบึ้นให้ มีแต่ พ่อ มอ แม่เขาออกมาดู มีแต่มอไซค์พี่ อ้างว่าไม่รับรู้ไม่ได้ ขับซูเปอร์คาร์นี่แม่งมีแค่เคสเดียวคือพี่นั่นแหละ ก็คือคุณต้องทำไงก็ได้ให้พ่อแม่เขาแบบ อ้างไม่ได้ว่าเขาไม่รับรู้ว่าเราพาลูกเขามา อันนี้เคลียร์เรื่องภาพผู้เยาว์ก่อน ส่วนไอ้เรื่องทำเราเด็กอายุต่ำกว่า18ระหว่างที่คุณพ่อแม่เขาปล่อยให้คุณพามาแล้ว คุณทำไงก็ได้ให้รู้อายุมัน เชื่อเอ้ยจะปี้ใครสักคนมันลำบากลำบนนะ แต่ ก็บอก เชื่อ แล้ว ผม ว่า ดีที่สุดคือ ถ้าทรงมันไม่18อ่ะ คุณก็ไม่ต้องไปคุยหรอกมีผู้หญิงเต็มแผ่นดิน ใช่ครับ เอเซไปเลย เฮ้ยขอถามจันเลสหน่อยสิจันเลสแล้วตอนที่จันเลสทำคลิปลุยกับไอโอตาโตปอมนั้นน่ะโดนฝั่งเขากระแทกกลับมาเยอะไหมมันหนักหนาไหมตอนนั้นน่ะ ย้อนเวลาหน่อย ไม่มีเลยครับผม ชิวๆเลยเหรออีซี่เหรอ เขาไม่ได้มาอะไรกับผมเลย เงียบๆ ผมเนี่ยต้องไปอะไรกับเขาซะด้วยซ้ำ เรากระแทกมันอยู่ฝั่งเดียวเลยนะ เพราะคือผมอยากจะรู้ไงว่ามุมมองเขาจะตอบโต้หรืออะไรไง ผมแบบไปสมัครสมาชิกในช่องเขาไปดูไลฟ์เขาบอกอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะมันไม่ตอบผมสักทีอ่ะ ไม่มีการพูดคุยกันเลยก็คือเรายิงอยู่ฝั่งเดียว จนแม่งแบบ ครับผม แม่งร่วงไปประเด็นของโอตาโตปอมนะฮะ เข้าไปอยู่ในคุกมีใครจะปิดประเด็นสุดท้ายไหมงั้นผมจะชวนคุยข่าวต่อไปแล้วนะเมืองไทยไม่ได้มีแค่ข่าวนี้นะตอนนี้ น่าจะประมาณนี้แหละนะสำหรับเรื่องนี้ก็ พี่โลทนาย ครับผม ไม่มีอะไรเติมนะเรื่องนี้ ผมก็กล่าวปิดแล้วกันยังไงก็ ขอบคุณทุกคน พี่โล ที่ ผมขอนิดนึงคือ คุณเอาใครก่อนคุณจะปิดหรือผมจะปิดอา เดี๋ยว ลือก พี่โลปิดฮะเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึง โอเค คือสิ่งหนึ่งอ่ะ ที่ผมเจอมาแล้วแบบอยากให้ทุกคนน่ะ คิดเยอะๆคือการที่เราเป็นแฟนคลับใครสักคนน่ะ ผมไม่อยากให้คุณไปเชื่อหรือเทอะไรให้ตัวอินฟูหรืออะไรมากเกินไป ผมอยากให้คุณคิดสักนิดนึงว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันผิดหรือถูก ไม่อย่างนั้นน่ะ คุณจะกลายเป็นเครื่องมือให้เขานะ เหมือนที่ผมเจอมา ผมมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ทั้งอินฟลูเอนเซอร์ทั้งตัวแฟนคลับควรจะมีดุลพินิจกันนิดนึง มันควรจะมีเลยแหละ มันไม่ใช่ว่าควรจะมีกันด้วยซ้ำไป ต้องมี เพราะ ต้องมี อย่างที่บอกอ่ะ
อย่างที่บอกอะว่าอย่างที่น้องเจอมาไปเจอเบ่งกล้ามบ่อยอะมันด้วยความที่ความกว่าความจริงมันจะปรากฏได้ด้วยระยะเวลาด้วยอะไรอะมันใช้ระยะเวลานานมาก แล้วถ้าสมมุติว่าน้องเขาใจไม่สู้ขึ้นมาล่ะถ้าสมมติเกิดเคสแบบนี้แล้วน้องเขาใจไม่สู้ขึ้นมา หรือโดนหนักกว่าน้องเขาแล้วเขาใจไม่สู้ขึ้นมาล่ะคือผมอันนี้ไม่ได้อวดตัวเองหรืออวยตัวเองนะแต่ผมมีคนหลังจากเคสนี้จบปุ๊บวันนั้นมีคนหลังไมค์มาขอบคุณผมเยอะนะว่าขอบคุณที่ช่วยตรงเนี้ย แต่ผมก็มองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะเจอแรงกดดันหรือแรงปะทะเหมือนกับน้องที่เขาโดนเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาเรียกว่าเขามีกระแสเขามีแสงเขามีทุกอย่างเขามีกระบอกเสียงเขาจะพูดอะไรคนก็เชื่อไปหมดแต่ถ้ามองในมุมเราที่เราเป็นคนตัวเล็กๆอย่างผมเป็นทนายตัวเล็กๆที่แบบถ้าไม่มีทุกคนผมทำอะไรไม่ได้ผมคงไม่มาถึงจุดเนี้ยผมก็พูดตรงๆนะว่ามันยากสำหรับคนตัวเล็กๆจริงๆนะกับการที่จะต้องสู้กับคนที่มีผู้ติดตามมากมายขนาดเนี้ยครับเลยอยากให้ใช้ตรงนี้กันเยอะๆเพราะว่าการกระทำของเรามันอาจจะมองว่าไม่เป็นไรแต่บางทีมันอาจจะเป็นแล้วเราก็มานั่งเสียใจทีหลังว่าอ้าวกูไปชอบคนแบบนี้ไปได้ยังไงทำไมกูไปทำแบบนี้ตอนนั้นวะทำไมมึงไม่ทำอะไรตอนนี้ให้แบบมาคิดตอนเนี้ยผมพูดตรงๆนะตอนที่เราทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้หรอกเราแค่ได้แต่ความเสียใจสิ่งที่เราควรทำคือเราใช้สติหรือยังว่าเขาทำถูกหรือไม่หรือผิดเราควรจะซัพพอร์ตเขาไหมหรือเราควรที่จะถอยออกมาจากเขาก็ฝากไว้ให้คิดประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับคุณทนายแชทก็ดูไว้นะไม่ใช่แบบหลับหูหลับตาเชื่อพี่บวงทุกอย่าง เราอย่าเชื่อว่าเขาเป็นพี่บวงเราเชื่อในสิ่งที่เขาพูดรถทรงถ้าเขาทำถูกก็คือถูกไม่ว่าจะเป็นพี่บวงหรือใครถ้ามันถูกก็คือถูกแต่ถ้ามันผิดต่อให้เป็นพี่บวงมันก็ผิดอย่าหลับหูหลับตาเชื่อพี่บวงนะแชทจริงครับอันนี้จริงครับพี่โลปิดหน่อยใช้เหตุผลผมคดีนี้มันก็ดำเนินต่อเนื่องมายาวนานเนาะวูฟเนาะมันก็หลายปีเลยครับผม5 ปีก็ผมก็แฮปปี้ยินดีด้วยที่เรื่องมันจบสักทีแล้วก็เป็นไปอย่างที่วูฟอยากได้ก็คือแบบความยุติธรรมมันบังเกิดนะแล้วก็ขอบคุณด้วยที่เอาเรื่องนี้มาให้ผมคือนานๆทีมันจะมีเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้ให้ผมทะเลาะครับผมในฐานะคนที่แบบออริจินอลลี่เพจแม่งชื่อพี่โรมาหาเรื่องมึง นี่เป็นเรื่องที่1ในเรื่องที่ผมแฮปปี้มากที่ได้ทำมันได้ต่อยตลอดทางจริงๆถึงบางเรื่องบางคนที่ไปซัดมามันพูดถึงไม่ได้แต่มันสักใจมันสาแก่ใจจริงๆคดีเนี้ยมันแบบตลอดทางสนุกชิบหายขอบคุณมากทุกๆคนแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยที่ได้ความยุติธรรมครับโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมพูดคุยนะซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันต่อเรื่องอื่นเดี๋ยวเราก็จะคุยกันเนี่ยแหละ5 คนนะฮะใครมีมุมมองอะไรเกี่ยวกับเรื่องต่อไปก็ยังอยู่นะครับยังไม่ไปไหนเรื่องที่ผมจะมาถามต่อเลยแล้วมันดีด้วยที่เรามีทนายนั่งอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ตอนนี้สังคมก็ถกเถียงสอบถามกันเยอะก็เป็นคนที่ดูเหมือนจะมีปัญหากับสังคมอีก1 คนเหมือนกันนะฮะนามว่าเบิร์ดวันว่างๆใช่ไหมหรือเบิร์ดอ่านว่าอะไรมาชื่อเขาเบิร์ดครับน่าจะเบิร์ดนะเคสกรณีของคุณเบิร์ดวันว่างๆที่ทำคลิปคอนเทนต์เหมือนจะเอาผงยาแนวไปผสมน้ำใส่เล่นสงกรานต์แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดความตื่นตระหนกตกใจนะว่าเฮ้ยเฮียมึงเล่นงี้ได้เหรอแล้วพอคลิปมันเป็นไวรัลไปก็มาอัดคลิปบอกว่าเฮ้ยเฮียกูเอาแป้งเข้าไปใส่ไปซิลกูกินโชว์อะไรเงี้ยไม่ใช่ยาแนวก็เป็นแบบว่าเหมือนแพร่งสังคมอะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมึงมาแพงอย่างนี้ได้ยังไงว่ามันไม่เหมาะสมนะหรือความผิดมันยังไม่เกิดไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อกฎหมายเข้ามาไหมหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆมองกันยังไงฮะเรื่องนี้ว่าเฮ้ยหรือเขาก็แค่แพร่งนะมึงคิดมากไปเองมันมีนะกฎหมายแบบเรื่องสร้างความตื่นตระหนกให้สังคมมีนี่ผมพูดได้อันนี้ผมอ่านข้อกฎหมายตัวนี้มาทุกคนจำแจ็คแป๊บโฮได้ไหมจำได้ครับผมแจ็คแป๊บโพเนี่ยกรณีของเบิร์ดวันว่างจะเป็นลักษณะเดียวกันแจ็คแป๊บโพเนี่ยเคสเนี้ยเขาเคยไปโดนไปเหมือนไปอะไรจุดประทัดใส่คนอื่นครับมันจะมีอยู่มันก็คือกฎหมายตัวเดียวกันเลยก็คือสร้างความเดือดร้อนรำคาญและอาจจะทำให้
ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส เพราะว่าไอยาแนวเนี่ยถ้าเข้าตาบอดขึ้นมาเป็นอันตรายสาหัสนะเพราะเขาพิการแล้วเป็นไอดวงตาเป็นอวัยวะสำคัญ ซึ่งมันก็เหมือนกับการเอาประทัดไปโยนเอาแล้วเขาระเบิดใส่ตาเขาตาบอดทำไง ซึ่งการกระทำของเบิร์ดวันว่างๆเนี่ยเทียบกับคำพิพากษาของแจ็คแพ็คโพได้เลย แต่ว่าเราก็ต้องดูใช่ไหมว่ามันเป็นยาแนวจริงไหมสมมุติว่ามันไม่ใช่ยาแนวจริง สมมุติว่ามันเป็นแพร้งมันเป็นแป้งอย่างนี้ขออนุญาตโดยส่วนตัวผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าเป็นยาแนวจริงเพราะมันถือถุงยาแนวมาซิลไงแล้วถ้ามันเป็นแป้งมึงใส่ถุงมือทำไมตอนผสมน้ำให้มันดูสมจริงไงพี่ให้มันหลอกให้เต็มที่ไงมันไม่ได้เรื่องยากเพราะฉะนั้นก็ในเมื่อมันดูสมจริงผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจผมตื่นตระหนกแล้วไงก็อาจจะเข้าลักษณะที่ว่าผมขอเสริมว่ามันจะมีอยู่มาตราหนึ่งที่ว่าทำให้คนสำคัญผิดว่าเป็นวัตถุอย่างเช่นกรณีปืนปลอมถึงแม้อยู่แล้วว่าตื่นตระหนกแล้วไงใช่มันทำให้คนตื่นตระหนกใช่ครับผมแล้วใครจะเป็นคนแล้วก็ใครจะเป็นคนไปฟ้องคนผู้เสียหายมันจะเป็นใครมันนิกกันจอมพลังรวบรวมคนไปแล้วใช่ครับเห็นว่ารวมไปสน.แล้วเรียบร้อยแล้วสรุปพี่กันเล่นแล้วนะเคสนี้ครับผมเห็นเมื่อกี้เลยผมเห็นว่าหน้าฟีดผมเมื่อกี้เลยแต่ผมเห็นคุณเบิร์ดเขาไปต่างประเทศแล้วนี่หนีปะเนี่ยเขาถ่ายรูปเขาเปิดแบบรวมตัวผู้เสียหายตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้ววันนี้ไปสน.แล้ว Facebook พี่เบิร์ดวันว่างๆเขาถ่ายรูปอยู่สุวรรณภูมิเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วขอไปต่างประเทศแป๊บนึงก็จะไม่กลับมาหรือเปล่าล่ะถ้ายังไงสุดท้ายก็ต้องกลับมาเคลียร์เรื่องเนี้ยอย่างกรณีนี้พี่บ่งมองว่าเป็นการแพร้งหรือเป็นคอนเทนต์ปกติหรือว่าอันนี้เป็นขยะสังคมฮะพี่บ่งมองว่าไงคือมันเป็นการแพร้งที่มันเป็นแพร้งที่ไม่ดีวิธีการแพร้งมันก็มีแพร้งที่แบบสนุกให้มันแบบว่าทำให้แบบคนมันเรียกเสียงหัวเราะได้มันก็มีนะแต่ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์แบบนี้ก็ถือว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันไม่ได้เป็นคอนเทนต์สร้างสรรค์ไม่ได้เกิดประโยชน์ผมว่ามันก็เรียกว่าไม่ได้มีการคิดกันกองมาก่อนแล้วมาทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันดูเหมือนเป็นสิ่งที่เขาคือเราดูเขาอัดคลิปอธิบายที่เขาพยายามกินผงแป้งหรือว่าไปเนี่ยไม่มีความแบบรู้สึกผิดรู้สึกแย่นะรู้สึกแบบแฮปปี้มากดูแบบว่าดีใจที่คนมันแบบว่ามันไฮป์ขนาดเนี้ยถ้าที่กูดูเขาก็คงคิดแค่ว่ายิ่งมีคนไฮป์ยิ่งมีคนพูดถึงเขาก็จะมีรายได้จากคอนเทนต์นี้เยอะขึ้นเขาคงคิดแค่นั้นอันนี้ผมสงสัยนะครับคือสำหรับพี่คิดว่ามันแพร้งคนไปป้ายหรือแพร้งคนดูเข้าใจปะผมว่ามันแพร้งผู้ชมคือเลดมองว่าใครเป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหมประมาณนั้นครับคือไอคนที่โดนป้ายเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่าเฮ้ยไอเฮียนี่มันอาจจะเป็นยาแนวไอคนป้ายไม่รู้เลยก็เดินชิวๆในคลิปดูไม่รู้เพราะว่าเขาผสมอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็เอามาใส่ขันแล้วตอนไปป้ายก็คือเหมือนเล่นสงกรานต์เหมือนคนปกติคือคนโดนป้ายเหมือนจะไม่รู้หรืออาจจะรู้ตอนโดนป้ายแล้วแบบเนื้อมันไม่เหมือนแป้งอะไรแบบนี้อันนี้มันก็อาจจะคล้ายๆกับผมไม่รู้ว่าเหมือนกับไฮโซปิงได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนคือสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการเรียกยอด engage มากกว่าว่าเฮ้ยเฮียมึงเอายาแนวไปผสมอะไรอย่างนั้นได้เหรอวะอะไรเงี้ยแต่การกระทำจริงๆเนี่ยเขาไม่รู้หรืออะไรกันซึ่งมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่เราจะต้องมาดูกันว่าความผิดมันคืออะไรสำหรับพี่โลพี่คิดว่ามันคือน่าจะเป็นยาแนววะคือทีนี้ผมสงสัยอยู่ว่ามันเป็นยาแนวจริงแต่พอเห็นสังคม push back มันเลยปลอมว่าอาจจะไม่ใช่ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่านั่นยาแนวจริงเพราะว่ามันเหมือนมากแล้วพฤติการของมันคือมันก็กลัวยาแนวกัดมือถึงได้ใส่ถุงมือเพราะฉะนั้นผมเชื่อแล้วผมตื่นตระหนกแล้วพอโดนสังคมแบบโดนแบ็คแลชก็เลยออกมาแบบแถผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าเขาแถความจริงมันยังไงผมดูแต่นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อขออนุญาตขอตัวนะครับเดี๋ยวผมมีธุระนิดนึงได้ครับทนายขอบคุณมากครับทนายหมาป่าครับผมไว้พบกันไว้คุยกันใหม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมขอให้ได้เจอกันคดีใหญ่ๆที่มันไม่หดหู่ขนาดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถ้าพี่โลยังอยู่นะครับผมขออนุญาตตัดพี่โลเอาไว้นะอยู่โอเควันนี้ผมเตรียมมาให้คุณทั้งวันเลยเดี๋ยวอันนี้ผมต้องทำไงวะเนี่ยมูฟขอย้ำพี่บวกนะครับคอนเทนต์แพงที่ทำให้คนอื่นเกิดเสียงหัวเราะมันก็ต้องมีผู้ถูกกระทำสิพี่บวง
ถ้าคนถูกกระทำเขายอมเหรอเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแพงแบบไหนถ้าเกิดมีผู้ถูกกระทำมันก็ไม่ควรไหมพี่บวงคืออันนี้มันอาจจะต้องยกตัวอย่างเป็นคลิปแพงของคลิปต่างประเทศช่อง YouTube ต่างประเทศที่เขาทำอะครับมันจะมีหลายๆช่องที่เขาจะทำแนวแพงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ครับ เป็นการ บิ๊ก แกล้ ข ง ยายลงไปข้างล่างให้เห็นชื่อด้วยได้ไหมครับ ได้ครับ เป็นการแกล้งกันแบบแค่ขำๆแล้วคนที่โดนแกล้งสุดท้ายก็เหมือนแบบรู้ว่าอันนี้คือแพร้งนะมีการเฉลย อ้าวชื่ แล้ว อผม ก็ มันไม่ หัว ขึ้นเหรอ เราะกันอะไรแบบเนี้ยครับ อืม มันเป็น คือ เขาเรียกว่า ไอ้ harmless ว่างๆเนี่ย prank อ่ะ ไอยาแนวแพลงเนี่ย ถ้าจะทำให้ดีนะ คือมันต้องแบบเอาไปป้ายแล้วก็บอกว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันผสมยาแนวนะ แล้วก็ดูเรีแอคชั่นของคนที่โดน แล้วก็ค่อยเฉลยอีกทีว่าไม่ใช่นะ คือไม่ขึ้น อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจะดูแบบมีเทสขึ้นมานิดนึง หรืออย่างน้อยก็ไม่เกิดดราม่าอะไรขนาดนี้ เพราะว่าเราทุกคนรู้กันหมด แต่ไอ้ ไม่ เนี้ เป็ ย นไรพี่ เท่า ช่างมั เท่าน ที่ผมฟังมาเนี่ย มันดูเหมือนกับแบบมันผสมยาแนวจริง ๆ แต่พอโดน push back ปุ๊บมันก็เลยมาแถอีกทีหนึ่ง อืม ซึ่งก็ต้องรอดูผู้เสียหายอีกทีว่า มันมีอาการเป็นยาแนวจริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่าคนอย่างนี้ไม่ควรจะถูกปล่อยผ่านไปเรื่อยๆนะผมว่ามันก็หนักตั้งแต่เคสน้องแบงค์เลสเตอร์มาแล้วอ่ะมันก็ทำให้สังคมแบบตั้งคำถามว่าเฮ้ยเชี่ยมึงจะได้รับความสนใจได้รับ มัน การ จะอยู่กันอย่างนี้จริงๆเหรอวะประเทศนี้ ใช่ใช่ก็หวังว่าคุณกันจะเดินหน้าให้มันรู้เรื่องรู้ราวนะ ให้มันเห็นผลเชี่ยอันนี้เคสเบิร์ดแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับประเด็นต่อไปพี่โลอันนี้เป็นข้อมูลความรู้แล้วกันนะผมไม่ค่อยทราบเลย แต่ว่าคนเขาคุยกันเยอะเรื่องของภาษีแวดอะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลนี้อ่ะพี่ เรื่องนี้พอให้ข้อมูลได้ไหมฮะ ให้ข้อมูลว่า ให้ความคิดเห็นก็ได้ว่า ไอ้ที่มันจะมีปรับแวดไปเป็น 10% แล้วก็ในเรื่องของรายได้ที่ว่าถ้าเกิดว่าถึง 1.8 ต่อปีเนี่ยไม่ต้องจดแวดแล้วอะไรเงี้ยเรื่องยกเลิกพวกเนี้ยมันดีหรือไม่ดีอะไรยังไงกับประชาชนคนทั่วไปอะไรเงี้ยพี่มีความเห็นไหม คือประเทศอื่นแวด10%น่ะ มันก็เยอะแยะนะ ครับ แต่ประเทศพวกเคี้ยนั่นน่ะแม่งเจริญแล้วไง ถ้าคุณแวด10%ตอนเนี้ยค่าครองชีพก็จะขึ้น ถูกป่ะ เพราะว่ามันแบบทุกคนอ่ะมันไม่แบกรับภาระนี้ไว้หรอก ไอ้คนขายของมันก็งั้นกูก็ขึ้นราคา พอภาระในการใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นน่ะ แล้วเศรษฐกิจมันก็จะฝืดยิ่งกว่านี้อีกนะ ถ้าถามความเห็นผมอะไม่ต้องคิดไม่เกิดหรอก เหรอมันเป็นแค่นโยบายที่ไม่ถูกไม่สามารถผลักได้เหรอ ได้เป็นรัฐบาลแล้วอะสมัยหน้าไม่อยากเป็นต่อ โอ้พี่แต่ว่ามันก็มี ผม ความ ไม่เชื่อว่าเกิด แล้วไอ้เรื่องส่วนของรายได้ 1.8 ไม่ต้องจดแบตนี่ก็ไม่เกิดด้วย ไม่เกิด ไม่เชื่อ แล้วถ้าเกิดว่า ส่วนตัวไม่เชื่อนะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดนี่มันจะดีหรือไม่ดีกับคนธรรมดาอย่างเราทั่วไปยังไงไหมฮะพอจะทราบไหมพี่บวงทราบไหมว่าในมุมของเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เป็นช่องอะไรเงี้ยจากที่มีระบบนี้กับไม่มีระบบนี้มันอันไหนดีกว่าเราดีกว่าเรามากกว่ากัน ไม่แต่ว่าคือถ้ามองง่ายๆจดแวดมันก็ยุ่งยากกว่าอยู่แล้วปะ ก็คือยกเลิกได้ดีกว่าเหรอ ถ้าสมมุติว่าเราอันนี้คือระบบต่างประเทศไม่รู้เป็นยังไงแต่ระบบที่ไทยเนี่ยผมยังไม่ได้จดแวดนะ แต่ว่าผมก็มีศึกษาแล้วผมพอเข้าใจคร่าวๆว่าถ้าจดแวดอ่ะมันต้องส่งแวดทุกเดือน ใช่ ในขณะที่ถ้าไม่ได้จด ส่งช้าแม่งคิด2 เท่าด้วย ใช่ถ้าไม่ได้จดอ่ะเราก็ส่งเป็นรายปีไงก็คือเราเสียภาษีประจำปีเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงการมีแวดในประเทศไทยอ่ะมันยุ่งยากกว่าเดิมอยู่แล้ว แล้วการที่เขาจะยกเลิกออกก็คือเหมือนกับช่วยคนตัวเล็กตัวน้อยหรือว่าพ่อค้าคนกลางพ่อค้าแบบ SME อะไรอย่างนี้ไหม ไม่เขา ไม่ได้ช่วยพี่ เขาไม่ได้ยก อัน เลิ นี้ ก คือ เขาบอกว่าพี่โรบอก ที่ เลย ยกเลิก 1.8 ล้านเนี่ยคืออย่างนี้ สมมุติพี่บิ๊กบริษัทบิ๊กจำกัดกับบริษัทบ่วงจำกัด ครับ แล้วโลมาเป็นลูกค้า ผมเดินไปหาบริษัทบิ๊กจำกัด ซึ่งมียอดขายปีละ1,000 ล้าน ครับ เวลาพี่บิ๊กขายของให้ผม100 บาท พี่บิ๊กต้องเก็บตังค์ผม107 บาท ความมูลค่าเพิ่ม ครับ ผมจ่ายพี่107 บาท พี่ต้องเอา7 บาทไปนำส่งเลยสิ้นเดือนปุ๊บภายใน15 วันพี่ไปนำส่ง แล้วไอ้100 บาทที่เหลือเนี่ยพี่อ่ะก็ไปหักต้นทุนหักอะไรทำตามบัญชีส่งสำนักงานบัญชีตรวจสิ้นปีพี่ไปจ่ายภาษี ครับ ในส่วนที่เป็นกำไรแต่พี่บวงเป็นร้านค้าเล็กๆขายขนมปังแผ่นละ100
ผมไปซื้อขนมปังพี่บ่วงก็แผ่นละ100ไอ้7 บาทไม่ต้องมาคิดผมเพิ่ม ถ้าพี่บ่วงยังรายได้ไม่ถึง1.8 ล้านเนี่ยผมในฐานะผู้บริโภคผมซื้อพี่บิ๊กหรือพี่บ่วงถ้าขนมปังเหมือนกัน ซื้อพี่บ่วง นั่นคือสูตรบิ๊กบ่วงเหมือนกัน ซื้อพี่บ่วง ใช่ผมจ่าย100 บาทไง ถูกกว่า แต่ถ้าบอกว่า1.8 ล้านยกเลิกก็คือทุกคนตั้งแต่บาทแรกต้องเก็บแวตอ้าวแปลว่า ใช่ ไม่ว่าผมไม่มีทางเลือกที่ถูกลงที่จะกินแล้วไงค่าครองชีพผมเพิ่มขึ้น คือพี่บิ๊กเข้าใจผิด พี่บิ๊กนึกว่าไม่ต้องจดแวตแต่จริงๆไม่ใช่ ปัจจุบันคือเกิน 1.8 ล้านค่อยจด แต่ที่เขาชงก็คือ จดตั้งแต่บาทแรกเลยอันนี้คือที่เขาชง โอ้นี่คือกูเข้าใจผิดกูไม่ทราบ ใช่ เชี่ยกัน ใช่ หนักข้อเลยดิทั้งนั้นน่ะ เขาบอกว่าต่อไปนี้เปิดธุรกิจปุ๊บมึงไปจดแวตเลย มึงไม่ต้องรอจนรายได้ 1.8 ล้าน โอ้ลีชีโบรก็มีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเกิดยากอย่างที่พี่โลว่าจริงๆนะผมว่าถ้ามันเกิดขึ้นนะ จริงๆแวตเนี่ยแวตมันไม่ใช่แค่ธุรกิจต้องจดนะ บุคคลธรรมดาถ้ามีรายได้เกิน 1.8 ล้านก็ต้องจด แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นรายได้ที่มันไม่ได้รับยกเว้น เพราะฉะนั้นมันหมายความว่ามึงเป็นบุคคลธรรมดา มึงไม่ได้ทำธุรกิจ มึงก็ต้องจด ถ้าสมมุติว่ามันยกเลิกว่าค่อยไปจดหลังล้าน8อ่ะ ทุกคนต้องจด ทุกคนต้องจ่ายแวตแบบนั้น โอเคงั้น มันก็ไม่ได้ น่าจะยากจริงแล้วพี่บุ๋มเพราะว่าผมว่าอันนี้นี่ซ้ำเติมหนักกว่าไอ้เหี้ย80%อีกว่าในมุมมองของคนตัวเล็กตัวน้อยนะไอ้เหี้ยทำแค่มึงจะทำมาหากินของมึงก็ยากแล้วมึงต้องมานั่งส่งแล้วเนี่ยต้องมานั่งจ้างพนักงานบัญชีตายห่าพอดี มันยุ่งยากประมาณหนึ่งเพราะว่าผมก็จดเหมือนกั อันนี้จดใช่ไหม มันจะต้องทำเอกสารส้นตีนอะไรอย่างนี้ตลอดแล้ว ต้องทำเองไหมหรือว่าจันเลสมีแบบว่าต้องจ้างนักบัญชีส่วนตัว ต้องมีนักบัญชีครับ ต้อง บ มีนั ริ กบั ษั ญ ท ชี หนึ่งน่าจะต้องมีนักบัญชีอยู่แล้ว ซึ่งถ้าจะมีนักบัญชีมันก็คือรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นไง ก็ใช่ไง แล้วมึงลองนึกดูว่าประชาชนทุกคนแม่งต้องจ้างนักบัญชีอะ ตายเลยเชี่ยมันไม่ได้หรอกโอเคเข้าใจแล้วอันนี้เคลียร์เลยโอ้ผมว่าผมเข้าใจผิดอยู่คนเดียวเพราะว่าผมก็ไม่ทราบเยอะ ผมก็ดูไอ้ภาษีที่ไต้หวันเป็นหลักกันนะโอเคอีกข่าวหนึ่งแล้วเหลืออีก2เรื่องน่าสนใจใหญ่ๆคุยกันแล้วก็เรื่องอื่นไม่ต้องคุยแล้วเพราะว่าไอ้เรื่องทรัมป์ผมว่าไม่ได้มีอะไรมากนะที่เราเห็นเป็นปรากฏการณ์ของอาทิตย์นี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์การลอบสังหารทรัมป์ครั้งที่5แล้วตั้งแต่ว่าแม่งรับตำแหน่งมาเนี่ยอันนี้ครั้งที่5แล้วเหรอ ครั้งที่5ถ้าเกิดว่าเรานับ attempt ทั้งหมดนะไม่ได้นับว่ายิงเฉียวนะคือยิงเฉียวมีครั้งเดียวแต่ที่เหลือมันจะเป็นแบบว่ามีคนไปนอนอยู่ที่สนามกอล์ฟแล้วเขาไปจับไอ้เหี้ยคุณลุงคนนี้ได้หรือว่ามันมีคนขับรถฝ่าเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือยังไม่ได้เข้าถึงตัวมากอันนี้เป็นเคสอีกเคสหนึ่งที่ก็ไม่ได้ยิงแต่ว่าวิ่งฝ่าเข้าไปได้ที่ดินเนอร์อะไรเงี้ยแต่ก็โดนรวบก่อนนะแต่ว่าคนมันก็คุยกันว่าจัดฉากไหมหรือว่าไม่จัดฉากไม่ได้หรอกหรือบางคนก็บอกว่าใครมันจะไปรอดการรอบสังหาร5 ครั้งได้อันนี้ผมคิดว่าแล้วแต่วิจารณญาณทุกคนแต่ว่าในส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จัดฉากยากนะในส่วนตัวผมมันไม่น่าจะมีใครมาเสี่ยงชีวิตอะไรอย่างนี้หรอกแบบบ่อยๆแต่ก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของการสืบสวนไอ้2เรื่องที่จะคุยคือเรื่องของเป็นไม่ใช่ว่าเชิญเป็นดราม่าแล้วกันแต่เป็นความคิดเห็นที่แตกต่างของเพศหญิงเพศชายในกรณีของงานแต่งคุณพลอยหอวังที่มีคุณคริสกับพี่โอมค็อกเทลไปเป็นเหมือนผู้ใหญ่ของงานนะเรื่องนี้พี่บวงก่อนที่เราจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้พี่บวงอาจจะเกริ่นๆนิดหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบางคนไม่ทราบก็คือมันเป็นงานแต่งงานของผู้ชายเนี่ยอยู่วงทีแมนดาวไหมใช่ผมจำไม่ผิดใช่ครับส่วนผู้หญิงก็คือคุณพลอยหอวังก็เป็นน้องสาวของคุณคิดหอวังใครก็รู้จักแล้วก็มีดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับคือตามที่ผมเข้าใจนะเรื่องราวมันคือตอนที่จัดงานแต่งงานเนี่ยมันก็จะมีพิธีหนึ่งที่เหมือนว่าเป็นประตูกั้นหลายๆประตูป่ะแล้วแต่ละประตูก็จะมีเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนเจ้าสาวยืนอยู่แล้วเจ้าบ่าวก็จะยื่นซองให้เพื่อที่จะให้เปิดประตูเข้าไปหาเจ้าสาวอะไรแบบนี้แล้วมันอาจจะมีจังหวะที่แบบว่าเขาก็เล่นกันในงานสนุกนะผมก็ไม่ชัวร์เพราะผมไม่ได้อยู่ในงานผมก็แค่อ่านข่าวแล้วพี่คริสหอวังเนี่ยก็คือเป็นพี่สาวของเจ้าสาวใช่ไหมเขาแซวเจ้าบ่าวว่าเอ้ยทำไมยื่นซองให้ช้าจังแบบนี้จะดูแลน้องสาวพี่ได้ไหมเนี่ยอันนี้คือการแซวใช่ไหมทีนี้คุณโอมค็อกเทลก็เป็นผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าบ่าวเขาก็พูดขึ้นมาซึ่งผมพูดตรงๆว่าผมก็ไม่รู้จักพี่เขาผมไม่รู้บุคลิกผมไม่รู้อันนี้คือเป็นมุกของพี่เขาหรือว่าพี่เขาจริงจังหรือพี่เขาก็แค่แซวกลับก็คือพี่โอมเนี่ยเขาจะพูดประมาณว่าการที่ผู้ชายเนี่ย
ไม่ได้ยื่นเงินให้เลยเนี่ย แต่ว่ามีการคิดก่อนเนี่ยมันก็แสดงถึงบุคลิกหรือว่าคุณลักษณะของคนที่รู้จักใช้เงินอะไรอย่างนี้ ซึ่งจะทำให้มั่นใจได้ว่าเขาจะดูแลน้องสาวของคุณคริสได้ประมาณนั้น แต่ว่ากลายเป็นว่ามันเป็นดราม่าขึ้นมาคือพอมีคนเอาแค่โค้ดเอาแค่คำพูดมาแปะในโซเชียลเนี่ยมันก็มีคนเข้าไปบอกว่าเฮ้ยพูดแบบนี้ยังไงทำไมถึงจริงจังในงานทำให้แบบว่าแขกเขาหน้าเจือนกันหมดเสียบรรยากาศกันหมดอะไรแบบนี้นี่มันก็เป็นสิ่งที่เป็นดราม่าขึ้นมาซึ่งผมว่าจริงๆไม่ได้อยากจะพูดถึงดราม่าหรอกแต่ผมว่ามันมานั่งคุยกันได้ว่าไอ้คำพูดแบบเนี้ยเราคิดยังไงกันใช่ใช่ประมาณนี้ว่าเอ้ยบางคนก็มองว่าเฮ้ยไม่เหมาะสมมารยาทไม่ดีคุณคิดก็พูดเล่นหรือว่าบางคนก็บอกเฮ้ยแต่พี่โอ๊คพูดก็ไม่ผิดอะไรนะก็ถูกต้องแล้วก็เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นจะแรงเลยคือมันก็มองกันไปต่างนะแต่ว่ามาถามคนณตรงนี้ถามพี่โลถามจันเลศว่าอย่างกรณีนี้เรามีความเห็นยังไงเรารู้สึกยังไงบ้างผมคิดว่าผมก่อนแล้วกันพี่โอมเนี่ยคือไอ้มุกประเภทเนี่ยมันจะเป็นมุกที่แบบพอเขาพูดมาปุ๊บแขกทุกคนในงานก็จะแบบอะไรแบบคือเหมือนแบบมีตอบรับฟีดแบ็กขึ้นมาเหมือนเป็นมุกที่แบบเรารู้ว่าเป็นมุกแต่เขาน่าจะแบบพูดแบบหน้าตายแล้วก็แบบเสียงโมโนโทนมากจนเราเข้าใจว่ามันคือการสั่งสอนหรืออะไรอย่างนั้นซึ่งผมรู้สึกพี่โอมผมเคยคุยกับเขามาแล้วผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาคุยมันเหมือนกับแบบเราจะต้องล็อกอินแล้วโฟกัสสิ่งที่เขาพูดตลอดมันจริงจังไปหมดอ่ะพี่เขาจริงจังเขาไม่ได้อยากจะเป็นคนอย่างนั้นแต่เขาแค่เสือกอยู่ในโพซิชันแบบนั้นเฉยที่ทุกๆอย่างมันสามารถที่จะแบบเป็นจริงจังได้หมดฉะนั้นในหลายครั้งเนี่ยมันเป็นมุกแล้วเราแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือมุกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตีความมันไปผิดไปผมรู้สึกว่ามันก็ไร้สาระประมาณนึงแต่ว่าพี่โอมก็อาจจะต้องแบบเรียนรู้วิธีการเล่นมุกให้ดีกว่านี้หรอมั้งผมว่านะพี่บวงสำหรับผมก็รู้สึกว่ามันมันคนในอินเทอร์เน็ตมันมองว่าอันนี้ยังไงมึงก็ไม่ใช่มุกแล้วอันนี้มึงจริงจังเกินไปแล้วมันทำให้งานกร่อยแต่ว่าผมมานั่งคิดคือผมรู้สึกว่ามันก็จะมีคนที่บางทีชอบเล่นมุกแบบจริงจังซึ่งผมมองแบบจันเลสเลยบางทีไอ้มุกแนวเนี้ยมันเป็นปัญหาตรงที่คนอื่นไม่เก็ตไงว่าอันเนี้ยเรากำลังเล่นมุกอยู่โดยเฉพาะคนที่อาจจะไม่รู้จักเราว่าบุคลิกเราเป็นแบบนี้เราชอบเล่นมุกจริงจังมันก็เลยอาจจะทำให้คนมันแบบทำไมอยู่ๆคุณจริงจังขึ้นมานะอะไรแบบเนี้ยซึ่งตรงนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องของไทมิ่งเรื่องของกลุ่มคนว่าคนที่พูดกับคนที่เราฟังมันเป็นใครมารู้จักกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันรู้จักกันดีมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าพอมันเป็นงานแต่งเนี่ยมันก็คนมากหน้าหลายตาใช่ไหมโดยเฉพาะเป็นงานแต่งของคนดังผมมองแบบจันเลสว่าบางทีเนี่ยก็ไม่ได้จะบอกว่าแบบให้มุกแบบนี้เล่นไม่ได้แต่มันต้องดูสถานการณ์มันเกิดเป็นผลเสียต่อตัวเองที่ว่าคนอื่นไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเรื่องเอาพี่โลเอาแค่เคสนี้เลยนะไม่ได้เหมารวมถึงเคสอื่นเอาเฉพาะเคสนี้เคสเดียวดูแค่ว่าพลอยกับคิดหัวล้อเปล่าถ้าเขาหัวเราะคนอื่นอย่าเสือกเท่าที่ไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่งานแต่งเราถ้าได้เห็นแล้วมันก็แบบว่าหัวเราะแบบเจือนๆนะพี่นึกภาพไหมแบบว่าถ้าเจือนก็อาจจะวิจารณ์ว่าทำไมหัวเราะเจือนจังผมว่าเราไม่ควรไปใส่มันไม่ใช่งานแต่งเราไปใส่ปุ๊บแบบเชี่ยคุดปิวว่อนอีกทำไงวะโอเคคือเก็บแรงให้ทนายไปคดีแบบใหญ่ๆหนักๆนี่ว่าเรื่องนี้นะผมมองต่างกับพี่บวกกับจันเลสซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าผมถูกหรอกแต่ผมแค่มองว่าในฐานะของคนที่ก็ชอบเล่นมุกเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะเป็นคนละสไตล์ผมไม่เห็นสักหนึ่งเลยที่แม่งเป็นมุกแม้ว่าพี่โอมจะมาบอกเองตอนหลังว่าคือผมพยายามเล่นมุกแล้วนะแต่ว่ามันไม่ผมคงเล่นไม่ได้จริงๆแต่ว่าผมนั่งฟังสิ่งที่พี่โอมพูดผมไม่เห็นตรงไหนมันจะมีส่วนขำเลยว่ามันดูเป็นอะไรที่ต้องการอธิบายจริงๆว่าเฮ้ยมันเป็นค่านิยมเก่าไหมที่คุณยังพูดเรื่องกันแบบนี้อยู่ในมุมเขาเขาอยากจะแบบว่าเหมือนชูเจ้าบ่าวให้เห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นเป้าหมายที่ต้องโดนโจมตีแบบเดิมๆอีกแล้วนะในขณะที่หลายๆคนก็มองว่าแนวคิดแบบนี้มันโอเคสำหรับผมก็ว่ามันไม่ได้เป็นมุกมันดูจริงจังแล้วผมว่าสิ่งที่พี่เขาพูดก็มีเหตุผลแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดราม่าก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้มีใครเสียอะไรเท่าไหร่แต่ว่าคนที่ได้คือในตัวของเจ้าบ่าวเจ้าสาวผมรู้สึกว่า
ภาพของคนที่มองเข้าไปในมุมของคนรุ่นใหม่นะผมรู้สึกว่ามันดูดีขึ้นว่าเฮ้ยมันมีเหตุมีผลหรือมันมีการต่อต้านหรือต่อสู้กับขนบเดิมเล็กๆน้อยๆซึ่งมันเป็นวิถีใหม่ของคนรุ่นใหม่ผมก็จะมองแบบนี้พี่บวงอาจจะไม่ได้เหมือนกับ พี่ ที่ บิ๊กมองว่าโอมทำถูกแล้วลุกขึ้นมาต่อสู้กับลัทธิหญิงเป็นใหญ่ คือมันไม่ได้เรียกว่าต่อสู้กับลัทธิหญิงเป็นใหญ่แต่ผมคิดว่าการตอบของพี่โอมอ่ะมันไม่ได้แค่ช่วยเซฟตัวผู้ชายแต่ว่ามันเป็นการเผยแพร่แนวคิดใหม่ๆที่คนหลายคนตอนนี้เขาก็มีแนวคิดนี้อยู่ว่าความรักมันไม่ใช่ต้องเป็นการเอาเจ้าสาวขึ้นมาใส่ชุดแล้วก็เอาตังค์เข้าไปถวายไงมันเป็นอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณไม่จำเป็นจะต้องมาแซวแล้วว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้เงินล่ะทำไมถึงไม่ให้สินสอดล่ะอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะเป็นท็อปปิกที่คนเอามาแซวกันหรือเปล่าแล้วพอมันมีเหตุการณ์ที่พี่โอมผมว่าก็พูดซอฟต์มากเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องผมคิดว่าสิ่งที่มันเป็นมุกอะดูเหมือนทางคุณคริสจะเป็นมุกมากกว่าที่บอกว่าเอ้ยเลี้ยงน้องพี่ได้เหรออันเนี้ยมุกแต่ผมว่าที่พี่โอมพูดมันไม่ค่อยมุกเท่าไหร่อันนี้คือส่วนตัวผมที่ผมมองคือพี่บิ๊กคิดว่าพี่โอมจริงๆแล้วเขาใส่ใช่ไหมผมว่าเขาอธิบายเลยล่ะแต่ตัวผมอะเลคเชอร์เลคเชอร์เลยเลคเชอร์ประมาณนี้สำหรับผมนะมันคือเวลาเราพูดว่ามุกเนี่ยมันคือตลก 100% ผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นผมรู้สึกว่าคือมันไม่ใช่มุกหรอกสำหรับผมแต่ว่ามันคือการพูดแบบจริงจังแต่แบบสิ่งที่เขาขาดคือเฮ้ยอย่าไปว่าน้องอะไรเงี้ยมันไม่มีน้ำเสียงมันขาดตรงนั้นไปมันเลยดูเหมือนจริงจังคือเขาก็จริงจังแหละแต่เขาไม่อยากจะจริงจังในรูปแบบที่แบบให้เราเก็บไปเครียดกันทั้งงานแต่เขาแค่อยากจะพูดขัดมานิดนึงอันนั้นผมเลยคิดว่ามันไม่กึ่งมุกละมันกึ่งจริงจังกึ่งมุกแต่พี่โอมแค่แบบขาดน้ำเสียงตรงนั้นจนทำให้แขกเนี่ยไม่ได้เข้าใจว่าโอเคกูไม่ได้จะมาซีเรียสอะไรอย่างนี้และส่วนตัวจาเลสเนี่ยคือเรื่องนี้ผมมีคุยกับพี่บุ๋มไปบ่อยละเรื่องของความคิดของการสมมติแต่งงานหรือว่าต้องมีเรื่องสินสอดอย่างเงี้ยคือผมก็เป็นคนที่จดทะเบียนแต่งงานไปแล้วพี่บุ๋มยังแต่เรามองเรื่องนี้คล้ายๆกันเรื่องสินสอดอะไรพวกนี้จาเลสคนรุ่นใหม่มองเรื่องสินสอดยังเป็นธรรมเนียมยุคเก่าอยู่ไหมหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วหรือว่ายังไงในมุมของจาเลสปัจจุบันเนี่ยส่วนตัวเราอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องของแบบสังคมต้องเข้าใจเหมือนกันนะเรื่องนี้ก็สำหรับผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องเก่าไปแล้วสำหรับผมนะแต่ว่าในปัจจุบันมันก็อาจจะมีการอะไรกันอยู่คือผมแต่งงานแล้วนะผมจดทะเบียนแล้วเหมือนกันโอเคแต่ไม่ได้จัดงานแต่งหรืออะไรโอเคค่อนข้างเชื่อว่าคือคนมันจะไปด้วยกันมันเป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะผมคิดอย่างนี้มาตลอดมันอาจจะดูเห็นแก่ตัวก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดคนสองคนมันตกใจที่ปรงใจที่ไปด้วยกันมันก็ควรที่จะสนับสนุนกันไปอ่ะการมามีสินสอดหรือการจัดพิธีมันก็ดีแหละคือเกิดถามแฟนผมเขาก็อาจจะแบบภรรยาแล้วกันถ้าเกิดถามภรรยาผมเขาอาจจะอยากให้จัดงานแต่งแต่ว่าถ้าบางทีเราอาจจะยังไม่พร้อมมันก็คืออย่างที่บอกแหละสำหรับผมพอผมพูดมันดูเห็นแก่ตัวเพราะว่าการจัดงานแต่งสำหรับผมมันดูเปลืองตังค์ประมาณนึงแต่สำหรับคนภรรยาผมเขาอาจจะอยากให้มีโมเมนต์ส้นตีนหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมซึ่งผมก็ไม่ได้ขาดอะไรแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในโพสิชันแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบที่จะประกาศหรืออะไรขนาดนั้นสักเท่าไหร่สำหรับผมความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าฉะนั้นก็เกิดถามว่าไอ้เรื่องสินสอดมันเป็นแนวความคิดเก่าไหมผมเชื่ออย่างนั้นพี่โลครับอายุในฐานะที่อายุมากกว่าพวกเราพี่โลมองไงเรื่องนี้ผมไม่จ่ายแน่นอนสินสอดทำไมถ้าผมจะให้อะไรแฟนผมจะซื้อให้ชื่อเขาเลยนี่อยากซื้อรถอยากซื้อบ้านให้เขาผมก็ซื้อให้ใส่ชื่อเขาแต่สินสอดกูไม่จ่ายแน่ๆทำไมพี่ให้ไม่ได้แค่นี้แล้วจะเลี้ยงดูลูกผมได้ยังไงเนี่ยฮะสมมติผมเป็นพ่อเลยพี่ยังไงผมก็จะเปิดสมุดบัญชีที่ตัวเลขมันเหมือนเบอร์โทรศัพท์ให้ดูโอเคก็คือพี่แค่มองว่าเรื่องนี้มันไม่ต้องทำแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่ากูเลี้ยงไม่ได้มันคนละเรื่องกันประมาณนี้ใช่มันไม่ใช่ยุคที่จะมาจ่ายสินสอดกันแล้วอะเหรอพี่มองงั้นเลยเหรอผมให้อะไรที่แฟนผมอยากได้ไอ้สินสอดอะจะมาอ้างว่าเนี่ยเป็นเงินก้นถุงให้ภรรยาอยู่กับเราถ้าวันหนึ่งเลิกมาจะได้ไม่ลำบากแล้วมึงอยู่กับกูลำบากเหรอถ้ามึงลำบากมึงเลิกกับกูไปเลยโอเคชัดเจนก็ เรียกว่ามันก็เปลี่ยนไปกันซะส่วนใหญ่แล้วนะในสังคมปัจจุบันไม่ได้เป็นแค่กลุ่มชนเล็กๆแล้วผมว่าเรื่องนี้มันกำลังจะบานปลายขึ้นไปเรื่อยๆนะก็
เป็นเรื่องของรสนิยมไม่ใช่เป็นค่านิยมของแต่ละยุควันนี้ผมมาข่าวสุดท้ายก่อนที่ผมจะเข้า Q&A เล็กๆน้อยๆอันนี้น่าจะเป็นข่าวที่ดังที่สุดแล้วในกลุ่มบิ๊กบวง2ของเราเนี่ยในที่ผ่านมาก็ไม่มีเฮียอะไรอย่างอื่นเลยมีแต่เฮียนี่อย่างเดียวนอกเสียจากมีมหน้าพี่บวงนะฮะก็คือข่าวของรปภ.บังลาพี่บวงเน็ตไม่ค่อยดีเน็ตเหี้ยภาพตัดเลย แล้วภาพผมมันลวนเลยพี่เดี๋ยวก่อนพี่เข้ามาก่อนดิผมไปเยี่ยมมันเอาไปเยี่ยมเหลืองั้นปรับเป็นเมนก่อนเป็นเมนเหลือเรา2คนแล้วเฮียพูดเลยปรับเป็นเมนเดี๋ยวยังไงวะเนี่ยผมต้องเซตติ้งใหม่เลยพี่บวงขึ้นเรื่องบังลาเนี่ยที่บ้านทางบ้านรอแป๊บนึงนะกลับมาโอเคกลับมาแล้วกลับบังลาถ้าเกิดว่าไม่อยากจะคอมเมนต์อะไรก็ชิวๆพี่เรียกว่านั่งฟังเฉยๆก็ได้ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าน้องๆหลายๆคนก็สอบถามกันมาเยอะแล้วก็มีความกังวลว่าโหเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ประชาชนได้รับผลกระทบนะสื่อใหญ่ๆจะเล่นจะพูดถึงกันบ้างหรือเปล่าเหตุการณ์ของบังลาความผิดไปอยู่ที่ใครถ้าเกิดว่าใครไม่ทราบเลยเอาผมรีแคปแบบสั้นๆแบบปลอดภัยแบบเซฟนะก็คือเป็นรปภ.ท่านหนึ่งที่นอกจากทำอาชีพรปภ.แล้วก็ยังมีแบบไลฟ์ TikTok ของช่องตัวเองเล็กๆน้อยๆแต่ประเด็นมันคือว่าหน้าของเขาเหมือนกับร10ของเราแล้วก็เลยมีประชาชนจำนวนมากเนี่ยพอมันไฮป์แตกก็เข้าไปแซวเข้าไปส่งพระเจริญอะไรประมาณนี้จนเรื่องมันปวดหัวเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นไฮป์มันไม่หยุดทีเนี้ยตรงเนี้ยเป็นข้อมูลที่อาจจะไม่รู้แล้วว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงระหว่างบังลาคุณยามเนี่ยโดนกดดันจากทางตำรวจแล้วก็สุดท้ายให้ออกจากงานโดนสั่งให้ตัดผมต้องลบไลฟ์ทั้งหมดทิ้งทั้งเนี่ยเคยทำมาทั้งหมดอันนี้คือโดนบีบหรือตัวเขาทำเองเพราะเขาไม่อยากจะมีปัญหาซึ่งมันมีพูดคุยกันไป2ฝั่งพี่บุ๋มเห็นเหมือนกันใช่ไหมว่ามันมีใช่คือเรียกว่าไม่รู้ว่าข้อมูลไหนเป็นข้อเท็จจริงเลยเพราะว่าที่รู้ว่ามีข้อเท็จจริงแน่ๆเกิดขึ้นก็คือตัวเขาเองเนี่ยเขาตัดผมใช่ไหมฮะเขาก็จะใส่แมสแล้วก็ลบคลิปทุกอย่างคลิปลบแต่ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เขาทำแบบนั้นเนี่ยไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงที่แบบว่าโอเคเราสามารถรู้ได้ว่านี่เป็นข้อเท็จจริงเรายังไม่สามารถไปเพราะเขายังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไงแต่ประเด็นที่พอคุยกันได้เหมือนเขาเจ้าตัวเขามีโพสต์มีโพสต์ในโซเชียลเจ้าตัวมีโพสต์คอมเมนต์ไว้ว่าเขาตัดสินใจทำแบบนี้เองเพราะว่ารู้สึกว่ามันเกินไปแล้วกับการที่มีคนมาเล่นมีคนมาทำอะไรที่มันไม่สมควรอะไรแบบนี้อันนี้คือที่ตัวเขาเองเจ้าตัวเขาเองบอกเลยใช่ไงแต่ว่าพอคนมาเห็นเงี้ยหลายคนบางคนมันก็ไม่เชื่อมันก็บอกอ้าวหรือว่าคุณแบบว่าโดนบีบบังคับแต่ว่าพอคุณมาพูดคุณแบบว่าถูกบังคับให้พูดมาแบบซอฟๆว่าเฮ้ยเขาตัดสินใจเองนะคือประชาชนมันยังไม่มีหลักฐานหรือเนื้อหามากพอที่จะตัดสินว่าอะไรเกิดขึ้นกับบังลาแต่ว่าไอ้ที่พอคุยกันได้ก็คือว่าไอ้ปรากฏการณ์เนี้ยมันความผิดมันไปอยู่ตรงไหนระหว่างบังลาเกิดมาหน้าเหมือนบุคคลสำคัญหรือประชาชนที่เข้าไปแซวเล่นไม่รู้ลิมิตไม่รู้เส้นจนมันไปสร้างความเสียหายให้กับชีวิตผู้อื่นก็คือชีวิตของบังลาเป็นเรื่องของผู้คนหรือมันเป็นเรื่องของกฎหมายหรือขนบธรรมเนียมค่านิยมที่มันยังมีอยู่ตรงนี้ในเรื่องของการฟ้องร้องหรือว่าการที่ผู้คนที่เคารพศรัทธาเนี่ยไม่ให้แตะไม่ให้มีใครเหมือนแบบว่าอะไรก็ใกล้เคียงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่บวงมองว่ามันไปผิดอยู่ตรงไหนสำหรับผมเนี่ยถ้าจะอิงตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนที่เข้าไปคอมเมนต์แย่ๆไปแซวแบบนี้มันก็ไม่สมควรไหมใช่มันก็ไม่สมควรไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปทรงพระเจริญอย่างเดียวไอ้อย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทรงพระเจริญมันผิดเหรอการที่มันไปล้อแซวคนที่มันหน้าคล้ายๆแค่เนี้ยมันทำได้ไหมในบริบทเมืองไทยหรือมันควรทำได้ไหมยากไหมคำถามผมส่วนที่น่าสนใจสำหรับผมคือสรุปแล้วฝั่งการเมืองไหนควรจะผิดมากกว่ากันมันมี2ฝั่งใช่ไหมครับใช่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแล้วกันคือตอนเรื่องเกิดเหตุมาใหม่ๆเนี่ย
ผมได้เห็นจากข่าวปลดอะไรเงี้ย ฝั่งซ้ายก็จะบอกว่าไอ้เชี่ยพวกมึงไปแจ้งม.112กับพี่เขาจนพี่เขาจะต้องตัดผมโดนไล่ออกจากงานโดนบีบบังคับอะไรนู่นนี่นั่นแต่แม่งก็มีข่าวอีกชุดหนึ่งไว้อีกว่าพี่เขาไม่ได้โดนอะไรเลยเขาทำด้วยตัวเองแต่มันเป็นแต่มันคือไอ้พวกมึงนั่นแหละไอ้พวกสามกีบนั่นแหละ ที่ไปคอยแบบเล่นมุกตลกในรูปพี่เขาในอะไรพี่เขาจนเขาจะต้องออกมาทำอย่างนี้ไอ้ฝั่งขวาก็จะโยนมาที่ตรงนี้อีกทีสรุปเราควรเชื่อโทษฝั่งไหนอันนี้มันต้องรอดูข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งซึ่งประเด็นก็คือผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะโดนบีบจริงๆก็ได้แต่ไม่สามารถที่ออกมายอมรับได้ไม่งั้นอาจจะเป็นอะไรกฎหมายเพราะมันอาจจะมีอำนาจเบื้องสูงหรืออะไรทีหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้กันผมก็พูดไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดจากเอาวัดจากที่ผมรู้ในตอนนี้นะก็เขาอาจจะแบบคือเรายังไม่รู้บางหลาด้วยซ้ำว่าเขาคิดยังไงกับการที่มีคนมาคอมเมนต์เขาแบบนั้นถ้าเกิดว่าพี่บิ๊กเนี่ยพี่บิ๊กหน้าเหมือนแล้วกันมีคนมาเม้นทรงพัฒน์เจริญอย่างเงี้ยพี่บิ๊กน่าจะชอบใช่ปะก็อาจจะชอบสมมติผมชอบแต่บางลาอาจจะไม่ชอบไงเขาอาจจะอยู่เฉยๆของเขามาอะไรของเขาแล้วก็พอมาทำงี้ปุ๊บเขาอาจจะไม่รู้สึกไม่อยากที่ไม่ชอบแล้วก็อันนี้ผมได้ยินมาอีกอันนึงแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นแค่คนคอมเมนต์หรือว่าตัวบังหลาเองบอกไม่รู้ว่าพี่บิ๊กกับจันเลสเห็นหรือเปล่าที่ว่าบังหลาบอกว่าใครมาเม้นอะไรแบบเนี้ยจะแจ้ง112ด้วยนะเฮ้ยอันนี้ผมไม่เห็นบังอายอันนี้ผมไม่เห็นเหมือนกันครับผมเห็นแต่ใต้ TikTok เขาใต้ TikTok เขาบอกว่าห้ามพิมพ์คำว่าทรงพระเจริญเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยแค่บอกว่าเตือนผู้คนเฉยๆแต่ว่าที่บังหลาจะไปไล่แจ้งคนนี้ผมไม่เห็นนะพี่บงอันนี้เหมือนผมเห็นมาไม่รู้จักคอมเมนต์ในเน็ตใช่ไหมมีคนเห็นเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าคือมันเลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยมันเนี่ยแหละไอการกระทำแบบนี้ของสังคมเลยนะผมไม่ได้มองแบบใครคนใดคนหนึ่งเลยนะผมมองของสังคมเลยว่ามันเป็นการโหนแบบเต็มรูปแบบทั้งสองฝั่งนึกออกปะสำหรับผมมันเหมือนว่าต่างฝ่ายต่างโหนแล้วเพราะว่ากลัวเกรงกลัวกฎหมายก็สรุปไม่ได้เหรอหรือว่ายังไงเรื่องนี้เราจะมองยังไงวะพี่บวงเชื่อมันยากกว่าเรื่องเนี้ยซึ่งจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องรอเวลาหรือมั้งครับผมรอให้ข้อมูลออกมามากกว่านี้มันยังกลุ่นอยู่ตอนนี้ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้แล้วรอบางหลังเกรงกลัวกฎหมายก็ดีจริงๆกฎหมายมันควรจะศักดิ์สิทธิ์ไงถูกไหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าประชาชนเกรงกลัวกฎหมายจนมีบางส่วนใช้กฎหมายในทางมิชอบเนี่ยจริงๆมันก็มีข้อกฎหมายที่มาขัดอีกว่ามันผิดใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่ประเด็นเขาคุยกันเยอะเลยแม้จะไม่ต้องรอข้อมูลก็ได้ก็คือในเรื่องของการโดนเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะแบบไปบีบบังคับคุกคามหรือเปล่าอันนี้แหละพี่บุ๋มก็คือว่าถ้าคนมันจะไปพิมพ์ผิดอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมไปพูดไม่ดีต่อพระมหากษัตริย์เงี้ยผมก็ต้องรับผิดชอบกับคำพูดผมเองถูกไหมแต่การที่แบบว่ามึงไปแซวเล่นบอกว่าพี่บวงหน้าเหมือนพี่เบนชลาทิศเลยหรือบอกอะไรเงี้ยก็คือมันก็เป็นการแซวเล่นปกติมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วอยู่ดีๆพอมันยังไม่มีอะไรผิดเนี่ยแต่พอมันเป็นไฮป์เนี่ยแล้วมีตำรวจเข้าไปประกบเข้าไปพูดคุยเข้าไปขอให้ลบคลิปเข้าไปขอให้ตัดผมอะไรเงี้ยมันถือว่ามันเป็นการคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐโดยที่มันไม่ใช่ความผิดของบังหลาไหมแล้วตัวบังหลาทำไมต้องมารับอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้แม่งพูดยากเลยเพราะว่าที่พี่บิ๊กบอกว่าไปแซวเล่นเนี่ยมันไม่ผิดแต่สำหรับบางคนเนี่ยมองว่าการแซวเล่นมันเป็นการลบหลู่ไงซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดลบหลู่มันถือว่าอยู่ในขอบเขตของการละเมิดกฎหมายป่ะมันก็อยู่ที่คำพูดไงถ้าสมมุติว่ามันมีพิมพ์อะไรไม่ดีอันนี้มันเข้าอยู่แล้วแต่การที่พี่บุ๋มพิมพ์เขาว่าทรงพระเจริญอย่างเดียวมันทำอะไรมันไม่น่าจะเข้าข้อกฎหมายเปล่าวะมันจะไปผิดข้ออะไรว่ามันบอกว่าทรงพระเจริญมันผิดตรงไหนมันก็เลยเป็นเรื่องนี้แหละที่ผมคิดว่าหลายๆคนเขาเฝ้ารอติดตามว่ามันเกิดการคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐไหมหรือมันเป็นการทำแบบว่าบางหลาเขาเซ็งเองแบบเฮียคนแม่งมาเล่นเลยเยอะกูก็ไม่อยากจะมีปัญหากูก็เลยดีดตัวเองออกมาจากระบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องให้บางหลามาชี้แจงซึ่งผมเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มีนักการเมืองอะไรเงี้ยสสก็พยายามมาติดต่อแต่ว่ามันติดต่อเพิ่มไม่ได้ก็เรียกว่าหรือว่าสุดท้ายบางคนก็บอกความซวยก็คือบางหลาเกิดมาซวยหน้าไปเผื่อคนอื่นทั้งนั้นหรือเปล่าเป็นความผิดบางหลาก็แต่ถ้าผมสรุปนะเรื่องนี้เดี๋ยวมันก็ซาไปเดี๋ยวก็ซาไปนะ
เขาบางหลาเขาเสียการเสียงานนะพี่บวงเขาถือว่าไม่เป็นผู้เสียหายเหรอ ก็ คืออันนี้ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าอย่างแรกคือบางลาเนี่ย อาจจะถูกไล่ออกเพราะว่าไลฟ์ในระหว่างงาน อันนี้ผมไปอ่านเห็นมา ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็ไอ้ตัดผมเนี่ยเขาอาจจะอยากตัดเองก็ได้ มันเป็นไปได้ เจ้าหน้าที่บังคับ ใช่ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ถ้าจะคุยกันมากขึ้นมันต้องมีข้อมูลมากกว่านี้ไว้ยตอนนี้มันมีแต่เซเนริโอว่าเกิดอะไรขึ้นกับบางหลาเนาะพี่บงนะก็ประมาณนี้ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนี่ผมขออนุญาตตัดเข้า Q&A ได้ไหมพี่บวงจันเลสพี่โล สวัสดีครับกลับมาแล้วครับเมื่อกี้เน็ตมันไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราตอบคำถามกับทางบ้านนิดนึงนะนั่งคุยกันแบบสบายๆสักประมาณ20 นาทีมีคำถามอะไรจัดไปเลยครับ Q&A ครับคราวที่แล้วจันเลสไม่ได้ Q&A เพราะว่ากล้องแบตหมดผมจำได้คุยเรื่องกระเจียวแล้วก็ให้คะแนนกระเจียวแล้วก็แบตหมดนะก็เลยไม่ได้ Q&A วันนี้มีโอกาสถามพี่โลกับจันเลสนะพี่น้องคือแบตหมดแล้วมันคุยไม่ได้เหรอพี่หรือจะต้องดูหรืออะไร ไม่คราวที่แล้วจันเลสแบตหมดไงเราก็เลยไม่ได้ต่อ Q&A จำได้เปล่าที่เคยชวนมาคราวที่แล้วอ่ะแค่นั้นเองไม่ผมสงสัยก็คือแบตหมดแบตกล้องหมดแต่ไมค์ผมน่าจะยังติดอยู่วะหรือคราวที่แล้วเราตัดไปเลยเราก็แบบว่าปิดจบไลฟ์ไปเลยไงแล้วก็บอกโอเคจันเลสไม่มีกล้องแล้วอะไรคือจะมาต่อที่นี่เนี่ยเราก็มามี Q&A ใครอยากมาถามอะไรก็มาจัดมาฮะคนทางบ้านผมนึกว่าจะมาต่อกระเจียวตรงนี้แบบมึงไม่จบกระเจียวจบแล้วจันเลสโอเคครับผมอันนี้คือจันเลสเห็นคำถามไหมผมว่าพี่โลน่าจะดูแชทอยู่แล้วแหละใครเห็นคำถามอะไรถามอ่านมาได้เลยนะเห็นอยู่ครับผมพี่บวงมาทำไม3 คนนี้เน็ตไม่ดีแต่ว่าบิ๊กเน็ตดีมันเป็นที่ดิสบิ๊กไหมครับใช่ครับมันเป็นใช่พี่บิ๊กเป็นโฮสต์ไงแล้วพี่บิ๊กอยู่ไต้หวันผมเป็นโฮสต์อยู่ไต้หวันครับมันก็เลยผมชัดอยู่คนเดียวพูดได้แค่นี้แหละQ&A ถ้าพี่ผมมาไม่ได้หลบไปไหนนะแบบเนี่ยพอดีพี่บิ๊กเขาอยู่ไต้หวันคอนเนคชั่นมันไม่ค่อยดีเมื่อกี้เสียงผมเลยขาดหายผมเลยปิดไมค์ไปก่อนเข้าใจถ้าพี่ทั้ง4สลับไปอยู่ในร่างพี่บวมตอนที่ยังลื่นเลงอยู่จะทำอะไรครับจะทำอะไรมันก็คงไม่ทำตัวผิดกฎหมายแค่นั้นว่าไม่ทำตัวเหี้ยๆเหมือนเขาแค่นั้นเองใช้กฎหมายนำชีวิตครับคือถ้าไม่ทำตัวผิดกฎหมายมันก็ใช้ชีวิตตามปกติไปได้นะขอบคุณคือเอาจริงๆนะเป็นคนดังแบบผู้ติดตามแบบหลายแสนน่ะมันมีกรุ๊ปปี้ไม่รู้ว่ารู้จักกรุ๊ปปี้หรือเปล่าพวกที่แบบอยากนอนกับคนดังอันนั้นคือกรุ๊ปปี้เหรอใช่มึงไปหาเอาก็ได้พวกนั้นน่ะแบบมันมีพี่บวงมีกรุ๊ปปี้ปะเนี่ยไอ้ที่มันไม่ใช่เด็กต่ำกว่า18มันเยอะแยะชีวิตมึงก็ปลอดภัยใช้ชีวิตอยู่ในกฎหมายเชื่อกูมันไม่ได้ความสุขมันไม่ได้ลดลงหรอกผมไม่เคยเจอกรุ๊ปปี้นะเฮ้ยใช่เหรอพี่บวงแต่ว่ายังไม่หลายแสนไงผมคนติดตามแค่100,000เดียวเองมันต้องหลายแสนก่อนกรุ๊ปปี้ต้องเป็นจันเลสกรุ๊ปปี้มีกรุ๊ปปี้โดนเมียตกQ&A คนระดับพี่โลจีบหญิงยังไงครับไอ้เชี่ยพูดไม่ได้เด็ความลับทางการค้าโอ้โหจริงเหรอพี่บอกไปปุ๊บแม่งมาแย่งกูจีบทำไงอ้าวโหมีคำถามให้พี่โลวิทยาทานไม่ได้จริงๆอันนี้มันแบบความลับทางการค้าจริงๆอย่างนี้ผมถามพี่โลอย่างนี้ดีกว่าคือพี่ดิวเนี่ยเขาโพสต์ในเพจว่าเขายืนยันว่าเขาเปย์สาววันละเดือนละ1 ล้านจริงแต่ของพี่โลเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าครับน้อยกว่าครับผมจนกว่าเขาผมก็ต้องใช้น้อยกว่าเขาครับน้อยกว่าชัดเจนถามดีนะแต่มันจะมีแบบในอดีตบางปีช่วงที่แบบชีวิตผมพีกก็ใกล้ๆกันมันคุ้มค่าใช่ไหมพี่เบาแล้วเดี๋ยวนี้เบาแล้วมันคุ้มค่าใช่ไหมพี่จ่ายได้คุ้มนะถ้าจ่ายได้ก็คุ้มดีกว่าสะสมรถเยอะจริงๆถ้าเลือกได้วันนั้นเฟอร์รารี่แอตตันมาตินเบนลี่กูไม่ซื้อแล้วตอนนี้ยังอยู่ไหมพี่บางคันเก่าก็ขายไปแล้วบางคันเพื่อนอยากได้ก็ขายต่อเพื่อนอยากรู้ว่าตอนจันเลสทำวิดีโอใส่คนต่อคลิปใช้เวลารีเสิร์ชนานไหมครับต่อคลิปก็ดิเพนครับผมบางคนก็นานหน่อยแต่ถ้าเกิดล่าสุดก็คือนานเลยคือมันจะมีเฟสเก็บข้อมูลคือเก็บข้อมูลนี่คือแค่ไปนั่งดู
กดติดตามแล้วก็ดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยแต่พอมาทำจริงๆนะครับก็จะแบบจะเริ่มเรียงอะไรขึ้นได้แล้วก็แล้วแต่คนครับโอตาตัวปลอมก็นานขึ้นหน่อยอะไรอย่างงี้Q&A พี่จันเลสเคยพลาดไหมครับ แล้วถ้าพลาดพี่พลาดเรื่องไหนครับ จัดการยังไงเหรอครับ ก็ถ้าจะนับว่าพลาดล่าสุดก็อาจจะเป็นชื่ออะไรวะdisputing ก็ได้อ๋อนี่เคยพูดแล้วจันครับผมการดีเบตกับ disputing ใช่ถ้าเกิดจัดการยังไงมันก็คงจะเหมือนกับแบบมันสำหรับผมมันคงจะเหมือนกับแบบเราทำไปเรื่อยๆตามความมั่นใจของตัวเองแล้วพอรู้สึกว่าอันไหนมันไม่โอเคเราก็ลดมาคือเหมือนลดอีโก้ตัวเองมารู้ว่าตัวเองเหมาะที่จะทำอะไรแล้วก็ถนัดอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับอันนี้คือ growth mindset นะเรียกว่าไม่มีบาดเจ็บเลยแล้วก็เรียกว่าไปต่อมันตรงไหนเราไม่ถนัดแล้วก็หลีกเลี่ยงประมาณนี้ถามว่าบาดเจ็บไหมมันก็มีมันก็แบบช่วงคืนนั้นผมก็ดาวอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยเจออะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็คงจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอหรอมั้งครับทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะแต่ว่ามันก็ต้องมีบ้างโดนเขาเรียกว่า ego shaking มันเหมือนหำมาแหละมันไม่มีทางแข็งอยู่ได้ตลอดเวลาหรอกแต่หำพี่บ่งแข็งเป๊กเลยนะตอนนี้ออกกำลังกายมันก็จะมีช่วงเวลาที่มันอ่อนนุ่มบ้างจันเลสตอนนี้ก็เล่นเวทนะดูกล้ามเบลอเลยพี่บวงใช้ได้ไหมจันเลสเขากล้ามใหญ่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วจันเลสเล่นเข้ายิมป่ะหรือว่าอันนี้คือเล่นอยู่ในเล่นฟรีเวทอยู่ในห้องก็พอแล้วชีวิตในห้องครับผมจริงเหรอไม่ได้เข้ายิมนะเคยเข้าครับผมจะบอกว่าในฐานะคนที่เคยเจอจานเลสตัวเป็นมากกว่า1 ครั้งก็คือเจอแล้วหลายครั้งบางครั้งเจอแค่10 วินาทีเอาของมาให้ที่บ้านแล้วมันก็ไปเลยอะไรประมาณนี้จานเลสตัวจริงหล่อสัตว์เลยนะกูบอกไว้ก่อนพี่บิ๊กไม่เคยเห็นหน้าผมเคยเห็นหน้าผมคอนเฟิร์มได้ผมยังไม่เคยเจอจานเลสเพราะว่าผมกลับไปไทยนะผมยังไม่มีจังหวะนัดเจอกินข้าวจานเลสเลยจัดหุ่นผมบอกเลยว่าครั้งแรกที่พี่บิ๊กเจอจานเลสหำตั้งแน่นอนไม่มีเมียนะเข้าสู่เขาเรียจานเลสคอนเฟิร์มได้นี่คอนเฟิร์มได้จานเลสผมกลับไปไทยรบกวนทานข้าวมาสักมื้อละได้ผมแต่ขอของเดียวคือไม่หำตั้งพอไม่หำตั้งไม่หำตั้งผมมีมารยาทพอมีมารยาทเชี่ยไม่ธรรมดานะหุ่นดีน้ำเดินไอ้เหี้ยแนวแบบพอแน็กชาลีเชี่ยแน็กชาลีแบบร่างหล่อโอเคจริงไม่ได้ล้อเล่นผมเชื่อพี่ผมเชื่อเดี๋ยวผมไปดูของจริงขอบคุณคุณชินด้วยฮะสำหรับ100 โดขอบคุณหลายๆท่านเลยนะถ้าพี่4 คนมีพลังวิเศษเปลี่ยนอะไรก็ได้ในประเทศนี้ได้1 อย่างจะเปลี่ยนอะไรครับผมไม่ต้องมีพลังพิเศษผมก็เปลี่ยนได้ผมแบบเตรียมการไว้แล้วไอออนแมนวะเนี่ยผมเปลี่ยนสัญชาติครับทำไมผมเปลี่ยนสัญชาติอาจารย์เลสมีไหมสิ่งที่อยากจะเปลี่ยน1 อย่างแบบแล้วสเกลไหนก็ได้เหรอพี่ถ้าแบบว่ามีพลังพิเศษดีดนิ้วได้เลยเป็นแบบว่าเวทมนต์เลย whatever you want นั่นสินะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ะคือเอาพี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้เวลาผมคิดยากคำถามมันยากนะพี่บวงไม่ทำผมไม่รู้ว่ากูจะเอาจริงจังหรือเอาตลกดีตอนนี้ได้หมดพี่บวงมาคิดก่อนขอคิดก่อนก็เหลือกูแล้วเดี๋ยวอย่างเงี้ยเอางี้เอาจริงจังเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวผมคนเดียวมันเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนสัญชาติผมก็หนีไปอยู่ประเทศอื่นแต่จริงจังผมอยากจะลดอุณหภูมิให้อุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่20 องศาก็เป็นไอเดียที่ดีนะพี่อันนี้ approve ตลอดไป approve ร้อนชิบหายกลับไปล่าสุดโดนฮีทสโตรกคนบางกลุ่มคือจะหมดตัวเลยล้มละลายแบบโฮมเลสกับคนอีกบางกลุ่มคือมันก็จะรวยเลยเพราะว่าพออากาศแม่งเหลือ20 องศาตลอดปีทั้งปีแม่งสบายเกินขี้เกียจไอ้พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวหมดตัวกับคนอีกบางกลุ่มที่แบบมันอากาศมันดีประเทศไทยมันก็จะน่าท่องเที่ยวมากขึ้นอีกมันมีโอกาสทางอาชีพการงานไงแล้วนี่เป็นสิ่งที่แบบมันไม่ได้เวอร์ผมไม่ได้ขอให้มนุษย์แบบนักการเมืองไม่โกงให้คนไทยแบบไม่โกงกันแบบการศึกษาทุกคนจบปริญญาตรี 100% ผมไม่ได้อันนั้นยากไปลดอุณหภูมิเหลือ20 องศาน่าจะแบบดูเรียลลิสติกกว่าเรียลลิสติกมันก็ยากอยู่นะพี่ทำยังไงวะหมายถึงว่ามันดูแบบมันดูเรียลกว่าจับต้องได้ดูจับต้องได้ดูจับต้องได้คืออันนี้ผมขออนุญาตนะจานเล็กกับพี่โบคิดไปก่อนผมเสริมนิดนึงคือตอนนี้เมืองไทยภาคเหนือเนี่ยก็ประสบปัญหาฝุ่นควันเยอะมากหลายคนต้องมานั่งทำไอ้เหี้ยเครื่องกรองแรงดันบวกอะไรเงี้ยผมจะมาพูดว่าอาทิตย์นี้เนี่ยผมมีโอกาสไป
ดูคอนโดที่ไต้หวันพอดีน้องสาวซื้อคอนโดเตรียมแต่งงานก็ซื้อคอนโดไว้ใกล้ๆร้านผมก็มีโอกาสขึ้นไปดูครั้งแรกไม่เคยเห็นแอสเซทหรือว่าขึ้นคอนโดของที่ไต้หวันอะไรขึ้นไปดูผมชอบมากเลยตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ไต้หวันเนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อห้องสเกลไหนอ่ะมันจะมีแถมเครื่องกรองอากาศแรงดันบวกให้ทุกห้องเลยพี่บวงแล้วประเทศไต้หวันอ่ะแม่งไม่มีปัญหาฝุ่นด้วยคือปัญหาฝุ่นไม่มีแต่ว่าในห้องจะมีระบบเป็นเครื่องดูดอากาศตัวใหญ่พร้อมกับฟิลเตอร์หนาแล้วก็เป็นเซอร์วิสของคอนโดที่จะขึ้นมาเปลี่ยนให้ทั้งที่อากาศแม่งดีอยู่แล้วคำถามกูคือว่าเชี่ยไอเดียอย่างเงี้ยมันไปผุดไปเกิดที่เมืองไทยบ้างหรือยังวะมันควรจะเกิดที่เมืองไทยนะกูเห็นแล้วมันเป็นอะไรที่มันดีมากที่มึงไม่ต้องมานั่งทำเครื่องแรงดันบวกของมึงเองอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบบฟูลเซอร์วิสรวมไปเลยไอ้ที่มันน่าจะเอาไอเดียนี้ไปทำนะเว้ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าไต้หวันเริ่มแล้วนะฮะอันนี้คือเห็นมีคนบอกว่าก็มีแล้วบางคอนโดมีแล้วนะก็จำเป็นอยู่นะไอ้เหี้ยเครื่องเนี้ยอ่ะพี่บวงพลังพิเศษอะไรนะผมพอจะนึกออกได้อย่างหนึ่งพี่บวงทำอะไรคือเอาจริงๆผมเป็นคนที่อยากเห็นคนสามัคคีกันนะผมเชื่อในพลังความสามัคคีซึ่งอย่างหนึ่งที่ทำให้คนไทยอาจจะแบบว่ามีความไม่สามัคคีกันอยู่ลึกๆอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆในชีวิตประจำวันแต่ว่าในเน็ตเนี่ยพูดกันเห็นได้ชัดเลยก็คือการล้อเลียนคนอีสานผมก็เลยใช้พรพิเศษของผมทำให้คนไทยทุกคนเป็นคนอีสาน What ผมคิดว่าน่าจะลดเรื่องของความขัดแย้งลงไปได้ค่อนข้างเยอะก็คือไม่มีภาคแล้วทุกคนก็คืออยู่ภาคเดียวกันหมดประเทศไทยไม่มีภาคประเทศไทยมีภาคเดียวภาคอีสานต่อให้มึงอีสานกลางอีสานบนอะไรอย่างงี้ดิพี่ไม่มีคือรวมเป็นอีสานเดียวแล้วก็คือคนใต้จะไม่คนใต้ไม่พูดใต้แล้วคนใต้ก็จะแบบว่าพูดอีสานพูดภาษาอีสานเป็นพลังที่แปลกขอเพลงจิงเกิลของข่าวปลดมาเปิดหน่อยได้ไหมจิงเกิลเป็นคนอีสานเว้ยเงียนเว้ยเงียนผมว่ามันน่าจะลดเรื่องความขัดแย้งลงไปได้ค่อนข้างเยอะผมไม่รู้อ่ะคนมันจะขัดแย้งว่าขัดแย้งเหรอพี่เดี๋ยวมันก็จะมีอีสานทำงานกับอีสานเปิดเพลงอีสานเต้นแห่กับอีสานเดี๋ยวมันก็จะแยกกันอยู่ดีแต่พี่บวงขอให้คนไทยสามัคคีอย่างนี้คือผมก็ปิดเพจเลยเด้ไม่มีเรื่องแล้วอาจารย์เลสพลังของผมอันนี้เป็นฮอตเทคของผมเลยนะแต่ผมรู้สึกว่าเราอะทรีตแมวกับหมาเหมือนกันคือแมวกับหมาเลี้ยงในคอนโดอย่างเงี้ยมันดูเหมือนกันนะแต่แม่งต่างกันสัสๆเลยหมาเลี้ยงในคอนโดมันยากมันอะไรเงี้ยแต่แมวเลี้ยงในคอนโดคือแม่งชิลชิบหายอ่ะจากประสบการณ์ผมที่ผมเลี้ยงแมวในห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าหมาเยอะแต่ว่าประเทศไทยกฎหมายตอนนี้ค่อนข้างทรีตว่ามันเหมือนกันในคอนโดห้องประมาณแบบ25หรือ30ตารางเมตรสามารถเลี้ยงได้1ตัวอย่างเงี้ยแต่เอาจริงมันเลี้ยงได้เยอะกว่านั้นมากหมามันต้องแบบ maintenance หรืออะไรต่างๆซึ่งจากมันอาจจะฟังดูเห็นแก่ตัวนิดนึงแต่ว่าคนแอบเลี้ยงแมวในคอนโดหรือเลี้ยงแมวในห้องอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่พอกฎหมายไทยเหมือนกับแบบบังคับให้ลงทะเบียนหรืออะไรมันทำไม่ได้มึงจะให้กูไปซื้อบ้านหรืออะไรไม่ได้ผมมีแมว12ตัวตอนนี้ชิบหายดิถ้าบังคับอย่างนั้นเก็บภาพใช่ไหมมีแมว24ตัวแบบในห้องมันจะใหญ่ขนาดไหนมันก็ไม่พอ24ตัวอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคือเขามองแมวกับหมาเหมือนกันเราไม่ควรที่มองอย่างนั้นการจัดการให้แมวอยู่ในคอนโดมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากอาจจะต้องแก้ปัญหาอะไรได้หน่อยและถ้ามันแก้ได้จริงเนี่ยคนมันจะเลี้ยงแมวจรจัดมากขึ้นแล้วปัญหาแมวจรจัดในตามถนนเนี่ยจะหายไปกฎหมายใหม่ที่มันจะออกมามันกำหนดตารางเมตรต่อแมว1ตัวไงแล้วแม่งแล้วแมวกูเยอะขนาดเนี้ยคือให้กูทำไงให้ตัวแมวไปปล่อยบ้านพี่ใหญ่ก็รับได้บ้านใหญ่รับได้ไม่แต่เขากำหนดคือแล้วสูงสุดไม่เกิน8ตัวด้วยที่อ่านล่าสุดอ่ะผมไม่แน่ใจว่าตกลงมันแก้เป็นอะไรยังไงแล้วแต่ผมคิดว่าไอ้กฎหมายกำหนดจำนวนแมวต่อตารางเมตรหรือต่อคอนโดมันแล้วสรุปปัจจุบันนี้มันมีให้ไปลงทะเบียนยังฮะสรุปว่ากทมมันเริ่มผลักดันกฎหมายนี่ยังจานเล่นมีต้องไปเหมือนเขาล่างอยู่ป่ะยังไม่มานะโอเคเหลือของผมแล้วใช่ไหมพี่บวงมีลัคกี้29ตัววัดโอ้ไม่ใช่เรื่องจริงนะเนี่ยของผมก็ไม่ต้องก็ได้นะข้ามไปเลยพี่โลจันเลสคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยเหมาะสมกับประชาธิปไตยไหมครับ
เน็ตผมไม่ค่อยดีอีกแล้ววะ เน็ตไม่ดีนะ จันเลสเด็ดดีไหม ก็จันเลสเน็ตไม่ดี พี่บวงพี่บวงเน็ตดีไหมพี่บวง เอ้าตะกี้เขาไม่ได้ถามผมเขาถามพี่โลกับจันเลส ถามพี่โลกับจันเลสเน็ตไม่ดีนะก็ไม่ได้คำตอบ มันคือผมมองว่ายังไงซะเนี่ยมันอจินไตยอ่ะมันคิดไปก็เท่านั้นเราเป็นประชาธิปไตยแล้วอะแล้วมันก็เป็นทางเลือกที่แบบละมุนละม่อมที่สุดในการปกครองอ่ะคุณไม่เอาประชาธิปไตยคุณเอาคอมมิวนิสต์เหรอถูกป่ะก็ใช่พี่ผมก็เห็นด้วย ผมก็ว่าคนไทยพร้อมแล้วถ้าถามผมหลายคนมองว่าผมว่ามองว่าพร้อมแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าปรับให้มันดีปุ๊บแล้วทุกอย่างมันจะเข้าร่องเข้ารอยเลยก็คือเราพร้อมที่จะเรียนรู้และผิดพลาดไปด้วยกันก็คือมันจะต้องคุกคานไปอีกแหละแต่มันก็ดีที่สุดแล้วเท่าที่จะมีได้ตอนนี้จะเลสจะเสริมไหมหรือว่าคือสำหรับผมก็ไม่รู้ว่าไอการที่มันเป็นอยู่ในตอนเนี้ยมันแย่ขนาดไหนมันแย่ได้มากกว่านี้หรือเปล่าคือสำหรับผมคิดว่าโอเคมันแย่แต่แบบถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้มันจะแย่กว่านี้หรือเปล่าผมไม่ค่อยอยากจะเทคแชนกับอะไรตรงนั้นสักเท่าไหร่คืออย่างน้อยถ้าเกิดมันแย่แบบนิดนึงให้เราปรับตัวได้พอไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆสักอย่างปุ๊บตูมอย่างเงี้ยชิบหายก็หมดพอดีก็เลยนั่นแหละนะโอเคฮะเอาอีกสัก 2-3 คำถามให้พี่บวงแล้วเดี๋ยวเราจะส่งทุกคนไปนอนแล้วคุยกันนานชิบหายไปปวงวันนี้โอ้ขอบคุณจันเล่ขอบคุณพี่โลแล้วก็ขอบคุณทนายหมาป่ามากเลยนะสนุกสนานนะคนเยอะๆมันก็คืนเคงดีนะพี่บวงเพลินดีอ่ะโอ้โหคำถามแบบนี้มาอีกแล้วอ่ะถ้าทั้งโลกเหลือพวกพี่แค่4 คน แล้วจำเป็นต้องรักษาเผ่าพันธุ์ไว้ และพี่บ่วงกลายเป็นผู้หญิงพวกพี่จะทำยังไงครับก็ไม่เป็นไรรุ่นต่อไปก็จะมี DNA ของจาเล็กกับพี่บิ๊กไม่มีของกูทำไมถึงมีของผมอะพี่ของผมนี่เดินเข้าไปเตะก่อนเลยผมบอกให้ถ้าเกิดหน้าอย่างนี้เราเป็นผู้หญิงผมเดินเข้าไปเตะอัดก่อนไม่มี DNA ผมหรอกจะเตะทำไมอ่ะก็ถ้าไม่สืบพันธุ์ก็อยู่กันต่อไปแล้วก็ตาย4 คนกูอยากเตะมันทำไมก็อยู่กันต่อไปไงแต่ว่ารับรองว่าไอเจเนอเรชันถัดไปไม่มี DNA ของผมแน่นอนของจันเลสทำไมต้องทำร้ายร่างกายมึงจะมาเตะทำไมก็ต่างคนต่างอยู่งั้นผมให้จันเลสผมแค่บอกว่า what is must do เราต้องทำว่ะอะไรที่จำเป็นต้องทำมันก็ต้องทำเห็นไหมผู้กอบกู้โลกมาแล้วเสียสละใช่นี่คือคนที่คิดเพื่อเผ่าพันธุ์เพื่อวิวัฒนาการต้องคิดแบบนี้ซึ่งไม่ใช่ผมผมมีคำถามซึ่งมันอาจจะเหี้ยนิดนึงถ้าสมมติว่าผมไม่ยอมจันเลสจะข่มขืนผมไหมเพื่อให้เผ่าพันธุ์ไปต่อคือพี่ถ้าเกิดว่าเราอยู่กัน4 คนน่ะคือเราพูดกันอย่างเงี้ยพี่อาจจะไม่ยอมไงแต่พอเราอยู่กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องยอมเราจะสปาร์คกันมากขึ้นเราจะเข้าใจสถานการณ์ที่เรานั่นกันมากขึ้นใช่ผมว่าจันเลสพูดถูกนะพี่บวงเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมึงอยู่4 คนแรงกดดันมันสูงนะแล้วมันก็เหมือนกับว่าภาระมันก็ไปตกพี่โลก็เดินออกไปแล้วกูก็เตะแล้วมันก็เหลือจันเลสมองหน้ากับมึงว่ามันจะยังไงต่อสุดท้ายผมว่ากูไม่ได้อยากผมไม่ได้เดินไปไหนผมก็ยังอยู่เป็นเพื่อนนี่แหละแต่กูไม่เอามันไม่ได้อยากให้มันไปต่อมันไม่จะเป็นแบบเฮ้ยวันนี้เราจะมาไม่แต่พี่บวงหมายถึงไม่ยอมจันเลสเขาหล่อมากนะผมบอกเลยเอาพี่บวงเคยเจอนี่ว่าผมรู้สึกว่ามันขัดต่อธรรมชาติของผมสักนิดนึงถ้าอยู่ๆแบบว่าพี่ดีเพราะพี่มีแบบเทสโทสเตอโรนเยอะไงพอพี่เป็นผู้หญิงปุ๊บพี่จะมีฟีโรโมนแล้วพี่จะเริ่มมองโลกเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยละแล้วพี่ก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผมอยากจะสื่อมันไม่จำเป็นต้องแบบเป๊ะๆทันทีเฮ้ยวันนี้เรามารักษามนุษยชาติกันบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่โรแมนติกมากกว่านั้นก็ได้ผมชอบนะผมชอบจันเลสนะคือเขามีมีคำตอบของเขาเองแล้วถ้าเกิดว่าได้คนนี้เข้ามาอยู่ในทีมนี้มันก็เรียกว่าอุดรอยลูกกันได้นะถือว่าเป็นเมมเบอร์ที่สำคัญนะจันเลสเสียสละผู้เสียสละเขาคิดเพื่อเผ่าพันธุ์นะไม่ยอมผมไม่ยอมผมคิดเพื่อตัวเองผมอยากได้คำถามดีๆหน่อยเอาแบบคำถามสุดท้ายคำถามดีๆหน่อยมีคำถามดีๆไหมอันนี้มาให้เลดให้พี่เจียวให้พี่โลเลดกับเจียวพี่โลมีคนเขาบอกว่าพี่โลเลดกับเจียวหน่อยพี่โลเลดกับเจียวได้ปะเลดในแง่ไหนครับ
ความสวยงามและความสมบูรณ์ไม่เอาความใหญ่ยาวเข้ามาเกี่ยวข้องเอาเรียกว่าเหมือนกับว่าถ้าเป็นเชิงแบบศิลปะวาดรูปก็คือแบบว่าภาพนี้มันเต็ม10ไหมความที่มึงเป็นกระเจียวของมึงพี่โลให้คะแนนกระเจียวตัวเองหน่อยจันเล็กเขาให้7พี่บวงเคยให้5แต่โกงมาเป็น8ส่งของผม 7.5 แต่ว่ามีไข่กูมิ่งก็เลยเป็น 8.5 อันนี้ผมสรุปให้พี่เลยอันนี้คือไข่กูมิ่งเขายังจ่ายสปอนเซอร์อยู่เหรอเดือนเนี้ย ยังมีอยู่พี่ always ยังอยู่ใช่ยังอยู่โอเคอยู่ผมคิดว่าน่าจะเกิน7หุยไม่เกิน8 7.5 ใช่ผมคิดว่า 7.5 ถึง 7.6 ของพี่เป็นทรงแท่ง 7.75 เป็นแท่งตรงหรือเป็นก้อนแบบพี่บวงฮะเป็นก้อนได้ด้วยเหรอกระเจียวของพี่บวงเป็นก้อนไม่ได้เป็นกระเจาะไม่ได้เป็นก้อนเป็นแท่งลำแบบสู้ทรงดีถ้าพี่เป็นแท่งลำผมคิดว่าคะแนน 7.75 ไปได้ไม่ปฏิเสธคำถามสุดท้ายแล้วนะพี่บวงคำถามสุดท้ายเหรอแล้วไปรอแล้วคำถามสุดท้ายกันหาก่อนฮะตอนนี้นี่ผมเจออะไรพี่บวงผมถามเองเลยเดี๋ยวมีหลายคำถามอ่ะเดี๋ยวนะพี่เคยให้พี่หมื่นมันก็ยาวแล้วก็เอาให้หมดเลยเซตเนี้ยพี่เคยให้พี่หมื่นมาเป็นแขกรับเชิญไหมคะอยากให้พี่หมื่นมารายการอยากฟังความคิดเห็นพี่หมื่นในประเด็นต่างๆบ้างเผื่อได้ความเห็นแปลกใหม่ผมตอบให้นะไม่เคยเชิญมาเป็นแขกเต็มแต่พี่หมื่นเนี่ยมีมาแจม2 ครั้งแล้วเพราะว่าเป็นนอนค้างบ้านพี่บวงก็มาพูดชีวิตในมุมมองของนอร์เวย์ไปตอนหนึ่งผมตัดออกมาแล้วก็อีกตอนหนึ่งเป็นประสบการณ์เสียวกับสาว2 ครั้งแรกนะแต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีตอนพี่หมื่นเต็ม1 ตอนแน่นอนแต่ว่ายังไม่รู้เมื่อไหร่นี่ตอบอีกคำถามหนึ่งตอนนี้ถ้าให้ดูคอนเทนต์ใน YouTube แบบไม่รวมของช่องพี่พวกพี่ชอบดูช่องไหนกันครีเอเตอร์คนไหนกันแต่ละคนติดตามอะไรกันบ้างเอาสัก 2-3 คนในดวงใจมาแนะนำแล้วก็เดี๋ยวเราลาทุกคนไปนอนเอาใครก่อนดีฮะครีเอเตอร์ใน YouTube เหรอครับครีเอเตอร์ YouTube ช่องไหนติดตามอยู่ตอนนี้คือผมดูถ้าถามผมนะชีวิตประจำวันผมปัจจุบันเนี่ยผมดูคอนเทนต์อยู่แค่2 อย่าง1คือคอนเทนต์ภาคแข่งเกม StarCraft ถ้าแข่งเกม StarCraft มันจะมีอยู่2 ช่องชื่อว่า Winter กับชื่อว่า Loco มั้งผมชอบ StarCraft 2แล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือพวกคอนเทนต์สอนใช้ AI ช่วงนี้ผมนั่งดูคอนเทนต์สอนใช้ AI ซึ่งมันเยอะมากมันไม่มีช่องไหนช่องหนึ่งที่มันแบบว่าก็เขาไม่ได้ถามว่าช่วงนี้พี่บวงดูอะไรอยู่เขาถามพี่บวงชอบครีเอเตอร์คนไหนก็เนี่ยก็คือโลโก้ StarCraft โอเคที่ชอบที่สุดจันเล็ดผมไม่ค่อยยึดติดกับคนหนึ่งว่ะสำหรับผมดูไปเรื่อยคือถ้าเกิดมันขึ้นอันไหนมาผมก็จะดูอะไรที่มันสนใจผมก็จะดูเลยแต่ส่วนหนึ่งก็คือบางทีผมไม่รู้ว่าผมชอบใครเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมดูใครก็ตามที่มันดีจนเกินไปผมจะปิดเพราะผมกลัวว่าผมจะได้รับแรงบันดาลใจมากจนเกินไปจนอยากจะทำอย่างนั้นเชี่ยได้หลายคนแล้วผมรู้สึกอย่างนั้นแบบเชี่ยมันดีชิบหายเลยว่ะถ้าเกิดผมดูผมต้องก๊อปมันแน่เลยว่ะผมเลยปิดเลยทำให้ผมไม่สามารถที่แบบเจอใครที่มันดีหรืออะไรอย่างนี้ได้น่าสนใจดูคนที่มันไม่ทำแบบกับผมคำตอบก็คือไม่มีอีกแล้วพี่โลฮะผมดูจิมมี่คาร์CARR จิมมี่คาร์ครับ1 คนอันนี้แนะนำคนเดียวช่วงนี้ดูบ่อยจิมมี่คาร์ก็ส่วนใหญ่จะดูแบบพวกสแตนด์อัพคอมเมดี้พี่เป็นสายสแตนด์อัพเหมือนกันเหรอใช่นั่งดูแบบเวลามันเยอะไงโหนี่ถ้าไม่ดูพวกนี้ก็นู่นน่ะต้องซีรีส์หนังจีนและยูคูVTV ไอซีพูดถึงสแตนด์อัพคอมเมดี้นะก่อนที่เราจะจบไลฟ์นี้ไปผมขออนุญาตแนะนำพี่บวงผมเพิ่งไปดูสแตนด์อัพล่าสุดมาของเทรเวอร์โนอาดีมากคนนี้ก็ดีเทรเวอร์โนอาล่าสุดเขาเพิ่งมีออกมาภายในอาทิตย์เดียวพี่ชื่อว่าJoy in the Trench มั้งคือผมเกิดสั้นๆให้คร่าวๆให้ทุกคนทราบว่าเทรเวอร์โนอาเนี่ยหลังจากทำสแตนด์อัพมาแล้วดังมากก็ได้ไปเป็นพิธีกรใน Daily Show ถูกไหมแล้วก็ตอนนี้เขาจบไปแล้วล่าสุดเนี่ยเขาโดนทรัมป์ฟ้องเขากำลังจะโดนทรัมป์ฟ้อง
เนื่องจากว่าเขาไปเป็นพิธีกรในงานแกรมมี่แล้วเขาก็เรียกว่าอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะไม่ชอบทรัมป์มากก็จะมีมุกแซวตลอดแล้วเขาแซวนิกกี้มินาชซึ่งตอนนี้นิกกี้มินาชกำลังไปโปรทรัมป์หนักเลยหลายคนก็แบบตั้งคำถามว่าทำไมถึงไปโปรทรัมป์ช่วงนี้แบบต้องการอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็คือเทรเวอร์โนอาเนี่ยแซวนิกกี้มินาชกับทรัมป์ออกสื่อแล้วทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าผมดูนะงานแกรมมี่ล่าสุดนะไอ้เทรเวอร์โนอาตัวตลกกระจอกเนี่ยกูจะฟ้องมึงแล้วเทรเวอร์โนอาก็หยิบตรงเนี้ยขึ้นมาเปิดสแตนด์อัพล่าสุดแต่ว่าตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องของการอัปเดตข่าวแต่สิ่งที่ผมชอบมากคือไอ้พาร์ทที่2ก็คือพาร์ท Joy in the Trench เป็นการพูดเรื่องของการอยู่ในโลกปัจจุบันของเราที่มันมีทั้งเรื่องภาพใหญ่ที่มันดูไร้ซึ่งความหวังคือเขาบอกว่าตอนนี้มนุษย์เราไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนอะเราประสบปัญหาเดียวกันหมดก็คือถูกกดดันและทรมานจากปัญหาใหญ่ที่เราแก้ไม่ได้แต่เรายังมีหน้าที่ที่จะต้องหาความสุขเล็กๆในชีวิตทุกๆวันไปเรื่อยๆเราต้องสู้กับความรู้สึกเนี้ยหล่อเลี้ยงชีวิตไปด้วยเรื่องราวต่างๆมากมายแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นปัจจัยใหญ่ๆมันดูเหมือนเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ตลอดเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากแล้วผมว่า closing joke ของ Trevor Noah โคตรดีพูดถึงปัญหาของคนที่ประสบความสำเร็จวัย40กว่าขนาดนี้แต่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักมีความคล้ายๆพี่บ่วงเล็กน้อยถึงปานกลางผมอยากจะแนะนำหลายๆคนที่หาสแตนด์อัพดูนะล่าสุดของเทรเวอร์โนอาดีมากเลยเดี๋ยวให้ไปแนะนำกันประมาณนี้ของผมคนสุดท้ายนะผมตอนนี้ดูใครผมพูดตรงๆว่าตอนนี้ผมไม่ได้ดูคอนเทนต์ไหนเป็นหลักเลยส่วนใหญ่ผมจะฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมช่วงนี้ก็แต่ว่าพูดถึงพี่ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องให้ขายสักคนหนึ่งผมขออนุญาตขายน้องผู้หญิงคนไทยคนหนึ่งที่ผมไปเจอพี่บ่วงน้องผู้หญิงคนนี้เขาร้องเพลงประกอบเกมแอนิเมชันหลากหลายมากแล้วก็เรียกว่าฝีมือดีมากแต่ว่ายังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากชื่อว่ารินโนรินมั้งประมาณนั้นน้องรินลองไปกดหากันดูสกิลเทพมากผมชื่นชมมากแล้วก็อยากให้น้องเขาประสบความสำเร็จมากเก่งอันนี้แนะนำอันนี้ถือว่าช่วยขายเขาประมาณนี้ครับคือเมื่อกี้ผมจะพูดถึงแซนด์อัพคอมเมดี้คนหนึ่งที่ผมชอบช่วงนี้ผมเห็นคลิปเขาบ่อยแต่ว่าจำชื่อไม่ได้แล้วแต่มันจะมีรายการอยู่รายการหนึ่งชื่อว่าคิวโทนี่มั้งไม่ดูพี่บิ๊กเคยเห็นรู้จักคิวโทนี่คิวโทนี่ใช่ไหมจาเลนน่าจะเคยเห็นใช่ไหมที่มันจะมีแบบว่าเป็นโต๊ะแล้วก็มีกรรมการมานั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้คนขึ้นมาสแตนด์อัพแซนด์อัพคอมเมดี้มาขึ้นมาพูดแล้วมันจะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเป็นคนผิวขาวผมทองกูจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรที่เล่นเป็นทรัมป์บ่อยๆป่ะครับพ่อใช่ไหมไม่ใช่เล่นเป็นทรัมป์บ่อยๆอีกคนหนึ่งอันนั้นคือเชนกิลลิสไม่พี่บ่งหมายถึงใครเนี่ยไม่ใช่เชนกิลมินดาลินป่ะใช่ไหมคุณชื่ออยู่เนี่ยมีคนพิมพ์เดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ช YouTube แป๊บนึงนะมินดาลินเหรอใช่ไหมลินโนลีนใช่ครับลินโนลีนมินดาลินเขาดังจะตายไม่ใช่เดี๋ยวนะลองเสิร์ชดูเลยดีกว่าเผื่อเห็นชื่อคิวโทนี่เพราะถ้าเสิร์ชคิวโทนี่หน้ามันน่าจะขึ้นมาเพราะว่าคนนี้มันเริ่มตอนแรกๆมันเหมือนมันไม่ค่อยดังอาริแมตตี้เหรอเนี่ยขอกดหน่อยดิแมตARI อาริแล้วก็แมตตี้คือ MATTI แมตตี้มันเป็นภาพศิลปะวะไม่ใช่กูกดผิดใช่ปะอาริแมตตี้อาริแมตตี้โอเคเห็นแล้วผมโอเคเคยเห็นหน้าพี่บวงคนนี้เหรอคือกูรู้สึกว่าคนเนี้ยมันเป็นแนวแบบว่ามันมาออกคิวโทนี่แล้วมันก็จะมีเซกชันสั้นๆที่แม่งแบบเล่นมุกแค่ประมาณสักแบบมุก2มุกแล้วคนมันเริ่มดูคนมันเริ่มชอบเพราะว่ามุกมันเจ๋งจนมันเหมือนว่ามันเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแต่ก็ไม่รู้ว่ามีสแตนด์อัพคอมเมดี้ของตัวเองหรือยังกูยังไม่ได้ไปตามดูแต่กูชอบมุกมันฝีมือดีเนี่ยมันดูมีเอกลักษณ์ดีมาบ่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับใช่โอเคพี่บวงจันเลสพี่โลขอบคุณมากครับวันนี้ประมาณนี้นะครับเราพบกันใหม่แล้วเอาไว้มีโอกาสพบกันใหม่ครับอิ่มพี่บวงขอบคุณแขกรับเชิญหน่อย
ก็ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณจาเลสแล้วก็ขอบคุณพี่โล แล้วก็ต้องขอบคุณทนายหมาป่าย้อนหลังด้วยนะครับ ที่วันนี้เรียกว่ามาให้ความรู้ในเรื่องของข้อกฎหมาย แล้วก็มาพูดคุยกันนะฮะในหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่โดมาแล้วก็สมัครเมมเข้ามาระหว่างที่เราคุยนะ เราไม่ได้อ่านเลยวันนี้เพราะว่าเรารันเนื้อหายาวมากขอบคุณมากนะไม่ได้อ่านนะเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะอ่านให้แบบเข้มๆนะฮะ ครับ สำหรับวันนี้พี่โลครับจันเล่ครับลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ที่เมืองไทยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ